เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยแค่ล้วนหมายรักษาพันธิตไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยต้องเวทีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนดีทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอากุลพระแก้วเจ้าทั้ง3บุญศีลบุญทานที่ได้กระทำปั้มเปงในอดีตและทำมาแล้วกำลังทำอยู่ในขณะนี้เชื่อบ้านเชื่อเมืองเชื่อวัดเชื่อวาพระสยามเทวาธิราชกุลพ่อกุลแม่กุลครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขอกราบอาราธนาและเชิญชวนมาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสันนิบาตตันเข้าเท่าแก่ใหญ่น้อยใจยิงอันเป็นศรัทธาติ่นจองห้องวัดกุรุอุปถากวัดวาศาสนาป้อนานป้อน้อยป้ออุ้ยแม่อุ้ยป้อเท่าแม่มอนป้อตาแม่ยายลูกเต้าหลานเหลนผู้รับฟังรายการทุกท่านขอเงได้มีความสุขกายและสุขใจเหมือนกันกูคู่กูคนตลอดกาลนานวันนี้ก็เหมือนถึงวันได้มีโอกาสมาปะมาพบท่านผู้ฟังทั้งหลายคำบ้านคำจองคำหอคำเฮือนคำที่อยู่ที่นอนเพื่อเงได้มีโอกาสสดับตับฟังพระธรรมในทางพระพุทธศาสนาเพื่อได้ประพฤติปฏิบัติตัวมีความสุขกายสุขใจต่อไปก่อนที่จะได้ดำเนินรายการนี้ขอเชิญชวนพี่น้องศรัทธานาบุญทั้งหลายไหว้พระเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวกับครอบครัวว่าพร้อมกันเนอยกมือไหว้ตัวเหียอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบท่านธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภาคณะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามขอขอบคุณกับศรัทธานาบุญทั้งหลายผู้ฟังรายการทุกคนทุกท่านที่ติดตามรายการธรรมะเพื่อประชาชนมีข่าวออกมาว่าศาสนาอื่นที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธกำลังถูกเหยียบย่ำกำลังถูกดูแคลนกำลังใส่ร้ายป้ายสีพระพุทธศาสนาที่เขานับถืออยู่แต่ว่าเขาก็บอกว่าเพราะว่ายังมีพี่น้องวงศาคณาญาติและมีผู้หวังดีรับกระจายเสียงออกกระจายเสียงเกี่ยวกับธรรมะกูเจ้าตลอดวันก็ว่าได้เพียวเมื่อค่ำเมื่อคืนเพื่อให้คนได้ยินได้ฟังได้หมดทุกข์หมดโศกเกี่ยวกับธรรมะธรรมโมในทางพระพุทธศาสนาเฮาบ่หวั่นวิตกหยังถึงจะเอาคนเฮาไปก็เอาไปที่ไหนก็อยู่ในบ้านในเมืองเขาเนี่ยเปิ้นฮ้องก็ว่าเรือล่มในหนองทองอย่าไปไหนแต่ขอให้เป็นคนดีเถอะเป็นไอ้หยังก็จ้างเถอะถ้ามันดีแล้วศาสนาใดก็จ้างขอโทษเถอะเป็นจ้างก็คนก็ไปหาฝึกจ้างคือการคือหมอบการคืออองไม้กะเป็นหมาก็มีราคากว่าหมาธรรมดาเป็นลิงเป็นวอกเอาไปเล่นละครก็ยังดีกว่าเป็นแมวหูกำก็ยังมีกล้ากว่าแต่ขอคืออย่าไปวุ่นวายจะไปเดือดร้อนรับถือศาสนาอย่างก็ได้แต่พระพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่มีการอภัยมีการเย็นคือกันดังที่ปรากฏในข่าวต่างๆมันเป็นธรรมชาติที่ว่ามีการต่อต้านพรรคนั้นพรรคนี้เพราะว่าธรรมชาติหน่วยต้นใดมันหวานคนก็บาดเดือดร้อนคนก็เอามาปลูกมาเอาสืบเชื้อสืบพันธุ์ต้นใดมันบ่หวานเปิ้นก็ต่อตาเอาต้นที่บ่หวานน่ะเอาอันหวานน่ะมาต่อตาเอาหน่วยต้นมันส้มแต่หน่วยมันหวานเปิ้นก็ยังใจใดอยู่คนจะถือศาสนายังก็ถือศาสนาได้พุทธศาสนานี่บ่รังเกียจเดียดฉันแต่ว่าจะไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันถ้าเบียดเบียนก็ยุ่งอย่างที่ผ่ากฏในหูปก็คือนี้
ปิ้นว่าไม้ใดทำมันหยาบก็ต้องเอากระดาษทรายหยาบนะเขาถูไม้อันใดที่มันละเอียดแล้วก็เอากระดาษทรายที่ละเอียดเขาถูมันเป็นธรรมชาติแล้วเมื่อมันเป็นต้นอยู่เขาจะเอามีดเน็บมีดเหลาเข้าไปฟันมันก็บ่แปรมันต้องเอามุยต้องเอาเลื่อยเมื่อมันกิ่งน้อยๆไปเขาก็ใจมีดน้อยๆไปตามนั้นธรรมดาคนก็อย่างเดียวกันอู้ดีๆบ่ชอบก็ต้องอย่างนั้นนะต้องเผาหุ่นเผาห้างกันเชาะหาเรื่องหาราวใส่กันมูนี้เป็นต้นหมายความว่าไทยนี่รบไม่ขาดเถอะรบอย่างบักขี้ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครมาข่มขี้ในเพลงชาติเพิ่นถึงว่าอย่างนั้นวันนี้ตุลุงจะได้นำเอากรรมบะเก่ามาเสนอเพื่อพี่น้องสิบสาวเจ้าบ้านทั้งหลายฟังเนอะโบราณเพิ่นว่าควายดำลูกเผือกฟันเจือกบะตันควายเผือกลูกดำเป็นกรรมเท่าความหมายความว่าอย่างใดพ่อก็ดำแม่ก็ดำแต่ลูกเกิดมาเป็นเผือกควายเผือกนี่คือควายสีขาวก็บ่ใช่ดังที่เราหันกันถึงวันมีควายดำควายเผือกธรรมชาติสร้างมาอย่างนั้นนะมีเมื่อวันมีเมื่อคืนมีดำมีขาวหรือมีเผือกอย่างนั้นกูอย่างธรรมชาติสร้างมามีปจายมีแม่ยิงมีเดือนมีตะวันธรรมชาติสร้างมาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาว่าจะไปตั้งวิตกมันถึงมีอย่างนั้นแต่เจนใดเจนเบามาแล้วเป็นธรรมชาติควายดำลูกเผือกควายฟันเชือกบัดตันนี้เพิ่นว่าพ่อก็ดำแม่ก็ดำลูกเกินมาเป็นลูกเผือกฟันเชือกบัดตันนี่หมายความว่ามันเกินตกปีในตวงบรรลอดไปอย่างซะอย่างฟันเชือกนะครับบัดตันเชือกเอามัดควายแล้วก็ควายเผือกลูกดำพ่อก็เผือกแม่ก็เผือกลูกเกิดมาเป็นควายดำอันนี้เป็นกรรมเท่าคือหมายความว่ามันให้ดังเหนียวเข้าหัวเปิ้นเข้าสวนเปิ้นควิดนั่นควิดนี่เอาไปไถนาก็กวนเชือกข้าวหนีข้าวห้องขวาก็ไปทางซ้ายจักเชือกปัดก็ไปทางขวาอยู่กวนเชือกข้าวบ่เข้าในเชือกข้าวหรือบ่อย่างอันก็ขี่ไปก็สอยเอาเข่าต่ำหน้าแข้งปักขี้ในแหล่งปกติควายนี่มันตึงหูเวลาจะขี้นี่ขี้นอกแหล่งพุ่นควายเผือกลูกดำนี่ขี้ในแหล่งสารพัดอย่างมีกับปัญหาดังเหนียวดังปึกสอนยากอันนี้เป็นกรรมโบราณเป็นว่าควายดำลูกเผือกฟันเชือกบัดตันมันเกินถ้าควายเผือกลูกดำนี่เป็นกรรมเท่าเข้าสวนเปิ้นอย่างเปิ้นมันให้มันซนไล่ควิดไล่อย่างตีเปิ้นอันนี้เอามาแปลเป็นธรรมะได้หันชัดเจนเลยควายดำลูกเผือกฟันเชือกบัดตันนี่หมายความว่าพ่อแม่เป็นคนบดีตึงพ่อตึงแม่เล่นพายกินเหล้าเป็นจูกกับผัวเปิ้นกับเมียเปิ้นขี้ลักขี้จกขี้แมทขี้แซบขี้เหล้าหน้าจากขวัญเปิ้นขี้ดูแควนเปิ้นขี้ประมาทเปิ้นอิจฉาริษยาเปิ้นมีหันหมดอันเนี้ยควายดำพ่อก็ดำแม่ก็ดำบ่เข้าวัดบ่เข้าวาบ่ไปวัดบ่ไปวาบ่จำศีลกินทานถือว่านับถือศาสนาเก่าอยู่ในสัมมโนครัวศาสนาอย่างมีหันหมดแต่ว่าตัวนี้บ่เข้าวัดบ่เข้าวาบ่สนใจในศีลในธรรมอย่างสักอย่างอันนี้เปิ้นฮ้องว่าควายดำถ้าลูกเกิดมาเป็นคนมีศีลมีธรรมไปบวชไปเป๊กอยู่วัดอยู่วาจำศีลปั้มเป่งภาวนามีคนเคารพนับถือสักการะบูชาอันนี้เปิ้นฮ้องว่าลูกเผือกฟันเชือกบัดตันนี่หมายความว่าเอาครอบครัวทรัพย์สมบัติแม้แต่พ่อแต่แม่ศรัทธาก็แปลงหอแปลงเฮือนยกย่องเป็นคนดีบางทีก็ได้โล่พ่อแม่ได้โล่ทำซ้ำลูกพ่อแม่เป็นคนทุกข์คนยากลูกนี่เป็นคนอุดมสมบูรณ์ไปได้ผัวดีเมียดีเปิ้นอุปการะช่วยเหลือแปลงบ้านแปลงจองซื้อรถซื้อลางให้พ่อให้แม่อันนี้ฮ้องว่าควายดำลูกเผือก
ฟันเจือกบัตตานี่หมายความว่าทรัพย์สมบัติเข้าของเงินคำมาอยู่โละจนบ่มีที่ไว้เพื่อนว่าอย่างอี้น่ะฟังทีเถอะฟังตุลุงเถอะมันเป็นกรรมที่ม่วนนะแล้วเกิดมาขึ้นในอย่างเปิ้เกิดมาเปิ้จะฮื้อสอนลูกว่าฮื้อเป็นคนดีกว่าพ่อกว่าแม่ถ้าพ่อแม่เป็นคนบ่ดีก็พ่อเอาควายเอาเปิ้นดูแคลนเปิ้นประมาทเสียเงินเสียทองจนบ่มีเงินทองส่งลูกส่งเต้าเข้าห้องเขาเฮียนบ่มีที่อยู่ที่อาศัยไปแอบไปอ้างเปิ้นลูกต้องเป็นคนดีต้องมันห้ำมันเฮียนศึกษาเล่าเรียนบางคนนี่กรุงเทพยังมาหันกำเตื้อลูกไปเพียเมืองนอกหมดละไปอังกฤษปุ่นอเมริกาปุ่นไปเยอรมันปุ่นไปฝรั่งเศสปุ่นอันนี้ควายดำลูกเผือกพ่อแม่กินเหล้าอองแออยู่บ้านน่ะลูกไปเมืองนอกปุ่นแล้วพ่อแม่เป็นเจ้าให้เจ้านาลูกเป็นนายอำเภอลูกเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลูกได้เป็นครูบาอาจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นผู้อำนวยการอันนี้ห้องพวกควายดำลูกเผือกฟันเจือกได้ครับบัตาน่ะมัน โวยน้ำไปมันกืนน้ำไปมันออกมาเร็วน้ำไปแล้วควายเผือกลูกดำนี่เป็นกรรมเท่าพ่อแม่ดีมีความรู้เป็นครูบาอาจารย์เป็นนายอำเภอเป็นปลัดเป็นคนพิคนหาทรัพย์สมบัติมาให้ลูกให้เต้าแต่ว่าลูกได้ดำประพฤติปฏิบัติบดีไปคบคนบดีไปเล่นเกมเล่นสปะสะปืนตีบดีนะลูกควายฮะเรียนหนังสือก็ติดอยู่ตลอดเวลาบึดติดอันนั้นบึดติดวิทยาศาสตร์บึดติดภาษาอังกฤษมาเหมือนเปิ้นพ่อแม่ก็โตกใจเป็นกรรมเท่าคนเดียวไปบุบไปตีเปิ้นตัวบ่ไปแต่เปิ้นฝูงไปก็ได้รวบรวมเอากันทั้งหมดกำเดียวก็ขึ้นล่วงขึ้นศาลเป็นกรรมนี่คือกรรมฟ้องกรรมร้องเนี่ยกรรมเดียวพ่อแม่ก็ได้ไปไถ่ไปถอนเอาเงินทองพ่อบ่มีโยนพอจำน้องที่ให้ที่นาให้ลูกให้เต้าแบบนี้ก็บ่ได้ว่าบ่ฮักลูกบ่ฮักเต้าอันนี้ควายเผือกลูกดำเป็นกรรมเท่าถ้าไผ่ยังบัดเต็มใจเตื้อใครให้ตุลุงอธิบายมากกว่านี้ก็บึดก็โทรศัพท์มาได้เพราะว่ารายการเรายังมีแถมอันนึงคืออันนี้เป็นสุภาษิตกรรมโบราณอันนี้ธรรมะในทางพุทธศาสนาอันนี้เป็นข้อพิสูจน์อันนี้ว่าด้วยการพิสูจน์ว่าความเป็นพวกพ้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียเป็นตู้เจ้าเป็นศรัทธากันเป็นลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์อันนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าเป็นผัวแท้กะเมียแท้กะเป็นลูกแท้กะเป็นพ่อแท้แม่แท้กะเป็นครูบาอาจารย์แท้กะเป็นลูกศิษย์แท้กะเป็นนายจ้างแท้กะลูกจ้างแท้กะเป็นเพื่อนเป็นฝูงแท้กะเป็นมิตรแก้วสหายแท้กะเอาอย่างมาเป็นเครื่องพิสูจน์เอาธรรมะเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์มีอยู่6อย่างเครื่องพิสูจน์หมอยากับคนไข้อย่างเนี้ยอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์มี6ข้อไผ่มีปากกามีสมุดจดไว้เนอะจำไว้เอาสอนลูกสอนหลานครูบาอาจารย์ตั้งบกเป่าบุญก็เกยโทรมาหาตุลุงว่าโจทย์เอาไว้เอาไปสอนลูกศิษย์ลูกหาแต่ว่าสอนก็ว่าสมบัติของผู้นำเนี่ยตั้งแต่พ่อเฮือนแม่เฮือนเป็นต้นไปมี6อย่าง1มีความอดทน2มีความตื่นตัว3มีความขยัน4มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่5มีความเอ็นดู6มีความหวังดีวันนี้จะเอาเครื่องพิสูจน์หมายความว่ารถจะดีก็บ่ดีก็ขับไว้ก่อนอย่างหมูเนี้ยมะม่วงจะหวานก็บ่หวานก็ต้องจิ้มไว้ก่อนอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลยว่าบะขามหวานกับบะขามส้มกาพอเอาที่ต้นที่หากมันก็ถึงหูพ้นจะดีบดีกาพ้นจะเป็นมิตรแก้วสหายคำแท้กับบะแท้กาพอเอาสมบัติ6อย่างตุลุงจะเล่าให้ฟัง1เวลามีสมบัติ2เวลามีทรัพย์สินวิบัติ3เวลาเข้ายากหมักแปลงข้อ3นี่นะเวลาเข้ายากหมักแปลง4เวลาสู้รบกับศัตรูเวลาสู้รบกับศัตรู5เวลาอยู่ในราชสำนัก6เวลาอยู่ในป่าช้า6อย่างนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ความเป็นพวกพ้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นอย่างกันเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กัน1เวลามีสมบัติ2เวลามีทรัพย์วิบัติเวลามีทรัพย์วิบัติข้อที่3เวลา
เข้ายากหมักแปงข้อที่สี่เวลาสู้รบกับศัตรูข้อที่ห้าเวลาอยู่ในราชสำนักข้อที่หกเวลาอยู่ในปัจจะ6 ข้อนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคนเดียฮักกันแต่กาแปงกันแต่กาชอบกันแต่กาเป็นมิเกี้ยวสหายคำกันแต่กาเป็นครูบาอาจารย์แต่กาเป็นลูกเศรษฐิแต่กาเป็นนายจ้างลูกจ้างแต่กาเป็นคนไข้กะแต่กาเป็นพยาบาลเป็นหมอแต่กาเป็นหัวหน้าแต่กาเป็นลูกน้องแต่กาหูด้วยคุณสมบัติ6 อย่างว่าไปเวลาเหลือน้อยและตุลุงจะได้แบ่งเวลาอู้กับพี่กับน้องแถมสนทนาปราศัยกันบัดเดี๋ยวนี้จะขอเวลาอธิบายอธิบายให้พี่น้องทั้งหลายฟังว่าเวลามีสมบัติเนี่ยหมายความว่าจะได้ข้อหนึ่งอันนี้ก็พอจะหูกันแล้วคนที่เข้าใจคนใหญ่แล้วบ่ต้องไปสอนจริงฮิมันจอนไปสอนมันเต้นเวลานี้เวลามั่งมีสีสุขนี่มีกับพี่กับน้องมีสมบัตินี่นะมีกับเพื่อนป้องมีกับฝูงไผ่ก็หูจักประตกประเสียงเวลามีทรัพย์สมบัตินี่ไผ่ก็มาตอมดังที่ตุกลุงเคยเสนอไปว่าเมื่อบ่ถูกหวยนี่มีไผ่หูจักพอถูกหวยโรยเงินมาหน่อยมีกับเพื่อนกับฝูงมีกับคนมาขอมีเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นพี่เป็นน้องกันละโอ้นั้นหลานข้าโลกโอ้วัดนั้นวัดนี้เปิ้นสอนดีข้าก็เคยไปอยู่แล้วรู้วัดนั้นวัดนี้ที่เขาว่านิมนต์ทุเจ้าวัดนั้นไปอยู่วัดแถมวัดหนึ่งเขาว่าดีกว่าทุเจ้าเหล่านี้ก็บ่ฮู้ด้วยนะมันค่ายมันดีเหลือขนาดนะคือตี้มันดีค่ายมันดีหมายความว่าโปรโมเตอร์มันดีค่ายมันดีเหมือนกับนักมวยนะออกจากค่ายนั้นมาค่ายนี้มาแล้วก็มั่นใจแล้วว่าอันลองวัดใดที่มันบดีบดักนะบอกอู้เห็นเลยว่าเคยได้อยู่วัดนั้นวัดนี้มาเพราะว่าค่ายมันบดีสำนักมันบดีออกจากสำนักดีๆมาแล้วก็ดีไปแล้วแต่คนเนี่ยหมูเด้อเวลามีทรัพย์สมบัตินี่มีกะปิกับน้องกำบักเก่าเพราะว่าเวลามีเก้าป้า10ป้าเวลาตกถอยจ้าหน้าคนหนึ่งก็หายไปไผบ่มาใกล้บ่มาไก่เพราะอันอย่างเพราะตุลุงหูศึกษาด้วยตนเองเวลาเมื่อเอาตุ้ยปีดีงามนี่มีกะลูกกะหลานมีกะลูกศิษย์ลูกหาเวลาพร้อมก็ล่องกล้องอย่างเงี้ยบ่ใครมีละลูกศิษย์ลูกหาคล้ายๆกับว่าเป็นตี้บุอุ่นใจแล้วเปิ้งบ่ได้เมินละตุลุงนี่เปิ้งบ่ได้เมินแล้วก็เลยไปติดกับลูกศิษย์ลูกหาอย่างอื่นโอ้อันนี้เป็นต้นหูตัวเก่ามันเป็นความจริงแต่เนอะพี่น้องทั้งหลายเวลาเป็นดีนี่ทั้งใดก็เป็นแม่ป้าหมดเป็นน้าเป็นอาไปหมดเวลาตกถอยจ้าหน้าคนหนึ่งก็หายไปปี้ก็หายน้องก็หายบ่มีไผคบหาสมาคมกับ บ่มีไผไปลื่นไปเกยกับพิสูจน์ได้เลยว่าคนคนนี้อย่าไปคบบ่ใจป่อแต่บ่ใจแม่แต่บ่ใจคนจริงใจกับเฮาเวลาเฮาบ่มีทรัพย์สมบัตินี่เฮาก็เฉยๆไว้เนี่ยเตอะบ่ไปว่าอย่างให้เขาหู้ใจละอ๋อคนนี้ละแต่ก่อนเคยมาเปิ้งปะอาศัยเคยมาทำบุญทำทานในวัดมาเดี๋ยวนี้โหนิสัยละเป็นอย่างนี้พี่น้องทั้งหลายก็เหมือนกันคือเข้าใจเอาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ที่เขาพิสูจน์คนกินเหล้าเมาเหล้ากามีเครื่องวัดความแอลกอฮอล์ก็เฮยอย่างนี้เป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องวัดเครื่องตวงเอามีกี่กิโลกดย่ำตาจั่งหูทันทีตอนตาจั่งมันเบาไปแสดงว่าน้ำหนักมันลดไปตาจั่งมันขึ้นแสดงว่าน้ำหนักมันขึ้นคนที่จะดีบ่ดีกับเฮานะพิสูจน์เอาได้อย่างอี้เป็นพระหมอกพระหมานคนใดเสมอต้นเสมอปลายนี่ก็ยังชื่อว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันได้อยู่อันนี้เวลามีทรัพย์สมบัติเป็นข้อหนึ่งอธิบายให้พี่น้องทั้งหลายเนี่ยจะได้จะให้มันแจ่มแจ้งแถมกึดใจเอาคนเดียวเมื่อเฮามั่งมีสิสุขมีทรัพย์สมบัติมีหน้ามีตามีคนมากู้มาเกยพอเฮาเสื่อมจากทรัพย์สมบัติแล้วก็หายทรัพย์หายสอยละจะหูได้อย่างเงี้ย2 ข้อรวมกันเนอะเวลามีทรัพย์สมบัตินะเวลาวิบัตินี่ก็คือหมายความว่าล้มละลายวิบัตินี่นะเวลาเขาตกทุกข์ได้ยากนะ
เวลาตกถอยจ้าน้าคนหนึ่งก็หายไปอธิบายกันสองข้อรวมกันเวลามีทรัพย์สมบัติกับเวลามีวิบัติมีทรัพย์วิบัติมาเมื่อมีมั่งมีมิตรมากมายอ่ะเมื่อไม่มีหมูหมาก็ไม่มามอง นี่เขาว่ากันอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์นะบ่ได้มักได้ผลเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์บ่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์เวลามีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงกาเวลาได้มีทรัพย์สมบัตินี่มีพี่มีน้องนักวงศาคณาญาตินักพอเพื่อวิบัติมาเมื่อรุนมาข้อที่สองบ่ฮู้จักละไผที่ไหนฮะไผที่ไหนฮะบ่เคยฮู้จักนะถ้ามั่งมีสีสุขมีหน้ามีตานี่ฮู้จักอะเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเธอบ่ใจญาติใจพี่ใจน้องกันสักอย่างก็มาคุ้นมาเกยได้จำใส่ใจไว้เพราะฉะนั้นจงจำกรรมที่ว่าเจ็บแล้วต้องจำเมื่อเฮาเจ็บแล้วก็เปิ้นเฉยต่อเฮาก็ต้องเฉยใส่เปิ้นละ เปิ้นมาอะไรใหญ่ดีเนี่ยกับเขาก็บ่ต้องอะไรใหญ่ดีกับเปิ้นอันนี้เป็นธรรมะออกตัวมาแล้วกับภัยก็ตามเถอะที่หูตัวอย่างอีกก็เอากันเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างเก่าอย่างเดิมจะไปดูแคว้นกัน เอากันเป็นมิตรแก้วสหายคำอย่างเดิมไปมาหาสู่กันจะไปคิดว่าเขาตกทุกข์ได้ยากและช่วยอย่างเหลือเขายังบ่ได้จะไปประมาทราษาที่ดูแคว้นบ่ได้อย่างที่ตุลงนำมาเสนอนะ ไก่บ่มีนมก็เลี้ยงลูกได้งูบ่มี บ่มีเตียงก็ขึ้นต้นไม้ได้ปูบ่มีหัวก็เตียวได้เนี่ยที่ว่าวันฟังซื้อเนี่ยแล้วก็ลูกคนเร็วก็ยังเป็นคนดีได้เป็นไปรับใจเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ปุ่นก็ได้ลูกคนโง่เมื่อโลนมาพ่อแม่ลูกคนโง่พ่อแม่เป็นคนโง่ลูกเป็นนักบาชก็ได้ลูกคนจนยังเป็นเศรษฐีก็ได้เอาจะไปประมาทราษายังคบหาสมาคมกับกันอย่างเก่าอย่างเดิมถึงเขาบ่มีทรัพย์ก็ตามเถอะเมื่อมีทรัพย์ไปหาเปิ้นไม่มีทรัพย์ไปหาเปิ้นหมดเนี่ยให้คนฟังได้พิจารณาเอาที่กรรมเปิ้นว่าราชสีห์นอนหลับอยู่หนูก็บ่ฮู้ว่าเป็นราชสีห์ไต่ขึ้นไต่ล่องรบกวนกำเดียวราชสีห์ก็อดบ่ได้เอาตีนย่ำไว้หนูบอกว่า โอ้ขอไว้ชีวิตข้าเด้อข้าบ่ฮู้ว่าเป็นพญาราชสีห์ก็อย่าฆ่าติ๊กๆอ้างนั่นอ้างนี่บอกว่าถ้าท่านเดือดร้อนอย่างข้าจะช่วยเน้อพญาราชสีห์ว่าตัวใดอี้มาช่วยได้อย่างไรบ่เป็นอย่างหน้าขอปล่อยข้าเถอะไว้ชีวิตข้าตัวน้อยราชสีห์ก็เลยปล่อยทำวันหนึ่งราชสีห์ไปติดบ่วงนายพรานก็คนใส่แหวไว้ไปติดบ่วงดิ้นจะได้ก็บ่รู้ห้องเต็มบ้านแต่เมืองราชสีห์มันเสียงดังอย่าหนูได้ยินเขาใส่นี่เป็นพญาราชสีห์โลกก็เลยไปพอไปติดบ่วงของนายพรานเอาเขี้ยวสองซี่ดังหน้านะครบเชือกบ่วงของนายพรานตัวน้อยที่สุดมาก็เชือกนั้นก็ปุดราชสีห์ก็เป็นอิสระได้ฟังเถอะเนอะพี่น้องทั้งหลายที่ไผ่หุโทรมาบอกทุลุงว่าฟังทุลุงแล้วมันม่วนนะได้รับความหูนะเอามาประดับประดาตัวต่างหากดีอกดีใจกับพี่กับน้องที่ตุลุงไปบ่มีเจตนาให้อย่างสักอย่างมีเจตนาดีแต่ก่อนเมื่อยามหนุ่มยามกำก็ไปเตะตามบ้านตามเมืองหลายที่หลายตังเฉลี่ยแล้วก็ถึงวันในเดือนปีหนึ่ง365วัน2เตื้อก็มีบางวันก็บ่มีวัน3-4เตื้อก็มีมาเฉลี่ยแล้วปีหนึ่ง365วันวันเดียวนี้มันไปบ่ได้แล้วลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นก็ปากันสร้างสถานีวิทยุกันน้อยๆเพื่อชุมชนให้มันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขบ่ฮื้อดูแคว้นกันบ่ฮื้อประมาทกันมาว่าศาสนานั้นดีศาสนานี้ให้มีแผนการที่จะฮุบเอาบ้านเอาเมืองศาสนานี่มันบ่ได้เกี่ยวกับกฎหมายบ่ได้ว่าการเงินการทองฮื้อคนดีคนจะดีบ่ดีก็เอาเผยแพร่ศาสนาของใครของมันแต่อย่าไปประมาทจะไปลุกแคว้นกันจะไปใส่ร้ายป้ายสีกันตั้งคนตั้งเผยแพร่ศาสนาออกวิทยุจะไปว่าอย่างฮื้อกันก็แล้วกัน
คนเฮามันมักเหมือนกันบางคนมักเผ็ดบางคนมักเค็มอย่างนั้นน่ะมัน6 โมงเกินตามสัญญาแล้วเนาะฮัลโหลมาตรฐานเก้ามาตรฐานนี่3คำเดียวกันเนอร์บ่ได้ยินทีเฮ้ยฮัลโหลเจ้าอันเจ้าก็มีจะมาถามหน่อยเนาะมาถามว่าอันเดี๋ยวนี้เปิ่นมีหากระจายนะมาเปิ่นบ่มีที่ไว้อะเปิ่นเอามาพุจาอีกจะมาไว้บ้านได้ก็เจ้ามันไม่ใหญ่อ่ะโอ้นัก8 กิโลโอ้มีที่ไว้ว่ะบ้านแต่ที่มีที่เปิ่นที่บ่มีที่ไว้อ่ะเปิ่นห้องเปิ่นกีดเปิ่นบ่เอาละอีกเปิ่นถ้าได้เอาไปโต๊ะอีกเอามาไว้จะมาไว้บ้านไว้จ้ะโอ้ดีกะแล้วมันสูงมี10 นิ้วก่อนแล้วหน้าตักมี9 นิ้วอ่ะโอ้9 นิ้วก็ดีกะวิเศษกะ9 หน้า9 ตาจ้ะแล้วจะไปบวชตัวอีกเอาไปสมโพธินะเจ้าเปิดยานเปิดตาพระเจ้าผู้หือโอ้ดีละเอาไปฝากเพื่อนน้องเจ้าถ้าบ่มีอันเนี้ยบ่มีขี้ผงปิดตาได้ก็ปิดก็บ่ได้บ่เตยอย่างขี้ผงขี้ผงธรรมดาที่เป็นคุกก็ได้ล่ะส่วนมากนี่เพิ่นเอาปิดตาพระพุทธเจ้าเนาะอ๋ออันนี้บ่เป็นหยังเนาะเป็นหยังมันมีขี้ผงบ่ได้เนาะถ้าถามเพิ่นนานว่าเพิ่นว่าเอาผ้าขาวคุมไว้เหี้ยคุมไว้คุมหน้าคุมตาพวกก็ได้แล้วตานี่บ่ต้องขี้ผงติดก็ได้บ่ติดก็ได้เจ้าบ่ติดก็ได้มันขี้ผงติดนั้นส่วนมากที่หันนั้นเพื่อติดพระพุทธรูปเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้น่ะมีลูกสาวของพญามารมานั่นเปิ้นน่ะมารบกวนเปิ้นน่ะแล้วก็เปิ้นก็รับตาเหี่ยวที่เพิ่งติดหน้าที่ตาเนี่ยก็เนาะเป็นธรรมเนียมบ่ได้มันเป็นหินศิลาแรงอ่ะโอ้จั่นเหมาะกะเนาะถ้าเปิ้นก็ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่านะเพราะว่าเจ้ามันหนักมันจุ่มมันเย็นนี่นะอ๋อเย็นกะหินนั่นเย็นเนาะถ้าห้องเปิ้นนี่มันต้องมีกับผ้ากับหัวห้องผ้าเพิ่นน่ะมันลุงลังวนว่าอีกเอาไว้เถอะเนอะเอามาไว้เนี่ยสัจจะอธิษฐานก่อนที่จะเอามาก็ขอยกมือไหว้ขอไปไว้เป็นสิริมงคลกับบ้านกับจองเนอะเนี่ยแล้วไปฝากที่วัดเนาะเพิ่นจะสมโพธิเพิ่นจะบวชแล้วก็เอามาเลยเอามาเนาะอันนี้เอามาแต่ว่านี่นะเขาว่าขอนิมนต์เพิ่นมาอยู่เด้เอาน้ำล้างเนี่ยเนอะ7 ถูเพิ่นเนี่ยเอาน้ำส้มปล่อยเนาะเป็นมนต์กับฝุ่นน่ะดีละเนาะครับดีเนาะโชคดีเนอะพระสัตว์พระเจ้าดีแล้วเอามาไว้เถอะสังกระจายแต่ก่อนมันงามไปไหนไม่ยิงหุมบรรลุตั้งปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เลยแปลงตัวเป็นขี้ปุ่มใหญ่เหี้ยก็เลยมีไปใกล้ไปไก่เนี่ยไม่ยิงก็ได้นะเวลาเปิ้นงามนี่ไปติดเปิ้นเวลาเปิ้นบ่งามนี่มันไปใกล้ไปไก่หมดละเนี่ยเวลามีทรัพย์สมบัติเนี่ยฮัลโหลดีกะได้ยินแล้วหรอติดแล้วก็เจ้าได้ยินละที่จำได้ยินได้สายเจ้าตุลุงตุลุงอันเล่าเรื่องนั้นแล้วก็ตีกับหนูนี่เมื่อจะไปรอนพ่อแม่ก็เคยเล่าฟังจำได้อยู่เจ้าก็เลยจำกำพ่อแม่เล่ากำโบราณนี่นับถือไว้ดีเนาะเจ้าคือว่าเป็นว่าคนล้มอย่าข้ามงั้นเนาะนั่นน่ะทำนองนั่นน่ะคนล้มอย่าไปข้ามเจ้าคนตุ๊บบดีดูถูกเปิ้นเนาะคนรวยกับดีอิจฉาเปิ้นต้องถือคติว่ากำไผบุญมันเนาะแม่นกะเจ้าก็เลยจำกันเนี่ยเจ้าเอาเป็นคติเตือนใจเจ้าอยู่เจ้านะคะเจ้าทางตัวลุงเราเรื่องลูกเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องตามเรื่องข่าวนั้นถูกหมดแล้วเจ้ามันจึงมีตำหายหมดเป็นกำเท่าเนาะเจ้าฟันเจือกบดตันเจ้ามันจึงมีรู้ไหมว่าอดีตหรือว่าปัจจุบันเนาะซึ่งมีเหมือนมาตั้งแต่อดีตแล้วหรอกกรรมอันเขาไปได้สืบกรรมเพิ่นอยู่แล้วเนาะเจ้าแต่ว่าเขาถ้าได้ยินนะก็ปรับปรุงอย่างเจ้าเขาจำกรรมโบราณจำกรรมทุกเจ้าเพิ่นสอนเพิ่นสั่งเขามาเตือนใจเขาเตือนลูกเตือนหลานนะเนาะไปหาพี่หาน้องก็จะไปหาคนรวยอย่างเดียวเจ้ามันเขาทุกข์เรื่องเฮายากเรื่องเฮาก็ไปหากันเจ้าเอาถือเป็นพี่เป็นน้องอยู่เจ้าเวลามีอย่างเขาเพื่อเรือกันได้ก็เพื่อเรือโอ้ช่วยกันไปอ่ะกันพอดีรังเกียจรังงอกันเนาะโอ้เป็นเนี่ยอย่างอยู่มันมีความสุขเนาะงอสักกันเนี่ย
ถ้าไผ่ทำได้อีกกูครอบครัวนะมันก็ดีนะตุลุงน่ากะก็ใครมันเป็นกูครอบครัวมันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นยากคิดไถ่ใจมันค่ะแม่นแต่คนถ้ามันฟังธรรมะมีจิตใจมีธรรมะมันก็ดีกับตัวเองดีกับดีกับตัวเองแต่เจ้านี่มันฟังตุลุงฟังเจ้าที่เพิ่นสอนเพิ่นสั่งนะจ๊ะยินดีเนอะเจ้าขอบคุณเจ้าฝากไปอย่างนั้นเนอะบุญรักษาเนอะครับอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนตุลงได้อธิบายไป2 ข้อเหตุแต่วันพุกก็ได้อธิบายต่อแถมนอได้2 ข้อเหตุแต่เวลามัน6 โมงเกินไปละลุกเนอะเดี๋ยวนี้ขวายแล้วนะฮัลโหล2 โหล3 โหลลุงที่ผมโทรจากละปูนเนาะทุลุงบ้านอย่างแน่บ้านหมูเปิ้งทุลุงเมืองจี้เมืองจี้เมื่อก่อนดีลูกเจ้าถึงวันในทุลุงตั้งทุลุงว่ามาเอาตัวมาอันตอนเจ้านี่เนาะครับลูกสาวครับเมียก็อย่างเขาลุงฟังทุลุงนั่นทุลุงครับแต่ว่านี่นะไปวัดอาบาด400นะทุลุงเนาะแล้วก็พอดีพุทธวัดเป็นคือนะทุลุงเนาะเหมาะแต่โถไปหันนี่เพิ่งทุลุงว่ากล้าเป็นล้าน40แล้วก็ไปที่แรกว่าจะไปแวะทุลุงก่อนแล้วก็ซื้อก็ฟังไปบุญก่อนเนาะวันไปก็เดือดทุลุงแล้วพอดีไปก็อันไปหันอันไอ้บิ๊กไม้มาแวะหาทุลุงนี่ค่ะพูดมันก็ไก่เห็นนะทุลุงเนาะแม่น่ะแล้วพอดีไปหันนักการทุลุงเป็นเกียรติกรรมปริศนานะว่าไม่ยิงเอาเงินยิงเอาผัวประจายออกลูกเนาะแล้วก็มีหันแหมกรรม1แล้วครับอันแห้ง3 ตัวแล้วก็อันลงมันหนองสีแจงเนี่ยทุลุงแกก็ทุลุงสอนนอนอย่างไรนะครับเราอธิบายไปถามเพิ่นแล้วหนองสีแจ้งนั่นก็คือกำแพงแห้ง3 ตัวก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ไม่ยิงมารประจายเกิดลูกนั้นหมายความว่าไม่ยิงเกิดลูกในบ้านแล้วก็มาฮือทุเจ้าเลี้ยงเอกเกิดลูกในบ้านทุเจ้ามีไม่ยิงแล้วก็แห้ง3 ตัวโดยทุลุงว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าอันโนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แห้งนี่มันกินก็ของจ่ายคนที่เปิ้นบัดจานก็เปิ้นก็บ่ได้กินอีกละไปลู่ไปแย่งไปขอเมตตาพาลมเปิ้นก็บ่มีทุเจ้าตนใดไล่ขึ้นไล่ล่องเทาะไปขอเมตตาพาลมเปิ้นน่ะอันนั้นก็บ่ใช่ทุเจ้าเนี่ยเปิ้นปริศนามันเลิกโลกบิณฑบาตก็เหมือนกันบ่ใช่เข้าไปเห็นในบ้านในจองในหอในเฮือนอย่างนั้นเตียวไปอย่างนั้นน่ะไผฮื้อก็จุกหยะเปิดฝาคือเปิ้นใส่หยะไปบ่ฮื้อก็แล้วไปแห้งนี่มันกินกับของเน่าบ่โลของตายบ่โลของบ่ตายมันกินมันบ่เบียดเบียนไผเนี่ยแห้ง3 ตัวนะดีเด้อดีเด้ครับโธ่ตะกอนนี่ผมก็กูเนาะมาเปิดฟังป้าทุลุงค่ะทุลุงฟังเมินล่ะก็หลังจากนั้นก็ฟังมาเลยน้องก็จะโทรมาหาทุลุงก็บัดนั้นไปสักเกียร์ฟังนะครับแล้วจะแวะมาหาทุลุงแต่ว่าก็มาเสียเฟซบุ๊ก5 โมงเลยทุลุงเนาะมันค่ำแล้วมันก็บดมือเดียวไปจะเข้าไปหาทุลุงก็จะเข้าไปวัดทุลุงก็อันก็มันค่ำก็ทุลุงแจอันเนี่ยก็เลยว่าวันใหม่กันเนี่ยเนาะนะครับส่วนมากพักผ่อนเป็นอย่างอันไหนวันมากพักผ่อนบ่เป็นอย่างเนอะวันหน้าตาก็มาปะมาพบกันก็ได้ครับแล้วก็อันที่ถามทุลุงเหมือนกันมาจังบางทีเนี่ยทุลุงอย่างงานศพงานอย่างนี้เนาะแม่ตายก็เปลี่ยนผุ่งเป็นตายกันนี่นะแล้วเป็นสอบปวดเหตุกรรมเดียวแล้วแต่หมายถึงเซฟพิธีอย่างเงี้ยหมายถึงเสียศพแล้วก็อันที่เสียทุลุงมันจะได้บุญได้กุศลได้พระอานิสงส์อย่างนี้ทุลุงฮะเนี่ยอันนี้มันเป็นมติว่าได้บวชเอามติก็จะย่อๆให้ฟังเนาะครับผมไปฟังหูแล้วเนอะครับพี่น้องที่ฟังทั้งหลายก็ฟังไว้เหียมันเรื่องของเรื่องมัน
เปิ้นมีทำผูกนึ่งเปิ้นว่าสองผัวเมียนะโอ้บัดเนี้ยหยังบัดเข้าวัดเข้าว่าบัดจิมศีลภาวนาหันทุเจ้าก็จังอย่างมื้อนี้ก็ไปเสาะหาของป่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตัดหลวงระฟื้นมากินถึงวันมีลูกคนนี้ก็อย่างที่ตุลุงว่าตะเกียเนี่ยควายดำลูกเผือกเนี่ยเป็นคนมีจิตศรัทธาเลื่อมใสเป็นคนมีศีลมีธรรมวันหนึ่งไปปะใส่ตุเจ้าไปบิณฑบาตโอ้มีความเลื่อมใสกิริยามารยาทดีก็เลยไปถามว่าบวชเป็นอย่างนี้เนี่ยกะทุเจ้าก็เลยอู้หูฟังว่าบวชในสำนักพระพุทธเจ้าบ่ฮือเบียดเบียนไผอย่างไผบิณฑบาตมาเจ้าก็เป็นการออกกำลังไปในตัวโพดคนฮือได้พ้นจากความทุกข์ความยากฮือสบายใจได้ฮือกินฮือทานนี่ก็ขอบวชทุเจ้าตัวนั้นว่าโอ้บวชบ่ได้ไปขออนุญาตกับพ่อกับแม่ให้ก่อนพอดีไปขออนุญาตกับพ่อกับแม่บ่ฮือไปลูกมีคนเดียวอย่างเงี้ยก็เลยบ่กินข้าวอีกอ่อนไปก็เลย2 คนปรึกษากันว่าไปบวชเถอะเนี่ยกับลูกไปบวชปั้มเปงภาวนาไอ้กะมีศีลมีธรรมอย่างครูบาเจ้าศรีวิจัยเนี่ยเอาเข้ากับคนเรื่องหรือเคารพสักการะบูชาวันหนึ่งแม่มันกับพ่อมันแม่มันนี่ก็ไปเอาหลัวไปนั่งใต้ต้นไม้เอาหลัวมาแล้วพักฝันจะเป็นฝันครับเป็นความจริงโมโหมีโปรจาย4 คนนุ่งผ้าแดงมาจับเอานางไปจะตกมโนหกพ่อนางบ่ได้ทำบุญทำทานอย่างสักอย่างไปหันจะเปลวไฟมีสีแดงสีเหลืองงามโอ้ก็มาหันสีผ้ามันนึกถึงสีผ้าลูกข้าสีไฟนี่อย่างงามแต่งามว่ามันเหลืองงามเหมือนลูกข้าเมื่อบวชใหม่อันเนี้ยแล้วก็เอาไปจับมโนหกจ่ามโนหกเอาไปตกมโนหกไฟดับประตกเป็นเสียงไฟมโนหก2 เตื้อ 3 เตื้อก็ห้องมาสอบสวนว่าไม่ได้ทำบุญทำทานอย่างมีอย่างเดียวนะลูกข้าไปบวชบุญเอียแล้วก็เลยบ่ฮื้อตรงมโนหกกรรมสอนนางว่าฮื้อกินฮื้อทานก็เลยเอาปิกมาสู่บ้านนางก็คึกตื่นขึ้นมาเปี่ยวบ้านมาอู้คนทั้งหลายฟังอันเนี้ยเพิ่นว่าวิญญาณของคนตายนะบางทีอาจจะหันชายผ้าเหลืองที่เขาว่านะหันปลายผ้าเหลืองของลูกหน้าที่หยัดไปตามมโนหกหันผ้าเหลืองของลูกเวลาบวชฮื้อนะกับปิกขึ้นมาเหี่ยบอกไปตกมโนหกสกรรมอันเนี้ยย่อๆนะเอากรรมมันยาวแบบนี้ก่อนเข้าใจกับเรื่องนี้เข้าใจก่อนครับผมเพราะฉะนั้นบางคนก็ว่าเอาผ้าเหลืองมาเล่นมันหมูเกาหูเงามันคนได้หมูเกาหูเงานี่อันตรายนะอูตุลุงเหมือนเนาะคนอื่นโหดคนอื่นเนาะเหมืองจี้บุญตาครับเหมืองจี้ละปูนครับบ้านหมูเปิ้งเนาะไอ้บุญธรรมเนอเป็นกรรมการพัดโดยโอ้แหละบุญธรรมเนาะบุญธรรมดีแล้วเนาะแล้วยินชัดก่อได้ยินชัดดีทุลุงบุญจ้าทุลุงนะครับดีเป็นกระดิ่งเด่นใจดีทุลุงเนาะเข้ามาละแกมันละก็ที่เพิ่งตั้งใจเนาะลุงเนาะใจใส่ใจวัดใส่วาดีๆเนอะทำเนอะตู้เจ้าพนายก็เหมือนกันก้อยอกเอาใจเบิ้ลมาเดียวนี้ตู้เจ้ามันนักแต่คนตู้เจ้าดีมันเขียมมันน่าก็เนาะมันน่าไปแฝงหาลุงเป็นยังบุญรักษาเนอะครับผมปนมัสการครับดีแต่เว้ยโอ้ใจดีใจมากปากดีมีคนฟังตั้งหมู่เปิ้งพุ่นตั้งปัดเมืองจี้พุ่นตั้งพุ่นเป็นยองอะไรจะเปิ้นอูยองคนเมืองตุลงได้อธิบาย2 ข้อแห่แต่เนาะฝากฝังไว้ได้ทำวันพุกนี่ก็ยังมีโอกาสอยู่มาพบกันตลอดเวลาช่วงระยะเวลาเนี้ยภัยจะมีปัญหาอย่างป้องกับอกกับใจอย่างที่ไอ้บุญธรรมเปิ้นถามมาเนี่ยถูกต้องแล้วคนที่บ่หูบ่ได้มันอันตรายเอาผ้าเหลืองไว้เล่นบางทีตู้เจ้าก็ว่าเหมือนกันนะตู้เจ้าที่บ่หูเรื่องหูราวเนี่ยเอาผ้าเหลืองไปเล่นเนี่ยบ่ได้คำเดียวแต่บวชนี่หยังมันเป็นศาสนพิธีกรรมของเฮาที่ได้ทำกันเอามาทำกันมาบางทีก็บ่หูเรื่องหูราวแต่บวชไปเลยถ้าหูเรื่องหูราวอีกก็บวชกะไม่เป็นหยังผ้าวัดก็ถึงมีลงสูงเทียมฟ้าต่ำกว่าหญ้านิดเดียวอะไรเอ่ย
สูงเทียมฟ้าต่ำกว่าหญ้านิดเดียวอะไรเอ่ยหรอตุลุงนะแม่นแล้วอ๋ออันนี้อยู่ปะซางเนอะโอ้ปะซางบนบ้านยังหาบ้านหนองบัวปะซางใต้พระบาทมึงเหรอครับพระบาทผ้าน่ะนั่นแหละครับโอ้ฟังกูเจ้าเนอะโอ้บ่ได้ยินบ่ชัดดีฮะม่วนนี่เอ้ยนั่นแหละเข้าใจดีเข้าใจดีเนาะรักย่าหลวงคำนี้เอาอันนี้ลุงเอาประวัติของงานปีใหม่เมืองมากับมอปีใหม่เมืองน่ะใกล้เดือนจีปีใหม่เนาะครับเด้อบุญรักษาเนอะครับหนองบัวประสางปุ่นก่อนไอ้พระบาทตักผ้าปุ่นก่อนฮัลโหลผู้การเจ้าตอบปัญหาทุลงแหละเจ้าไอ้ยังดอยมันก็ดอยเฮ้โชคดีเนอะบุญรักษาเนอะตอบปัญหาสูงเทียมฟ้าต่ำกว่าหญ้านิดเดียวคือดอยหรือภูเขาคนไทยว่าภูเขาบ้านเฮาว่าดอยก็คือภูเขาเนี่ยสะเดาก็สะเลียมกระเทียมหอมขาวกะเพราก้มก้อเนี่ยฮัลโหลสวัสดีเจ้าตัวเจ้าสวัสดีจะถามหน่อยเจ้าจะถามปัญหาเลยเจ้าถามแหละเพราะว่าทำไมตำรวจไม่ตรวจตอนกลางคืนเนี่ยหรอทำไมตำรวจไม่ตรวจตอนกลางคืนไม่ตรวจตอนกลางคืนเพราะอย่างเปล่าถามคนอื่นก่อนเนาะเจ้าไทยก็ได้เจ้าโชคดีเนอะจ้าว่าไทยก็ได้ตอบมาเนอะทำไมตำรวจไม่ตรวจเวลากลางคืนพี่พิสมัยเหรอไผก็อวดว่าพิสมัยนี้ตอบปัญหาเก่งน้องอามน้องบิมน้องพิมพ์น้องป๊อบไผตอบได้ตอบมาเนอะทำไมตำรวจไม่ตรวจเวลากลางคืนตอบได้ตอบมาเนอะถ้ายังบัดตอบเตื้อตุลุงจะถามแล้วเรียกกินก็วิ่งใส่ไปไหนก็วิ่งออกหน้าเวลาจะห้องกินก็วิ่งเข้าใส่เวลาไปไหนก็วิ่งออกหน้าอันอย่างสองกำเนอะทำไมตำรวจไม่ออกตรวจกลางคืนแน่เวลาจะกินวิ่งเข้าใส่เวลาจะไปไหนก็วิ่งออกหน้าอันอย่างสองปัญหาก็เนอะดักปิ้งเฮ้ยต้องปัญหาแล้วไผจะถามอย่างตุลุงถามมาเนอะคัดข้องมองใจเรื่องกินเรื่องจานเรื่องไปวัดไปวาการเรื่องไอ้อย่างต่างๆนานาในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธไปคัดข้องมองอกมองใจอย่างก็ถามมาเนอะกำเดียวจะแล้วล่ะแผ่วหมูเปิ้งปุ่นวันนี้แผ่วเมืองจี้ปุ่นแผ่วประซางปุ่นวันนี้ใกล้ๆในว่าอย่าใดทำไมตำรวจไม่ออกตรวจกลางคืนเวลาจะกินวิ่งใส่เวลาไปไหนนำหน้าง่ายมันจะตายดักปิ้งเฮ้ย121-058จะไปลืมกด053เลย121-058ฮัลโหลดักก้อยไปเฮ้ยปนันครับลำคาญเนาะไผ่บะโทรมาเนาะน่ากะเอานั่นน่ะลูกควายจะได้ก็ได้เนาะอันนี้ก็อย่างควายที่สุดก็5 โมงกันเลยกว่านั้นไปนอนได้แล้วคนเท่าเนาะปัดก็ขัดแม่น่ะที่นิสัยก็พอมันเอาธรรมะมาใจก็พอมันได้ที่เขาว่าพิจารณาเนืองๆว่าเวลาล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่มาได้เนี่ยอย่างกว่าเนี่ยฮะกับใบ10เหมือนกันนะ1 เก่า1 ใหม่มันค่าเท่าเดียวกันนะซื้อของก็ได้เท่าเดียวกันเขาต้องไปพอเอาใบใหม่ใบเก่าบ่เคยพอมันเลยเป็นอย่างนั้นไปอย่างค่านิยมครับคืนนี้ฝนมันตกมันให้รับม่วนรับตาเพื่อนตัวมันฝนตกมันเย็นนะเนาะบนรักษานะบนหนานอยู่ดีมีสุข
ยกมันกดเงินให้มาก็ขึ้นมีโชคมีลาภถูกยินดีเนอะเอาละเนาะพอออกไม่ออกพี่น้องทั้งหลายอู้กระปนานเมินไปหน่อยเอาทำเอาก็เอาหรอเจ้าการนมัสการเจ้าตุลงอันข้าเจ้าให้หูนะเจ้าว่าที่ตุลงอู้เรื่องบวชเนรบวชพระน่ะโอ้โหว่าเพิ่นจะบวชเมื่อใดอะเจ้าเพิ่นจะบวชวันที่เอากำเดียวกันเนอะเฮ้ยเดือนเมษายนก่อนนะเจ้าเมษาวันที่เท่าไหร่เจ้าวันเมษาวันที่20ไปถึงวันที่5วันที่20วันที่20เมษาไปถึงที่5พฤษภาคมมันน่ะ5พฤษภาคมน่ะแล้วปีใหม่แล้วก่อนแล้วปีใหม่ถ้าใครเป็นเจ้าภาพเน้นองค์ละ800อ่ะตุเจ้า1,200ผ้าอุปสมบทก็1,300แล้วก็ผ้าเน้นก็500 บาท100ชุด100หมอน100ผ้าตู้บ100สุขภัณฑ์ผ้าอาบน้ำฝนก็50อีกอ่ะอย่าเลี้ยงตุเลี้ยงเจ้าทำเป็นเจ้าภาพได้อยู่เป็นเจ้าภาพวัดดอนแก้วเนี่ยวัดดอนแก้วหน้ากล่องพันสตางค์นะไม่ใช่ว่าตัวหลุมมันเป็นตำบลเดียวกันเนี่ยอันเขามอบงานให้เพิ่นเป็นประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลแล้วก็ทุลุงก็ได้ไปช่วยเหมือนกันนะแล้วไปเป็นอุปชาประเชิญที่ฮันหมดวันที่20วันที่20ไปติดต่อที่วัดดอนแก้ววัดตุลุงนี่ก็ได้เนอะในตำบลดอนแก้วเนี่ยได้กูวัดมีใบอนุโมทนาให้ตัวหอมเท่าใดหอมผ้าอย่างเกี่ยวกับอันอย่างก็มีใบอนุโมทนาทุกกูใบจะมีชื่อของตุลุงตัวถ้าวันนี้ข้าเจ้าจะไปเคยนี่จะไปดูเจ้าภาพจะไปหอมที่วัดตุลุงได้หรือเปล่าตอนเช้านี่ตุลุงอย่าไปคงยาให้กำนะจะตั้งสักกี่โมงตั้งบ่าย3ลงไปเลยเนาะ3 4 5 6นี่อยู่ไปเพียงเมื่อเช้าบนก็มาอังกับมาวันเสาร์วันพุธก็ได้วันเสาร์นี่อยู่ตอนเช้าเลยเช้าวันเสาร์วันค่ำอยู่วันเสาร์นี่มีอยู่เฮ้ยไปสวดมนต์กันจะเป็นวันติดวันเมื่อเช้านี่อยู่แล้วจะลวดเอาผ้าไปบริจาคยินดีเนอะตะกี้ก็ลืมประกาศไปว่าที่วันติดพระเจ้าเนาะวันติดตุลุงอยู่นะจ๊ะวันติดนี่อยู่ถึงมาเช้าถึงมาบ่ายวันเสาร์ก็ตอนบ่ายมาก็ได้ตอนบ่ายก็ได้มันเรียกอากาศดีแล้วหมอน่ะสบายใจวันนี้ก็ได้ตอนบ่ายเนอะยินดีเนอะโยมเนอะใจบุญได้แต่อนุโมทนาด้วยขอบคุณยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกูคนอายุมันขวัญยืนฮัลโหลอันที่หอมผ้าหอมผ้าที่คนอู่ไปแต่กี้เนี่ยเจ้าตั้งแต่100ตั้งแต่200ขึ้นไปก็ได้กับเจ้าต่อใดก็ได้50 บาท100 200จะเป็นผ้าก็ได้บ่เป็นในยังก็ได้จะเป็นผ้าอย่างไรก็ได้นะเจ้าแล้วเขาหลายก็ได้ก็เจ้าบาทนี่100อีกแล้วจะเป็นก็ได้ก็เจ้าบาทก็100เจ้าชุดก็100ชุดก็เจ้าผมมีใจแล้วก็นี่อันถ้าเขาจะหอมสตางค์ไปหาเนี่ยไปอย่างใดเจ้าถ้าตัวเขาไปแบบได้เจ้าเขาไปทางไปรษณีย์ได้ก็เจ้าไปรษณีย์เจ้าบอกชื่อบอกนามสกุลหมดเนาะจะมาหอมที่วัดดอนแก้วกับวัดตุลุงวัดตุลุงก็ได้กันวัดโสพนารามเจ้าเดี๋ยวแล้วเจ้าเดียวเจ้าวัดโสพนารามแล้ววัดโสพนารามนี่เจ้าว่าแล้วเนาะแล้วก็อันว่าอย่างเห็นต่อไปเจ้าก็เลขที่153หมู่3วัดโสพนารามตอดอนแก้ว
ดอนแก้วอ๋อแม่ริมจอเชียงใหม่เจ้าอ๋อแม่ริมจอเชียงใหม่อ๋อแม่ริมถ้านัดมาก็ได้ยังก็ได้เจ้าก็แล้วก็เชียงใหม่นะเจ้าเนาะเข้ากับตึงจังหวัดเชียงใหม่วัดโสภารามนี่นะเจ้าโสภาอาจารย์เจ้าพอสำเภานี่พอสำเภากับเจ้าโสภาโสนี่สอเสือนะเจ้าเนาะสอเสือสอโอสอเสือเจ้าพอสำเภานอนเนนสระอานอนเนนสระอาโสภารามนี่กับเจ้าโสภนารามนอเรือนะเจ้าเนาะรอเรือเจ้าโสภนารามเจ้าเนาะเจ้าอี้ก็ห้องเขาส่งไปตั้งเขียนไปตั้งซองไปรษณีย์เอาสตางค์สอดไปก็ได้นะเจ้าเนาะสตางค์สอดไปก็ได้ไปรษณีย์ก็ได้เจ้าเขาตั้งเอาตังค์ใส่ที่ซองก็หาเจ้าตุลุงเจ้าส่วนมากนี่ต้องเอากระดาษเข้าสอดด้วยแบบนี้คือมันนึกหนาๆหน่อยเนอะการสตางค์นี่เขาว่าหลายคนนะมันเอาส่องมาถือนี่เนาะมันส่องแดดเนี่ยมันส่องไฟมันหันหูพระเจ้าแผ่นดินมันมาถึงละอันเจ้าเอาบุ่มในกระดาษเต็มกำเจ้าอันเจ้าจะส่งไปที่วัดตุลุงนี่นะเจ้าเจ้าเมื่อใดก็ได้นะเจ้าตั้งแต่วันศุกร์วันฮือไปนะเจ้าเนาะตั้งวันนี้ไปก็ได้เจ้านั่นก็ถ้าใครดีว่าตุลุงวัดโสภณารามมาตุลุงนี่เนาะตุลุงว่าเชื่อตุลุงเจ้านี่ก็ได้ถือนะเจ้าเนาะว่าตุลุงทองนี่ก็ดีนะเจ้าเนาะตุลุงทองว่าอันเดียตุลุงทองโสภณารามนี่นะเจ้าเนาะเจ้าขอบคุณนะเจ้าอยากจะทำบุญร่วมนะเจ้าเนาะยินดีนะเจ้าได้ยินตุลุงคนอู้นะเจ้าก็มาได้สนใจเหมือนกันนะเจ้าได้กินได้ตาลห่วมกันเนาะได้กินได้ตาลห่วมกันนะเจ้าเนาะส่งตัวเขาไปเขาส่งสตางค์ทราบเขาไปจิตใจเขาไปก็ดีแล้วนะตุลุงเจ้าเนาะเจ้าขอบคุณนะเจ้าตรงนี้นะเจ้าขอบุญกินบุญตาลปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายกูคนไปใดคือเปิ้นฮักเปิ้นโหมอยู่เนื้อเย็นใจยกมือไหว้จะปั่นปอนเท่านั้นนะสัพเพติโยวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตตุนตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ด้วยสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาธิวากรคติยสิริพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดบ้านแพะและคณะกฐินผ้าป่าสามัคคีกรุงเทพเชียงใหม่ได้ทำการบูรณะวิหารทรงล้านนาหลังคามุงกระเบื้องดินขอประดับช่อฟ้าปานลมทำด้วยไม้สักลงทุนทรัพย์ทั้งสิ้นจำนวน 2,319,600 บาทถ้วนและได้ทำการก่อสร้างอุโบสถเสร็จสิ้นเมื่อปี 2561 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมจะจัดงานผูกพัทสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตบัดนี้การบูรณะวิหารล้านนาและการก่อสร้างอุโบสถได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นสมควรให้มีการสมโภชเฉลิมฉลองเพื่อแสดงออกถึงความปีติยินดีเป็นไปตามประเพณีนิยมและเพื่อจักได้ถวายเป็นถาวรวัตถุไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไป
กำหนดการวันที่ 1 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาคณะศรัทธาวัดบ้านแพะตกแต่งดาเครื่องไทยทานพระสงฆ์จำนวน 10 รูปสวดมาติกาทำบุญทักษิณานุปทาน เวลา 19 นาฬิกาพระสงฆ์จำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันสมโภชพระพุทธรูปวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา 39 นาทีพระสงฆ์จำนวน 29 รูปเนื่องด้วยสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาธิวากรคติยสิริพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดบ้านแพะและคณะกฐินผ้าป่าสามัคคีกรุงเทพเชียงใหม่ได้ทำการบูรณะวิหารทรงล้านนาหลังคามุงกระเบื้องดินขอประดับช่อฟ้าปานลมทำด้วยไม้สักลงทุนทรัพย์ทั้งสิ้นจำนวน 2,319,600 บาทถ้วนและได้ทำการก่อสร้างอุโบสถเสร็จสิ้นเมื่อปี 2561 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมจะจัดงานผูกพัทสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตบัดนี้การบูรณะวิหารล้านนาและการก่อสร้างอุโบสถได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นสมควรให้มีการสมโภชเฉลิมฉลองเพื่อแสดงออกถึงความปีติยินดีเป็นไปตามประเพณีนิยมและเพื่อจักได้ถวายเป็นถาวรวัตถุไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไปกำหนดการวันที่ 1 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาคณะศรัทธาวัดบ้านแพะตกแต่งดาเครื่องไทยทานพระสงฆ์จำนวน 10 รูปสวดมาติกาทำบุญทักษิณานุปทานเวลา 19 นาฬิกาพระสงฆ์จำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันสมโภชพระพุทธรูปวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา 39 นาทีพระสงฆ์จำนวน 29 รูปเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปอาราธนาหัววัดต่างๆทั้งในอำเภอและต่างอำเภอแห่ต้นโคทานเข้าร่วมทำบุญตลอดวันที่ 4 เมษายน เวลา 13 นาฬิกาทำพิธีตัดหวายลูกนิมิตถวายไทยทานพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีในโอกาสอันเป็นมงคลนี้จึงขอเชิญท่านไปร่วมทำบุญอนุโมทนากับข้าพเจ้าทั้งหลายตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันงานนี้มีมโหรสพตามสมควรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าวขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดแด่ท่านสาธุชนผู้สนใจทุกท่านอันดับต่อไปนี้จะขอเชิญชวนท่านได้เข้ามาสู่ห้องเรียนธรรมะซึ่งจะเป็นทั้งภาษาบาลีซึ่งเป็นพระพุทธวจนะหรือพระพุทธพจน์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายได้ตรัสแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายในอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ภาษามคพจน์หรือภาษาบาลีก็ยังคงปรากฏอยู่ในประเทศสยามหรือประเทศไทยของเราภาษาบาลีก็ยังคงฟูเฟื่องเรืองรุ่งเป็นที่ปรากฏแก่สายตาของเรา
เราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนถ้ารู้จักภาษามคธหรือภาษาบาลีก็จะถือว่าเป็นมงคลยิ่งจึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาฟังภาษาบาลีและการแปลภาษาบาลีซึ่งวันนี้จะขอนำเสนอเกี่ยวกับการกระทบหรือการสัมผัสเริ่มตั้งแต่สัมผัสตาสัมผัสหูสัมผัสจมูกสัมผัสลิ้นสัมผัสกายแล้วก็สัมผัสใจก็คือเป็นผลกระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเริ่มต้นเป็นภาษาบาลีว่าการกระทบทางตาเรียกเป็นภาษาบาลีว่าจักขุสัมผัสสะถ้ามีวิภัตติปัจจัยแล้วก็ใช้คำว่าจักขุสัมผัสโสถ้าเป็นศัพท์เดิมก็จักขุสัมผัสสะจักขุสัมผัสสะการกระทบทางตาก็คือมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราเห็นเพราะตานี้เป็นอวัยวะที่ใช้มองเห็นกระทบทางตาเรียกว่าจักขุจักขุแปลว่าตาสัมผัสแปลว่ากระทบต่อไปเป็นโสตสัมผัสโสตสัมผัสสะการกระทบทางหูภาษาบาลีแปลว่าหูนี่แปลว่าโสตคำว่าหูนี่แปลว่าโสตก็ไปตรงกับห้องโสตทัศนูปกรณ์อันนี้เคยพูดแล้วเหมือนกันห้องโสตโสตก็คือห้องฟังทัศนูก็เป็นดูทัศนะดูอุปกรณ์ก็คือเป็นอุปกรณ์ในการดูและการฟังในห้องนั้นจึงเรียกห้องนั้นว่าห้องโสตทัศนูปกรณ์อันนี้เป็นการเอามาต่อกันเรียบร้อยฟังแล้วก็เพราะอันนี้ก็เป็นภาษาบาลีเอามาใช้ในความหมายของภาษาไทยบางทีเราก็พูดทับศัพท์แต่บางทีเราก็แปลไม่ออกว่ามันคืออะไรต่อไปก็คานะสัมผัสสะการกระทบทางจมูกจมูกนี้มีหน้าที่ในการดมกลิ่นใช้จมูกไปฟังก็ไม่ได้ใช้จมูกไปลิ้มรสก็ไม่ได้จะต้องใช้จมูกนี้ดมกลิ่นพิสูจน์กลิ่นว่ามีกลิ่นอย่างไรหอมเหม็นหรือมีกลิ่นแบบไหนจมูกเขาจะเป็นผู้สัมผัสคานะสัมผัสสะต่อไปเป็นการกระทบทางลิ้นการกระทบทางลิ้นนี่เป็นชิวหาสัมผัสสะชิวหาก็คือลิ้นชิวหาต่อไปก็จะเป็นการกระทบทางกายอันนี้เรียกว่ากายะสัมผัสสะกายะก็คือกายการกระทบทางใจเรียกมโนสัมผัสสะมโนสัมผัสสะมโนนี่เรามักจะเอามาใช้กันว่าอย่ามามโนเลยอย่างเงี้ยนะอย่ามามโนก็หมายถึงว่าวาดภาพหรือว่าแต่งเรื่องขึ้นมาเนี่ยเรียกว่ามโนอันนี้เขาเรียกว่าคิดเอาคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ดีเขาเลยในสังคมนี้ก็เลยใช้คำว่ามโนอย่ามามโนอย่างมโนภาพก็คือภาพที่คิดเอาเนี่ยมโนภาพทีนี้ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนี่อันนี้ก็มันเป็นแบบ
อะไรนะเป็นภาษาถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะก็คือ the heart is the master is the servant ก็คือใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอันนี้มโนนี่จะเป็นนายของกายก็คือสัมผัสทางใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างตาทำหน้าที่เห็นหูทำหน้าที่ฟังจมูกทำหน้าที่ดมกลิ่นพิสูจน์กลิ่นก็ใช้จมูกเหม็นน้ำมันรถเหม็นควันรถบนท้องถนนอันนี้ก็จมูกรู้ดีกว่าเพื่อนเพราะจมูกมีหน้าที่พิสูจน์กลิ่นถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช้มันพิสูจน์แต่มันก็พิสูจน์โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วทุกคนมีจมูกเอาไว้ดมกลิ่นลิ้นก็เอาไว้สัมผัสรสชาติเป็นยังไงรสชาติอร่อยไหมขมไหมเค็มไหมหวานไหมเป็นยังไงบ้างลิ้นเขาทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเลยนะแสดงว่าในร่างกายของเรานี่กายก็เหมือนกันแบบกายสัมผัสทางกายคือกายสัมผัสกายสัมผัสสะนี่สิ่งเหล่านี้นะตาหูจมูกลิ้นกายเขาไม่รู้นะคือรู้ทำหน้าที่รู้แค่ทำหน้าที่แต่ว่าอะไรอะที่มันมีความรู้สึกไปรู้สึกที่ไหนไปรู้สึกที่ใจก็แสดงว่ามันก็ถูกต้องอย่างที่เขาพูดแล้วว่าจิตเป็นนายหรือว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแสดงว่าที่พูดมานี่ตาก็ดีหูจมูกลิ้นกายนี่แสดงว่ามันเป็นกายไม่ใช่ใจแต่ใจตัวเดียวนี้สามารถที่จะไปบังคับตาหนึ่งหูหนึ่งจมูกหนึ่งลิ้นหนึ่งกายหนึ่งเนี่ย5อย่างเนี่ยได้ด้วยใจคือส่งมาที่ใจแล้วใจนี่รับรู้สมมุติว่าตาไปกระทบรูปตาก็รายงานว่าขณะนี้รูปสวยไหมขณะนี้รูปขี้เหร่ไหมรูปหล่อไหมรูปสวยไหมน่าดูไหมงามไหมไม่งามไหมอะไรนี่เขาก็จะรายงานมาที่ใจก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างที่ตาเห็นแต่ตาไม่สามารถที่จะรู้ได้ต้องส่งไปให้ใจเป็นผู้รับรู้หูก็เหมือนกันได้ฟังฟังก็มีหลายฟังนะท่านสาธุชนฟังที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆถึงแม้ว่ามันจะฝืนความรู้สึกนะเหมือนกับมีคนกล่าวว่าพระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่ว่าจะพูดแต่คำที่สรรเสริญเยินยอไม่ใช่พระพุทธเจ้าพูดความจริงบางทีก็ดุด่านะแต่คำของพระพุทธเจ้าที่พูดออกมาแต่ละคำเนี่ยคำดุด่าเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นความปรารถนาดีอย่างที่เราใช้ในกันในสังคมว่าด้วยความปรารถนาดีจากอย่างนี้นะด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทเนี่ยนี่เขาเรียกว่าส่งความปรารถนาดีส่งผ่านมาทางวาจาพระพุทธเจ้าใช้วาจาบางทีก็รุนแรงบางทีก็หลายครั้งนะไม่ใช่บางทีนะหลายครั้งเวลามีคนเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือเป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือจะเป็นเทวดาเป็นอะไรก็ตามแต่เข้าเฝ้านี่เมื่อเขาทูลถามปัญหาพระพุทธองค์ก็ทรงมีวินิจฉัยว่าปัญหานี้ควรจะทำอย่างไรพระองค์ก็ทรงถามคืนก็คือถามคำถามเพื่อให้คนถามมันว่าเธอคิดยังไงกับคำถามนี้และเธอถึงมาถามฉันอย่างนี้ถ้าเขาตอบไม่ได้มันก็จบเลยนะแต่มันไม่จบแค่นั้นพระพุทธเจ้าก็จะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก้ให้ชี้แจงให้ว่ามันเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วพระภิกษุไม่ว่าจะเป็นพระอานนท์ก็ตามพระ
พระอริยสาวกอะไรก็ตามคือถ้าเวลาเข้าเฝ้าทูลถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็จะถามทวนคำถามว่าแล้วเธอคิดยังไงแล้วภิกษุสงฆ์เหล่านั้นหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาเหล่านั้นหรือว่าเทวดาเหล่านั้นก็จะตอบบางทีก็ตอบถูกบางทีก็ตอบไม่ถูกถ้าตอบถูกพระพุทธเจ้าก็เป็นเช่นนั้นถ้าตอบไม่ถูกแสดงว่าเธอเข้าใจผิดแล้วฉันจะพูดฉันจะอธิบายให้เธอฟังอย่างนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคำที่ย้อนคำถามตัวเองว่าเธอเข้าใจอย่างไรเธอถึงมาถามฉันอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าตอบเลยนะพระพุทธเจ้านี่ท่านแบบมีลีลาในการถามตอบปัญหานี้เฉียบคมมากและทำให้คนที่เข้าเฝ้านี่เกิดความรู้แจ้งบางทีถ้าบารมีมากๆเลยเนี่ยสามารถที่จะบรรลุได้เลยมีมากมายมีหลายต่อหลายรูปอีกที่สงสัยมานานจะทำอย่างไรดีเนาะอย่างเนี้ยบางทีก็อยู่ไกลกว่าจะเดินทางไปหาพระพุทธเจ้าได้นี่มันไกลจะต้องรอนแรมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆส่วนมากแล้วเราจะได้อ่านเนี่ยภิกษุทั้งหลายนี่ส่วนมากก็จะไปกันเยอะทีละ500 รูปเดินกันเป็นแถวไปเลยค่ำไหนก็นอนนั่นกว่าจะไปเข้าเฝ้าได้นี่มันลำบากนะมันลำบากถ้าสมมุติว่าเราเอาสมัยนี้ไปย้อนเวลาไปหาอดีตเมื่อ2,600 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยสามารถเอาเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆนี่พระอรหันต์ก็คงจะมากกว่านี้เพราะว่าความสะดวกสบายมันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าเทคโนโลยีนี้บางทีมันมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียก็คือมีทั้งโทษมีทั้งคุณก็แต่สมัยก่อนนี่มันลำบากนะแต่ว่าเมื่อได้เข้าเฝ้าแล้วเนี่ยมันคุ้มนะคุ้มต่อการเข้าเฝ้าเนี่ยเราเองเนี่ยทุกท่านเนี่ยก็อยากจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนกันเราใช้วิธีในการเข้าเฝ้าก็คือพระพุทธปฏิมากรก็คือรูปเหมือนกับท่านประทับอยู่ถ้าเป็นวัดก็อยู่ในวิหารพระอารามหลวงก็จะเรียกว่าพระวิหารพระอุโบสถแม้แต่กุฏิก็มีพระพุทธรูปทุกแห่งทุกหนในศาลาก็มีพระพุทธรูปก็แสดงว่าเราจะไปตรงไหนก็เจอพระพุทธรูปเจอพระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ในพระอิริยาบถต่างๆยืนบ้างเดินก็ยังมีนะเดินนั่งนอนก็ยังมีเลยนอนนั่งสมาธิก็มีนั่งแบบพิชิตมารก็มีที่เรียกว่ามารวิชัยนะคือเอามือวางที่เข่าแล้วก็เอามือวางที่ตักนี่เรียกว่ามารวิชัยพิชิตมารถ้านั่งสมาธิก็เป็นสมาธิเพชรนะก็เรียกว่าเอามือทั้งสองข้างนี่วางบนตักเอามือขวาซ้อนมือซ้ายเนี่ยนั่งสมาธิที่คนทั้งหลายสมมุติว่าเป็นวันพฤหัสบดีนะถ้านอนก็สมมุติว่าเป็นวันอังคารนอนแต่พระพุทธเจ้าของเรานี่นอนไม่เหมือนกับชาวโลกเขานอนกันไม่มีใครเหมือนก็คือแบบเอานอนมาตะแคงขวาแล้วก็เอามือไว้ที่คางเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าประคองศีรษะไว้อย่างนี้นะคือนอนแบบนี้เรียกว่านอนแบบมีสติสัมปชัญญะนอนแบบไม่เผลอไผลไม่ประมาทนี่เรียกว่านอนแบบพุทธเจ้าแต่คนเราทั่วไปสามัญทั่วไปก็นอนสารพัดนอนนะนอนหงายบ้างนอนคว่ำบ้างนอน
กรนบ้างนอนละเมอบ้างสารพัดเลยนี่แสดงว่าไม่ได้เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านมีความระวังอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งเวลานอนเวลานั่งเวลายืนเวลาเดินท่านจะมีสติสัมปชัญญะกำกับหมดเลยอันนี้ในระดับของพระพุทธเจ้านะแล้วพระอรหันต์ทั้งหลายก็เจริญรอยตามอันนี้พูดถึงพระพุทธเจ้านี่ก็จะมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนอกนั้นก็จะมีพระพุทธเจ้าเหมือนกันมีไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าที่เป็นหนึ่งเดียวนั้นคือจะมีหลายองค์เหมือนกันจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่นะก็คือไม่นิยมสอนใครนะก็ไปแบบปลีกตัวไปเลยก็คือออกจากสังคมเลยไม่ต้องการให้ใครรู้จักอันนี้ก็เคยพูดแล้วนะไม่ต้องการให้ใครรู้จักแล้วก็ไม่ต้องการที่จะรู้จักใครไม่ต้องการมีอดีตไม่ต้องการมีอนาคตตายไหนตายนั้นอันนี้คือความปรารถนาของพระปัจเจกตรัสรู้เหมือนกันแต่ไม่สอนใครนะแต่มีหลายครั้งเหมือนกันที่เราพบในธรรมบทนี่มีหลายเรื่องนะท่านสาธุชนถ้ามีโอกาสไปอ่านธรรมบทนะธรรมบทบางทีเขาก็จะแปลไว้ให้เลยอย่างเช่นแปลโดยอัดโดยความหมายนี่ก็จะแปลให้เลยนะหาซื้อได้ง่ายนะไม่แพงนะเล่มหนึ่งไม่แพงเนี่ยก็ซื้อเล่มหนึ่งนี่ก็คุ้มแล้วล่ะเอามาอ่านนะแล้วก็จะมีแบบเป็นภาษาบาลีล้วนๆเนี่ยนะแล้วก็มีภาษาคือมีแปลเอาเทียบเคียงกันอันนี้แปลว่าอันนี้แปลว่าอันนี้แต่ว่าถ้าแปลโดยพยัญชนะเนี่ยก็คือมันจะเก็บรายละเอียดหมดเลยอย่างที่เคยพูดมาแล้วมันจะเก็บรายละเอียดเช่นอันว่าเนี่ยก็ใช้อแล้วก็จุดก็ย่อมาจากคำว่าอันว่าเนี่ยถ้าทั้งหลายก็ทั้งหลายนี่ทอทหารแล้วก็จุดข้างๆทอทหารนั่นแหละจุดใหญ่หน่อยนะไม่ใช่จุดเล็กนิดเดียวไม่เห็นอย่างนี้ไม่ใช่แบบ www. ไม่ใช่ไม่ถึงกับดอทอันนั้นเล็กไปให้ใหญ่หน่อยแต่ก็ไม่ใหญ่ถึงขนาดเป็นอังนิกหิตไม่ใช่เป็นอสระอังอย่างที่ว่านะไม่ใช่คือมาใส่ข้างนั่นแหละอันว่าก็จุดแล้วก็ถ้าทั้งหลายก็ทอจุดสองคำนี้เราจะเจอบ่อยมากเลยนะเจอบ่อยมากเลยเป็นคำที่ย่อคำย่อซึ่งมันก็สนุกดีนะถ้าใครมีโอกาสนะ ขออภัยถ้าใครมีโอกาสได้เรียนเนี่ยถือว่าเป็นมงคลภาษาบาลีนี้ขอสนับสนุนทุกท่านอาตมาก็ใช่ว่าจะละจะทิ้งนะไม่ทิ้งหรอกก็ยังดูอยู่นะยังดูไปเรื่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปญาติโยมคือการเก็บเล็กผสมน้อยความรู้เนี่ยมันไม่เสียหลายนะมันมีโอกาสที่เราจะสั่งสมความรู้ของเราเนี่ยให้เป็นความรู้ก้อนโตเนี่ยจากก้อนเล็กๆแล้วเมื่อมันเป็นก้อนโตแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะรู้ได้หลายๆกรณีเพราะว่าเราได้ศึกษามาเนี่ยเราจะเก็บเล็กผสมน้อยไว้เนี่ยทำให้เราสะสมสิ่งหรือความรู้ต่างๆเนี่ยเหมือนกับเราสะสมทรัพย์สมบัตินั่นแหละคือมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนั่นแหละเปรียบเหมือนอย่างนั้นแหละก็เหมือนกับว่าเงิน10 บาทก็มาจากเงินสลึงนะไม่ต้องวัน1 บาทหรอกเงินสลึง2 สลึงนี่เก็บมาก็เป็นเก็บหลายเหรียญก็กลายเป็น10 บาทได้เหมือนกันเก็บมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็กลายเป็น20 30 40 50ไปถึง100ไปถึง1,000ไปถึง10,000ถึงแสนถึงล้านก็ยังมีเลยนี่อันนี้เราไม่ดูถูกค่าของการออมนะการออมนี่ใครอย่าประมาทว่าออมวันนี้เนี่ยคุณจะไม่รวยหรอกถึงไม่รวยแต่เราก็มีเงินฝากก็ยังอุ่นใจนะก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ
จะมีเงินเยอะด้วยได้นะแล้วเป็นความจริงด้วย ถ้าเราทำเป็นลืมๆนะมัธยัสถ์ไปเรื่อยๆนะมันก็จะเยอะนะความดีก็เหมือนกันมัธยัสถ์ไม่มัธยัสถ์นะเราไม่ถือว่ามัธยัสถ์ความดีนี่ยิ่งมีมากเท่าไหร่นะยิ่งดีนะแต่เราก็จะเก็บความดีของเราเนี่ยไว้นะความดีเนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้ส่วนตัวก็ได้แล้วก็เอามาใช้ให้คนอื่นก็ได้คือหมายความว่าได้ทั้งรับแล้วก็ได้ทั้งให้ด้วยรับด้วยคือในความหมายก็คือการให้ทานนะการให้ทานเนี่ยทานก็มีหลายอย่างใช่ไหมทานก็มีให้สิ่งของก็ถือว่าเป็นการให้ธรรมดานะแต่ก็ไม่ควรจะประมาทไม่น่าประมาทว่าการให้สิ่งของนี้มันก็เป็นการสลัดมัจฉริยะความตนีของเรานะให้ออกจากความโลภนะความที่เราจะถ้าเราไม่สะสางไม่ชำระนะความโลภนี่ก็จะกลายเป็นอะไรไม่รู้ที่มันขรุขระไปหมดก็คือเละเทะอยู่ในหัวใจนี่แหละมันไม่ไปไหนก็ถ้าจะเปรียบไปก็เหมือนกับรถที่ไม่ได้ล้างนะหรือว่ารถไม่ได้ดูแลนะมีแต่ใช้อย่างเดียวนะไม่เคยดูแลเลยไม่เคยถ่ายเครื่องไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยไม่เคยอัดจราบีเลยไม่เคยทำอะไรสักอย่างแต่ใช้ทุกวันนี่นะแม้กระทั่งแบตเตอรี่ไม่เคยดูหม้อน้ำไม่ดูเวลารถมันจะพังมามันก็พังเลยนะแล้วก็ซ่อมก็หลายหมื่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่จิตใจเราถ้ามันเคลิบไปด้วยกิเลสโดยเฉพาะความโลภเนี่ยพูดถึงความโลภตัวเดียวนี้นะก็ยุ่งแล้วนะท่านมันเคลิบมากเลยนะมันเลอะเทอะถ้าจิตใจมันเลอะเทอะเลยนะอย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงนะภายนอกดูดีนะแต่ถ้าใจเลอะเทอะแล้วนะโอ้มันน่ากลัวกว่าสิ่งของที่มันเลอะเทอะดีอีกท่านเคยเห็นคนกินข้าวแบบคนกำลังหิวเนี่ยมีไหมคนบางทีก็เราดูหนังนะเขาแสดงให้ดูเป็นหนังเป็นละครนี่เขาเรียกว่าดูหนังดูละครแล้วกลับมาย้อนดูตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะเวลาเขาหิวแล้วไปเจอข้าวคนให้เนี่ยคนบริจาคเป็นโรงทานเป็นอะไรเนี่ยโหกินแบบเหมือนกับที่เขาพูดว่าไม่เคยเจอมาก่อนหรือยังไงเนี่ยมันเป็นจริงนะเพราะมันหิวมากเลยมันแบบจะตายแล้วอย่างเนี้ยกินเนี่ยนะไม่ว่าเขาถ้าเจออาหารดีๆเนี่ยมันบางทีช้อนเชิญเนี่ยช้อนกับซ่อมนี่ไม่ได้ใช้เลยนะใช้มือนี่แหละนะล้างก็ไม่ล้างเลยนะคือหิวเกินไปนี่นะคือใช้มือนี่แหละใช้มือแทนช้อนใส่ปากท่านดูเถอะดูว่ามันเลอะเทอะแค่ไหนปากนะปากคนมันก็มีเท่านี้นะแต่มันไม่ทันใจนะท่านผู้เจริญทั้งหลายคิดดูเถอะบางทีเราดูแล้วเราน้ำตาซึมเลยนะเราสังเวชเราสงสารนะนี่เขาแสดงให้เราเห็นแล้วว่าคนหิวเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะฉะนั้นจึงมีพระบาลีว่าความหิวนี่เป็นโรคอย่างยิ่งเหมือนกันนะความหิวเนี่ยนะถ้าใครหิวนะหิวจนตาลายเนี่ยนะเหมือนกับมันมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยนะจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงก็ไม่รู้แต่ว่าเล่าไว้มันตั้งนานแล้วนะที่เป็นนิทานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะแม่เอาข้าวใส่กล่องข้าวเล็กๆส่งให้ลูกไถนาอยู่กลางนานู่นหิวข้าวเมื่อไหร่ยังมีคนมาส่งข้าวที่นอพอดีแม่ไปนี่ก็เห็นกล่องข้าวนะเห็นกระติบข้าวนิดเดียวบ้านเราเรียกว่ากล่องข้าวถ้าภาษาอีสานเรียกว่ากระติบหรือยังไงเนี่ยนะเห็นนิดเดียวตาลายนะท่านสาธุชนคนนั้นนะผู้เป็นลูกเนี่ยตาลายฆ่าแม่ตายคานานั่นแหละแล้วก็กินข้าวโดยเร็วพลันกินพอกินข้าวแล้วรู้สึกมันอิ่มไหมทำไมข้าวกล่องน้อยๆนี่ทำไมมันไม่หมดสักทีแสดงว่าแม่นี่อัดแน่นเลย
มาให้ลูกกลัวลูกจะไม่อิ่มยังไม่ทันพิจารณาอะไรเลยจัดการแม่เป็นศพคานาเลยพอกินอิ่มแล้วปรากฏว่าได้สติคืนมาก็นี่ใครมานอนตายอยู่ตรงนี้นะแม่ตัวเองนี่ก็เรียกว่ากองข้าวน้อยฆ่าแม่อันนี้ญาติโยมสิ่งเราเนี่ยนะถ้ามันหิวเกินไปเนี่ยโปรดระมัดระวังก็ต้องใช้สติกำกับว่าหิวนะเดี๋ยวถ้าเรากินมันก็อิ่มได้เราก็ใช้เนี่ยพระเนี่ยนะพระภิกษุสามเณรเนี่ยใช้ตำราพุทธเจ้าเลยนะก็คือก่อนที่จะบริโภคอาหารเนี่ยจะต้องบริโภคจะต้องใช้ปฏิญาณตนก่อนว่าจะไม่บริโภคด้วยความอร่อยไม่ใช่เพื่อความเท่เพื่อความเก๋ความสวยงามหรือว่าบำรุงร่างกายให้มันอ้วนพีธรรมดาเนี่ยไม่ใช่แต่เพื่อจุดประสงค์หลักก็คือไม่ให้มันหิวแก้ความหิวเท่านั้นเองอาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อยนี่จะไม่สนถ้าใครที่เป็นที่บวชเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าเราพิจารณาจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะจะมีตาก็จะมองแค่สักว่ามองเหมือนกับพระพุทธเจ้าตรัสบอกพระอานนท์ท่านสาธุชนพระอานนท์ถามว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยแล้วจะให้ทำอย่างไรกับสตรีเพศกับมาตุคามพุทธเจ้าก็บอกว่าเวลาพูดก็ไม่ต้องมองหน้าถ้าจะมองหน้าก็มองแป๊บเดียวก็ก้มหน้าอันนี้ตำราพุทธเจ้านะญาติโยมทั้งหลายบางทีญาติโยมเข้าใจผิดพระหรือเปล่าบางทีท่านพูดไปแล้วท่านก็ก้มหน้าไปด้วยแต่นานๆท่านจะมองทีนึงเนี่ยอย่าคิดว่าพระเสียมารยาทนะอันนี้เป็นตำราพุทธเจ้าแล้วถามว่าได้ผลไหมได้ผลมากเลยเพราะการไม่มองหน้าบ่อยๆหรือว่าการจ้องหน้าเนี่ยบางทีตามองตาเนี่ยนะมันก็อันตรายเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็เลยให้ใช้สายตานี้ให้พอประมาณก้มพอประมาณให้สำรวมอันนี้ตำราพุทธเจ้านะอาตมาไม่ได้พูดเองนะไม่ได้พูดเองนะแล้วก็ถ้าไม่มองได้ยิ่งดีอย่างพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้จริงๆไปค้นดูเถอะมีอย่างนี้จริงๆตรัสกับพระอุปถากพระเลขาก็คือพระอานนท์นั่นแหละนะก็ถ้าเราศึกษาจริงๆเนี่ยเราจะต้องเข้าใจพระเนี่ยพระวินัยพระเนี่ยมันมีแง่มีมุมหลายอย่างซึ่งบางทีญาติโยมไม่เข้าใจพระก็หาว่าพระนี่หยิ่งทำไมไม่เข้ากับชาวบ้านอย่างเนี้ยก็ท่านเป็นชาวบ้านนะพระเป็นพระนี่มันคนละเรื่องเลยนะแสดงว่าการประพฤตินี่จะไม่เหมือนกันการดูการฟังการเดินท่านสังเกตพระเดินบิณฑบาตไหมท่านจะไม่วอกแวกไม่หันซ้ายแลขวาไม่เจอใครก็ตะโกนใส่หรือว่าวกเวกไม่มีท่านจะเดินไปนะเดินก้มหน้าก้มตาไปแต่ท่านก็ระมัดระวังนะบางทีถนนหนทางเขารถเยอะท่านก็จะเดินชิดขอบถนนเลยนะบางทีเนี่ยแทบจะตกถนนไปเลยเนี่ยนะเดินด้วยความระมัดระวังเนี่ยรถราเดี๋ยวนี้มันเยอะมันไม่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยรถรามันไม่เยอะสมัยนั้นมันเป็นเกวียนนานมันมาทีหนึ่งก็เลยไม่มีอันตรายเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้มันมีรถไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์สารพัดรถเลยนะก็ต้องระมัดระวังหน่อยอันนี้ก็ท่านก็จะชำเลืองดูด้วยสติสัมปชัญญะเดินก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาไปยังไงนะจะเลี้ยวซ้ายยังไงจะเลี้ยวขวายังไงเนี่ยดูก็สวยงามไปหมดเลยนี่อันนี้เขาเรียกว่าเอาตำราพระพุทธเจ้านั่นแหละ
ที่พระองค์ท่านทรงประทานให้นั่นแหละเพราะเราเป็นพุทธบุตรนะคนไหนก็ตามที่เข้ามาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยแม้รวมกระทั่งไปถึงสามเณรด้วยนะรวมไปถึงแม่ชีด้วยนะคนปฏิบัติเนี่ยนะปฏิบัติอย่างวันพระเนี่ยถ้าคนปฏิบัติรับอุโบสถศีลหรือว่าศีล8เนี่ยเป็นประจำเนี่ยนะเขาจะปฏิบัติเหมือนพระเลยนะจะเดินเนี่ยเป็นที่มาของการเดินจงกรมเก็บความระมัดระวังเนี่ยเป็นความสังวรวันนี้เดินเท้าซ้ายย่างก็รู้ว่าเท้าซ้ายย่างขวาย่างก็รู้ว่าขวาย่างแล้วก็มีว่าคำว่าหนอด้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นตำรานะซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเนี่ยจะให้รู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่อันนี้เป็นอุบายนะแต่ถ้าเราคล่องแล้วมันไม่ต้องไปหนอก็คือกำหนดได้เลยว่าตอนนี้เท้าซ้ายมันไปเนี่ยเรารู้เลยว่าเท้าซ้ายมันไปไหนมันไปเหยียบหนามหรือเปล่ามันไปเหยียบเศษแก้วหรือว่าเศษหินไม่อะไรไหมก็เป็นการระมัดระวังอันนี้ก็เรียกว่าตำราพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นกายแล้วก็ล้วงลึกไปถึงในใจนะถ้าใจนี่เราไม่รู้นะว่าใครคิดอะไรอยู่นี่อันนี้พระพุทธเจ้านี่สามารถให้สาวกของท่านเนี่ยนะสามารถให้ไปชำระใจด้วยให้เห็นใจอยู่ตลอดให้เห็นว่าในห้องใจนี่มันสกปรกไหมโดยใช้อุปกรณ์ในการซักในการล้างในการเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆเหล่านี้เข้าไปดูใจแล้วก็กำจัดมันซะเชื้อโรคเหล่านั้นอันนี้ธรรมะพุทธเจ้านี้ดูแลทั้งกายดูแลทั้งใจโดยที่มีใจเนี่ยบังคับให้กายเนี่ยไปทำความสะอาดใจก็เหมือน the heart is the master is the servant นั่นแหละก็คือใจสามารถบังคับกายจิตเป็นนายหรือว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนั่นเองท่านสาธุชนเรามาพูดถึงการกระทบมีกระทบ6ใช่ไหมมี1ตา2หู3จมูก4ลิ้น5กายแล้วก็6ใจมันก็จะคู่กันนะเรามาทบทวนก่อนว่าตานี่มันไปคู่กับอะไรมันถึงได้มีเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาถ้าไปดูในสิ่งที่ชอบใจก็จะเกิดเรื่องที่น่าพิศสมัยน่าพิศวงน่ารักน่าใคร่เป็นอารมณ์เรียกว่าอิทธารมณ์อารมณ์ที่ต้องการอยากจะเห็นซ้ำอีกนี่ก็เรียกว่าเป็นอิทธารมณ์แต่ถ้าไปเจอในสิ่งที่ไม่ปรารถนาล่ะก็จะเป็นอนิจฐารมณ์นำหน้าอนิจฐารมณ์ก็จะเป็นอานะนั่นแหละนะอานะอิทธารมณ์นั่นแหละอนิจฐารมณ์ก็จะเป็นความไม่ชอบใจแล้วคือไปลงที่ใจนั่นไม่พอใจทั้งที่ทำไมไม่พูดไม่พอตาล่ะเพราะตาไม่มีมันไม่ใช่หน้าที่ของมันที่จะไปรับรู้นะเพียงแต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ในการดูว่าไปเจออะไรมาแล้วก็ไปรายงานให้ใจทราบว่าสิ่งนี้ข้าพเจ้าไม่ชอบนะอันนี้เป็นหน้าที่ของใจคิดหูล่ะตาหูนี่ก็เกี่ยวกับเสียงนะถ้าเสียงดีเสียงเพลงเพราะไม่ตกร่องอย่างนี้ไม่ใช่ว่าฟังเพลงแล้วตกร่องเหมือนสมัยก่อนนี่ใช้แผ่นเสียงนะแผ่นเสียงตกร่องเลยนะบางทีกลับมาที่เดิมตกร่องไปฟังไม่เพราะก็ไม่อยากจะฟังอันนี้ก็เรียกว่าเกิดอนิจฐารมณ์ละเมื่อเกิดอนิจฐารมณ์มันไปไหนก็ไปรายงานใจก็ไม่พอละไม่พอใจเสียงตกร่องเปลี่ยนอย่างนี้นะหรือว่าร้องเพลงผิดคีย์อย่างนี้นะรู้สึกรำคาญเหลือเกินก็ถ้าอันนี้ก็เกิดอนิจฐารมณ์แต่ถ้าสมมติว่าร้องเพลงเพราะเหลือเกินนักร้องไม่ว่าจะเป็นนักร้องชายนักร้องหญิงก็ร้องเพลงเพราะเอามารวมกัน2คนเป็นร้องเพลงคู่ก็เพราะอยู่หรือว่าหลายคนก็ไป10คน20คนเป็นร้อยคนเอามารวมกันเป็นการประสานเสียงกันก็ยังเพราะอยู่อันนี้เกิดอิทธารมณ์ละโอ้โหมีความสุขเหลือเกินเปิดฟังหลายรอบเปิดฟังหลายรอบอันนี้เรียกว่าอิทธารมณ์ไปรายงานที่ไหนหูเนี่ยไปรายงานที่ใจบอกชอบเหลือเกิน
ฟังเพราะเนี่ยทีนี้จมูกก็เหมือนกันเมื่อมีสิ่งที่หน้าแบบมันหอมน้ำหอมชอบใจดอกนี้มันหอมนะเนี่ยดอกไม้ก็มีหลายอย่างนะบางทีก็ถูกอารมณ์คนหนึ่งแต่บางคนก็ไม่ถูกอารมณ์คือมันเหม็นในสิ่งที่ดอกไม้เนี่ยมันเหม็นแต่ว่าคนหนึ่งบอกว่ามันหอมเหลือเกินเหมือนกลิ่นธูปเหมือนกันกลิ่นธูปกลิ่นน้ำหอมเหมือนแอร์รถยนต์นะบางทีคนถ้ามันแพ้แอร์นะเจ้าของบอกว่าโอ้สุดยอดแล้วนะวันเนี้ยกลิ่นหอมมากเลยเนี่ยจะเอารถมารับพระไปเจริญพุทธมนต์ที่บ้านโอ้โหกลิ่นน้ำหอมในรถสุดยอดมากเลยแต่พระบางรูปก็เหม็นเพราะฉะนั้นนี่จะทำยังไงดีไม่ต้องไปพ่นอะไรสักอย่างให้เป็นธรรมชาติไปเลยคือเป็นกลางๆนะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครมันแพ้กลิ่นอะไรบ้างเนี่ยนะแต่บางคนนะโยมปรารถนาดีก็ใช้น้ำยาดับกลิ่นหรือว่าพ่นซะหน่อยพ่นค้างคืนไว้แล้วก็ปิดรถไว้แล้ววันพรุ่งนี้ก็ไปรับพระอย่างนี้นะโอ้เป็นเรื่องเลยนะโยมแทนที่จะไปนั่งสวดมนต์ดีๆเนี่ยนะโอ้พระบาลีก็ผิดถูกมั่งก็เวียนหัวเหลือเกินเวียนหัวจากกลิ่นในรถอะไรเนี่ยก็มีนะแบบนี้นะแต่พระท่านก็ไม่พูดท่านก็เงียบไว้นะเลยมารยาทที่จะไปพูดก็ไม่ได้กลับไปวัดนู่นแหละนะกลับไปวัดก็ไปแก้ไขที่วัดนั่นแหละมียาลมยาดมอะไรไหมก็โอ้โหสารพัดเลยอันนี้ก็มีนะอันนี้ก็กลิ่นลิ้นเหมือนกันถ้าได้ลิ้มรสโอ้โหอร่อยก็พอใจเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่พอลิ้นนะพอใจที่ได้ลิ้มรสเนี่ยนะลิ้นนี่ก็คู่กับรสกายเกี่ยวกับการสัมผัสพอใจว่าสิ่งนี้มันนุ่มมันแข็งมันอ่อนมันร้อนยังไงนี่ใจก็รายงานกายนี่ก็รายงานให้ใจว่ามันร้อนนะอย่างเงี้ยก็รู้เลยกายสัมผัสนุ่มดีนะเนี่ยใจจะรู้หมดเลยอันนี้แหละสิ่งที่เราต้องควรระมัดระวังทุกวันนี้แล้วก็อยู่ที่ในตัวของเรานี่แหละนะโยมเราไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปเสาะแสวงหาว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือภัยอันเกิดจากโน่นเกิดจากนี่จากนั่นนี่ไม่ใช่หรอกเกิดจากตัวเรานี่แหละในกายของเรานี่แหละในตาในหูในจมูกในลิ้นในกายในใจของเรานี่แหละอันนี้แหละแล้วก็คู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็คือรวมแล้ว2อย่าง6 + 6ก็เป็น12เรียกว่าอายตนะภายในแล้วก็อายตนะภายนอกอายตนะภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันอยู่แค่นี้เองที่มันทำให้เราทุกวันเนี่ยอย่างอื่นมันก็ไม่ทุกข์นะถ้าเราวางเฉยซะมันจะเอาความทุกข์ที่ไหนมาเพราะมันเฉยมันก็ทุกข์แบบเฉยถ้าสุขมากแล้วก็ไม่แสดงอาการของความสุขมากก็เป็นอาการกลางๆนะอย่างว่าเสียใจก็ไม่ใช่ดีใจก็ไม่เชิงแต่ความจริงก็ดีใจนั่นแหละก็ยังยิ้มแต่ว่าถ้าเราไปดีใจเกินไปเนี่ยมันถ้าสมมุติว่าสิ่งนั้นมันอันตรธานไปละมันเสื่อมไปละอันนี้แหละพระพุทธเจ้าให้เราระมัดระวังถ้าสิ่งนี้มันหายไปละมันเสียไปละทำไงเรามีรถคันสวยๆซื้อมาเกือบล้านนี่เนี่ยบางทีก็มากกว่านั้นเนี่ยนะอย่างน้อยที่สุดก็6-7 แสนนะรถป้ายแดงเรารักเหลือเกินบางทีแทบจะกางมุ้งให้เลยนะกลัวยุงกัดรถนะล้างทุกวันดูแลทุกวันนี่นะก็เวลามันเสียหายมาเนี่ยเราก็เป็นทุกข์กันเหลือเกินอันนี้ท่านจึงให้อุบายไว้ว่ามันอะไรมันจะเกิดกับสิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นเวลามันเกิดมันสวยได้มันก็ขี้เลยได้มันมาได้มันก็กลับได้มันดีได้มันก็ร้ายได้มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันก็ดับไปเป็นธรรมดาไม่ว่าคนไม่ว่าสิ่งของไม่ว่าสัตว์
สรรพสิ่งในโลกนี้นะไม่มีอะไรที่มันจะเป็นของที่แน่นอนเที่ยงแท้เพราะฉะนั้นใช้มันแต่เราดูแลที่สุดแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปยินดีไปหลงมันมากแต่ก็ไม่ควรจะไปเกลียดไปชังมันเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราใช้อยู่เหมือนกับในตัวของเราเหมือนกันตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงนะรูปรสหูรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่นะก็คือมันก็ต้องอยู่คู่เราไปจนกว่าเราจะจากกันเมื่อเราจากไปแล้วในตาเราก็ไม่ใช้แล้วหูเราก็ไม่ใช้แล้วจมูกลิ้นกายใจมันก็ดับไปหมดเลยเราใช้มันตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันคือมีชีวิตอยู่เนี่ยหมายความว่าลมปราณอะไรต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยเลือดอะไรต่างๆเส้นเอ็นกระดูกเยื่อในสารพัดนะที่เขาพูดว่ากายเยเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสังนะหารูอะไรต่างๆที่เป็นอาการ32ที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โสโครกสกปรกเนี่ยแต่เราก็ใช้ในสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกโสโครกเหล่านี้จะบรรลุธรรมก็ใช้สิ่งเหล่านี้บรรลุจะไม่ดีก็อยู่นี่สิ่งเหล่านี้ที่มันไม่ดีจะเป็นมงคลก็สิ่งอยู่ในสิ่งเหล่านี้ที่มันเป็นมงคลไม่เป็นมงคลก็อยู่ในสิ่งเหล่านี้แหละไม่ต้องไปดูไกลเลยก็คือตัวเราเพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยถ้าเราอยากจะให้เป็นมงคลก็ใช้ตัวเรานี่แหละเข้าไปรับมงคลมาหาใช่เป็นสิ่งที่เราเข้าใจกันไม่ว่าจะต้องทำอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้อันนี้ตามพระพุทธเจ้าสอนนะไม่กระทบใครนะจะต้องไปรับมงคลก่อนถึงจะได้มงคลไม่ใช่ท่านทำความดีเนี่ยท่านทำเดี๋ยวนี้ท่านได้เดี๋ยวนี้เราทั้งหลายทำความดีเราทั้งหลายทำเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้จริงๆท่านฟังธรรมะพุทธเจ้าท่านจะเกิดปีติก็ท่านจะเกิดปีติก็เกิดปีติตอนนี้จริงๆท่านอยากจะให้เกิดปัญญาท่านฟังแล้วท่านไปพินิจพิจารณาตามความจริงแต่ท่านก็จะสว่างในสมองว่าแต่ถ้าไม่สนใจสมองก็ไม่สว่างก็ฟังแล้วก็ฟังเลยไปเลยก็แล้วแต่จะคิดนะว่าเราฟังสิ่งใดก็ตามฟังพระเทศนาธรรมในวันธรรมสวนาหรือว่าวันพระไม่ว่าจะเป็นพระเล็กพระใหญ่พระเล็กก็คือ8ค่ำเนี่ยนะก็มี8ค่ำเท่านั้นแหละพระเล็ก7ค่ำไม่มีแต่พระใหญ่นี่จะมี14ค่ำด้วย15ค่ำด้วยถ้า14ค่ำนี้จะเป็นเดือนแรมนะเขาเรียกว่าบ้านเรานี่จะเป็นเรื่องเดือนแรมเนี่ยถ้าแรม14ค่ำเป็นวันพระนี่เขาว่าดับผลแล้วก็ถ้าเป็นเดือนเพ็ญโหรไม่มีนี่จะดับคือเดือนข้างแรมดับผลก็คือ14ค่ำเป็นวันพระเขาเรียกว่าดับผลบ้านเราเรียกว่าดับผลแต่ทางภาษาภาคกลางไม่รู้นะว่า14ค่ำนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะมาพูดให้กันฟังนะนี่เขาเรียกว่าความรู้เหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะรู้ได้จากการฟังจากการขบคิดแต่ถ้าเราฟังไปแล้วเราไม่รู้จักขบคิดมันก็อย่างนั้นแหละฟังไปก็อย่างนั้นฟังก็เพราะดีนะที่เรามักจะเข้าใจว่าพระรูปนี้เป็นยังไงบ้างพวกเราพระรูปนี้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างบอกว่าท่านเทศสนุกดีท่านเทศเพราะดีมันได้แค่นั้นนะโยมมันได้แค่นั้นจะมีใครสักคนไหมที่ไปพูดว่าท่านพูดแล้วมีสาระอย่างนี้นะเราสามารถอธิบายได้นะยกมาสักข้อทีเนี่ยถ้าอย่างนี้นะเป็นการต่อยอดนี่แล้วท่านก็จะรู้ว่าท่านฟังและท่านฟังถูกไหมฟังแล้วมันถูกไหมถูกที่ท่านพูดมาท่านเทศนามาเมื่อสักครู่นี้ไหมอย่างท่านเทศว่าสัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นชอบความเห็นดีเห็นถูกต้องนี่แหละคำว่าชอบนะแต่ท่านมาตีความนะสมมุติว่าท่านตีความความเห็นชอบแสดงว่าถ้าเราใจของเราชอบเนี่ยก็แสดงว่าเป็นสัมมาทิฏฐิใช่ไหมความจริงไม่ถูกนะความชอบนี่บางทีเราอาจจะไม่ชอบ
ไปชอบในสิ่งที่มันผิดก็ได้เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐินี่ที่ท่านบอกว่าชอบเนี่ยชอบแปลว่าถูกต้องไม่ใช่ชอบนี่หมายความว่าเราชอบใจเรามีอคติถ้าเราชอบใจก็เรียกว่าฉันทาคตินี่ชอบใจถึงจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิไม่ใช่นะแม้แต่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเหมือนกันโดยเฉพาะข้ออุเบกขาเนี่ยพระท่านเพิ่งเทศลงธรรมาสมาหยกเนี่ยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วก็ย้ำอุเบกขานี่อุเบกขาแปลว่าการวางเฉยการวางเฉยไม่ใช่เฉยเมยนะไม่ใช่เห็นคนมีความทุกข์เราก็ยืนดูแล้วก็ยิ้มก็เป็นเรื่องของแกอย่างนี้สมมุตินะฉันไม่เกี่ยวอย่างนี้นะก็พระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่าให้วางเฉยไม่ถูกนะหรือว่าเห็นคนมีความทุกข์นี่ไม่ไปช่วยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความวางเฉยนี่ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าเฉยเมยไม่ใช่อุเบกขาอุเบกขานี่มันต้องใช้ถูกเลยแล้วก็ไปตีความเนี่ยอย่างท่านสาธุชนฟังพระเทศนาแล้วเอามาตีความเนี่ยอาตมาว่าเป็นวิชาที่สนุกที่สุดเลยการตีความนี่แต่ว่าเราจะต้องอยู่ในกรอบอาจจะนอกกรอบไปบ้างเป็นความเห็นพิเศษอย่างเนี้ยอาจจะอนุโลมได้ว่ามีความเห็นอย่างนี้ก็พออนุโลมได้ไม่ใช่ว่าจะบังคับให้อยู่ในกรอบแค่นั้นนี่พระพุทธเจ้านี่ท่านใจกว้างมากนะท่านใจกว้างท่านสามารถให้อธิบายหรือว่าให้วิเคราะห์เลยวิเคราะห์ธรรมที่ตถาคตพูดมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างถูกไหมถูกไหมโยมอย่างนี้นะย้อนถามเนี่ยพระพุทธเจ้าข้าเนี่ยถูกแล้วนี่นะเขาก็สามารถสำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นอันดับแรกเป็นต้นๆเนี่ยนะแล้วก็ไต่เต้าขึ้นไปสกิทาคาอนาคาแล้วก็อรหันต์ไปเรื่อยๆสนุกนะโยมวิชาในวิชาวิเคราะห์ธรรมะนี่สนุกแต่ว่าอย่าวิเคราะห์ตะพึดเลยนะก็คือสติสัมปชัญญะเนี่ยก็ว่ากันไปตามคำแปลนะสติสัมปชัญญะสติคืออะไรใช้ในเวลาไหนอย่างนี้นะแต่เรายกตัวอย่างได้เนี่ยเขาเรียกว่าต่อยอดธรรมะคำว่าสติสัมปชัญญะนี้ออกไปเพื่อความเข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นนะบางทีเราก็เอามาตั้งวิเคราะห์นี่เราจะวิเคราะห์ยังไงบ้างสติใช้ในเวลาไหนอันนี้ก็วิเคราะห์ดูใช้เวลาไหนถ้าเราไม่ใช้แล้วมันจะเป็นยังไงเราใช้แล้วมันจะเป็นยังไงสติสัมปชัญญะนี้ทำไมมาใช้คู่กันอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเอามาขยายใจความเอามาวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราสักแต่ว่าฟังเนี่ยนะเราก็จะได้แค่ฟังก็สนุกดีก็เพราะดีมันไม่ปฏิปต่อนะท่านสาธุชนเพราะฉะนั้นอยากจะให้มันปฏิปต่อนี่จะต้องมีวิชาวิเคราะห์นี่ด้วยเหมือนกับนักธรรมชั้นเอกนะเขาวิชาธรรมะนี่เขาเรียกว่าธรรมวิจารณ์นะโยมธรรมวิจารณ์คือให้วิจารณ์ธรรมะนี่นักธรรมชั้นตรีก็ไม่มีนะธรรมวิจารณ์ไม่มีจะเป็นหลักหัวข้อธรรมะทุกกะคือหมวดสองถ้ามีอุปการะมากสองอย่างหนึ่งสติความระลึกได้สองสัมปชัญญะความรู้ตัวเอาแค่นี้หัวข้อต่อไปก็จะเป็นท่องแต่หัวข้อคำแปลหัวข้อคำแปลหัวข้อคำแปลไปเรื่อยๆจนถึงหมวดเยอะๆนั่นแหละนะเป็นหัวข้อคำแปลหัวข้อคำแปลพอมานักธรรมโทเพิ่มขึ้นมาอีกทีนี้มานักธรรมชั้นเอกนี่นะโอ้โหนี่ใช้คำว่าวิชาวิจารณ์เลยล่ะคือวิจารณ์ธรรมเอาสิ่งเหล่านั้นมาวิจารณ์เช่นเปรียบโลกนี้เหมือนกับราชรถที่โคกพวกคนเขาบกอยู่เนี่ยเอถาปัสสติมังโลกังจิตตังราชรัถูปมังเนี่ยไปจนจบแล้วก็แปลเนี่ยสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้สูทั้งหลายนี่เป็นคำพูดพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่าสูทั้งหลายหมายความว่าทุกคนนะที่เป็นสูทั้งหลายเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายในสูทั้งหลายหมดเลยนะสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรถที่พวกคนเขาบกอยู่แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่เนี่ยนะโอ้เราเอามาวิจารณ์สนุกมากเลยแค่บาทพระคาถานี่เราแปลอย่างนี้นะวิจารณ์กันเป็นหน้าแล้วบางทีก็ได้เยอะนะถ้าวิจารณ์มากไป
เป็น4-5 หน้าเป็นต้นไปสนุกแล้วก็ไปดูนี่มันเป็นสมองของเรากลั่นมาจากคำแปลเหล่านั้นว่ามันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างมาอย่างนี้บางทีก็เอาประสบการณ์ของตัวเองใส่ลงไปด้วยบางคนได้เป็น10 หน้าก็มีในท่านสาธุชนแค่บาทพระบาลีเนี่ยเอทัปปัสสติมังเนี่ยนะเนี่ยแล้วก็ต่อมาท่านจำได้ไหมคนที่เรียนนักธรรมชั้นเอกธรรมศึกษาชั้นเอกต่อมานี่ท่านจะเน้นเรื่องจิตเยจิตตังสัญญเมสันติโมกขันติมาระพันธนาแปลว่าผู้ใดจักระวังจิตผู้นั้นจักพ้นจากบ่วงแห่งมารก็แสดงว่าถ้าใครระวังจิตดูแลมันอย่างดีนะดูแลอย่างไข่ในหินเลยอย่างเนี้ยที่เราชอบพูดกันเนี่ยอย่างดีและปฏิบัติให้ถูกต้องตามนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้พ้นจากบ่วงแห่งมารบ่วงแห่งมารมีอะไรบ้างเนี่ยอธิบายยาวไปเลยนะสาธุชนสนุกเพราะฉะนั้นถ้าเรามาพูดถึงหัวข้อธรรมวันนี้อาตมาได้นำเอาการสัมผัสนะหรือว่าการกระทบเนี่ยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยเอามาพูดแค่นี้มันก็เป็นเรื่องไปหนึ่งเรื่องแล้วก็ถ้าเราไปวิจารณ์เรื่องจิตอีกโอ้โหสนุกเลยล่ะว่าจิตเรานี่มันเดินทางยังไงมันเป็นยังไงบ้างยิ่งเดินทางไปถึงอภิธรรมโอ้จิตนี่แบ่งซอยย่อยไปอีกกุศลจิตอกุศลจิตแล้วมีกี่ดวงเขียนดวงมาด้วยนะเขียนดวงมาด้วยกี่ดวงบางทีก็เป็นสีเขียวสีละหมายไว้จิตตรงนี้เป็นกุศลจิตตรงนี้เป็นอกุศลโสภณจิตอโสภณจิตโสภณก็เป็นสิ่งที่ดีงามมันเป็นกุศลอโสภณจิตก็เป็นอกุศลแสดงว่าจิตไม่ดีนะจิตไม่ดีจิตเสียจิตไม่ปกติเรียกว่าเป็นอกุศลถ้าเป็นกุศลก็เป็นจิตดีจิตใสจิตสว่างจิตสงบจิตสะอาดเนี่ยก็สนุกนะสนุกด้วยได้ความรู้ด้วยเนี่ยคนเราเมื่อเกิดมาในชาตินี้แล้วจะมีอะไรสนุกไปกว่าการเรียนธรรมะนี่ไม่มีแล้วสนุกทางโลกนี่มันเห็นอยู่นะว่าสนุกแป๊บเดียวมันก็มีความทุกข์เลยล่ะแต่ถ้ามาสนุกทางธรรมเนี่ยนะมันสนุกแล้วมันแบบมันสนุกสนานด้วยนะแต่ทางโลกนี่มันสนุกสนานวงเล็บชั่วคราวนะมันสนุกสนานชั่วคราวแต่ว่าทางธรรมะนี่มันเป็นการสนุกที่มันแบบไม่ชั่วคราวสนุกแล้วก็สนุกอีกคิดถึงก็อยากจะปฏิบัติเรื่อยๆอยากจะพูดเรื่อยๆมันไม่มีวันจบนะท่านสาธุชนก็คือพูดไปเรื่อยๆนะเรื่องหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถพูดไปเรื่อยๆขยายใจความไปเรื่อยๆเหมือนเราแต่งกระทู้นะแต่งกระทู้นี่ก็ขยายใจความณบัดนี้จะได้บรรยายขยายใจความอย่างเงี้ยนะกระทู้ขึ้นสุภาษิตบทเดียวนะอัตตาหิอัตโนนาโถแปลว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนคำว่าตนเอาละมาละอธิบายไปเป็นที่พึ่งยังไงแล้วก็จะมีข้อโต้แย้งในนั้นว่าจะจริงหรือเนี่ยถามตัวเองแล้วก็วิจารณ์ในนั้นเลยบอกตอบตัวเองเลยว่าทำไมถึงว่าต้องพึ่งตัวเองแล้วบิดามารดาก็ไม่ได้พึ่งหรืออย่างเนี้ยนะแล้วก็ตอบนั่นหนึ่งแต่ว่าคำว่าพึ่งตัวเองมีความหมายอย่างนี้เราก็จะได้เข้าใจในธรรมะมันเป็นอย่างนี้นี่เองเรียนธรรมะนี่สนุกเพราะฉะนั้นความสนุกสนานมันก็มีวันหมดได้เหมือนกับหมดเวลาแล้วในขณะนี้ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุแห่งนี้เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับขอนำรายการนี้จากลาท่านผู้ฟังไปก่อนจนกว่าเราจะพบกันใหม่ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร ขณะนี้ท่านกำลัง
ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์สมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาธิวากรคติยสิริพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดบ้านแพะและคณะกฐินผ้าป่าสามัคคีกรุงเทพเชียงใหม่ได้ทำการบูรณะวิหารทรงล้านนาหลังคามุงกระเบื้องดินขอประดับช่อฟ้าปานลมทำด้วยไม้สักลงทุนทรัพย์ทั้งสิ้นจำนวน 2,319,600 บาทถ้วนและได้ทำการก่อสร้างอุโบสถเสร็จสิ้นเมื่อปี 2561 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมจะจัดงานผูกพัทสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตบัดนี้การบูรณะวิหารล้านนาและการก่อสร้างอุโบสถได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นสมควรให้มีการสมโภชเฉลิมฉลองเพื่อแสดงออกถึงความปีติยินดีเป็นไปตามประเพณีนิยมและเพื่อจักได้ถวายเป็นถาวรวัตถุไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไปกำหนดการวันที่ 1 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาคณะศรัทธาวัดบ้านแพะตกแต่งดาเครื่องไทยทานพระสงฆ์จำนวน 10 รูปสวดมาติกาทำบุญทักษิณานุปทานเวลา 19 นาฬิกาพระสงฆ์จำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันสมโภชพระพุทธรูปวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา 39 นาทีพระสงฆ์จำนวน 29 รูปเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปอาราธนาหัววัดต่างๆทั้งในอำเภอและต่างอำเภอแห่ต้นโคทานเข้าร่วมทำบุญตลอดวันที่ 4 เมษายน เวลา 13 นาฬิกาทำพิธีตัดหวายลูกนิมิตถวายไทยทานพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีในโอกาสอันเป็นมงคลนี้จึงขอเชิญท่านไปร่วมทำบุญอนุโมทนากับข้าพเจ้าทั้งหลายตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันงานนี้มีมโหรสพตามสมควรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยเจ้าสามประการพระรัตนตรัยองค์ที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยองค์ที่สองคือพระธรรมเจ้าพระรัตนตรัยองค์ที่สามคือพระอริยสังฆเจ้าพระพุทธเจ้าได้เสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกใบนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือสัตวโลกทุกผู้ทุกนามคือได้พบแนวทางแห่งการดำเนินชีวิต ได้ปฏิบัติทำข้อคิดข้อวัดปฏิบัติที่ถูกต้องโดยที่พระพุทธองค์นั้นมีพระมหากรุณาธิคุณที่จะช่วยเหลือสัตวโลกคือพ้นจากความทุกข์ทุกผู้ทุกนามบ่ได้เลือกชั้นวรรณะพระปัญญาธิคุณพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรมอันลึกซึ้งโดยการสั่งสมปัญญาปารมีมาหลายร้อยหลายพันชาติธรรมะทั้งหลายที่ได้จารึกในพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์เป็นคำสอนของพระพุทธองค์
อันนี้เป็นพระปัญญาที่คุณของพระพุทธองค์พระบริสุทธิ์ที่คุณพระพุทธองค์นั้นมีความบริสุทธิ์ในพระหฤทัยของพระองค์บ่มีกิเลสบ่มีความโลภความโกรธความหลงพระพุทธองค์ได้ตรัสเทศนาสั่งสอนจะใดก็ประพฤติเช่นนั้นเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างพระพุทธองค์ประพฤติปฏิบัติตนเป็นลักษณะแบบใดก็เทศนาสั่งสอนเป็นเช่นนั้นในส่วนของพระธรรมที่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ก็เป็นพระธรรมที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอันมาจากพระหฤทัยอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าพระธรรมนั้นจะเป็นสภาพรักษาผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามบ่ฮือตกไปในทางที่ชั่วพระอริยสงฆ์ทั้งหลายอันมีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้นได้เลื่อมใสศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เสียสละครอบครัวได้เสียสละความสุขแบบคฤหัสถ์วิสัยได้ออกประพฤติปฏิบัติตามจนได้บรรลุธรรมจันใดจันหนึ่งแล้วก็ได้เอาธรรมะคำสั่งสอนที่ตนเองได้ประพฤติปฏิบัติได้ศึกษาห้ำเฮียนรุ่นต่อรุ่นได้นำมาเผยแผ่ให้ศรัทธาประชาชนพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาได้ฮู้ได้เข้าใจข้าพระพุทธเจ้าขอเคารพนอบน้อมกราบไหว้แตบไต่ไหวสาพระรัตนตรัยเจ้าถึงสามประการคือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าด้วยความเคารพสักการะเป็นอย่างยิ่งขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการตลอดถึงพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยจุตนจุองค์ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญที่รับฟังคลื่นสถานีวิทยุคลื่น FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เป็นคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ถ่ายทอดจากวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นับต่อจากนี้ไปอาตมาภาพพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรสำนักวัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ขอนำรายการเสียงธรรมจากวัดพระสิงห์ได้นำมาเสนอให้กับท่านสาธุชนนักศีลนักบุญทั้งหลายได้รับฟังได้พินิจพิจารณาเพื่อที่จะให้เกิดความเรียกว่าเป็นปัญญาปารมีธรรมอันเกิดจากการฟังเมื่อได้ฟังได้เข้าใจแล้วก็จะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันอันจะก่อให้เกิดความสุขเป็นความสุขตึงทางกายและก็เป็นความสุขตึงทางใจเป็นความสุขที่มั่นคงถาวรยั่งยืนบ่สามารถที่จะมีสิ่งใดมาลบล้างความสุขนี้ออกไปจากตัวเฮาได้ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารายการเสียงธรรมจากวัดพระสิงห์ก็จะมีทุกวันพัดเวลา 10 โมงเป็นต้นไปแล้วก็เป็นรายการที่ได้รับความเมตตาจากทางสถานีวิทยุ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ได้ให้เวลาได้ให้โอกาสแก่อาตมาภาพได้นำเอาสาระธรรม มานำเสนอให้กับท่านสาธุชนได้พินิจพิจารณาในช่วงต้นนี้ก็ขอโอกาสกับศรัทธาญาติโยม
ได้ประชาสัมพันธ์ในงานบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพท่านอาจารย์ท่านพระครูปฏิภาณธรรมวิสิทธิ์หลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสวัดพวกแต้มอดีตเจ้าอาวาสตำบลพระสิงห์เขตหนึ่งวัดพวกแต้มนั้นจะอยู่ใกล้กับประตูสวนปรุงจะอยู่ตรงกันข้ามกับวัดพวกหงส์วัดพวกแต้มมีศรัทธานักศีลนักบุญเป็นจำนวนนักเป็นชุมชนใหญ่ในแถบนั้นหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมวิสิทธิ์นามเดิมว่าเนตรสิริจันโทได้บวชเป็นสามเณรได้เป็กเป็นตู้เจ้าดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพวกแต้มมาเป็นเวลาเมินเมื่อได้ดำรงตำแหน่งดำรงอายุมาพอสมควร ท่านอาจารย์ท่านพระครูเปิ้นก็อาพาธอาพาธเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ได้มรณภาพที่กุฏิเป็นกุฏิเจ้าอาวาสเมื่อได้มรณภาพแล้วต่างคณะสงฆ์วัดพวกแต้มศิษยานุศิษย์ญาติพี่น้องก็ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมามีการประกอบพิธีทำบุญ7 วันทำบุญ50 วันทำบุญ100 วันมาตามลำดับแล้วได้มีการประชุมคณะกรรมการอันประกอบไปโดยฝ่ายคณะสงฆ์คณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ตลอดถึงบรรดาญาติพี่น้องก็ได้มีความหั่นพ้องต้องตามกันที่จะประกอบบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูปฏิภาณธรรมวิสิทธิ์ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ก็คือวันที่4ที่5ที่6ในวันที่4ที่5ที่6นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่4จะเตรียมสถานที่ก็เริ่มตั้งแต่วันที่2ที่3เป็นต้นไปละเตรียมสถานที่เรียบร้อยก็จะได้อัญเชิญสรีระร่างของท่านพระครูมานอนบนปราสาทนกหัสดีลิงปราสาทนกหัสดีลิงนี้ได้รับความเมตตาจากครูบาหลวงวัดเกาะกลางได้เป็นศาลาเก้าจะได้ประกอบเอาปราสาทนกหัสดีลิงมาตั้งที่บริเวณวัดพวกแต้มเมื่อได้อัญเชิญสรีระร่างของท่านพระครูมาตั้งบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลบนปราสาทนกหัสดีลิงแล้วก็จะบำเพ็ญกุศลวันที่4วันที่5แล้วก็วันที่6เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเราก็จะได้ปากันจุงจักลากสังขารสรีระสังขารของท่านพระครูจากวัดพวกแต้มผ่านถนน3 ล้านผ่านประตูสวนปรุงออกไปผ่านถนนทิพเนตรเข้าสู่สุสานประตูไหยานอกจากนั้นก็จะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นตามลำดับต่อไปอันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์คือพอออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญทั้งหลายได้รับทราบได้ร่วมทำบุญในการพระราชทานเพลิงศพของท่านพระครูเมื่อยังมีชีวิตอยู่
ก็ได้เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งมีบทบาทในการดูแลวัดวาอารามโดยเฉพาะวัดพวกแต้มก็ได้ทนุบำรุงรักษา เสนาสนะโบสถ์วิหารกุฏิศาลาคือมีความงดงามมีความร่มรื่นนอกจากนั้น ท่านพระครูเป็นพระที่มีความรู้ต่างนวัตกรรมก็คือมีความชำนาญในการต้องดอกตองออกมาเป็นรูปชัดนะเป็นรูปชัดที่ตั้งอยู่ยอดเจดีย์เป็นรูปชัดที่ตั้งอยู่หลังคาวิหารศาลาแล้วก็ทำสัปปทนทองเหลืองนะสำหรับกั้นตั้งอยู่บนรูปหล่อของครูบาอาจารย์พระมหาเถระหรือกันอยู่เหนือเศียรของพระพุทธรูปในแต่ละวัดแต่ละวาท่านพระครูเปิ่นมีความชำนาญในเรื่องนี้นอกจากนั้นแล้วท่านพระครูก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขตหนึ่งดำรงตำแหน่งต่อจากท่านพระครูสิทธิวรคุณหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขตหนึ่งวัดเมธังท่านพระครูก็ได้สืบสารตามฮีตตามหอยที่ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติมานอกจากนั้นแต่ละปีในช่วงหน้าหนาวท่านพระครูที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาเป็นประจำก็คือได้นำเอาเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องกันหนาวเสื้อผ้าผ้าห่มไปแจกให้กับผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ที่อยู่ไกลตามห้วยตามดอยได้ประพฤติปฏิบัติมาเป็นประจำโดยน้ำใจอันมีความเมตตาต่อเปื้อนมนุษย์ผู้ด้อยโอกาสก็ได้แบ่งปันความสุขจากในเมืองไปสู่ยอดดอยเป็นกิจวัตรที่ท่านพระครูได้ประพฤติปฏิบัติพร้อมกับเปื้อนสหายธรรมวัดวาอารามต่างๆที่สนิทสนมกันก็ปากันไปก็ถือว่าท่านพระครูได้ทำประโยชน์ถึงต่อพระศาสนาวัดวาอารามในการมีส่วนที่ได้ทำให้เกิดความงดงามในส่วนของเจดีย์วิหารที่ได้สร้างเป็นคนที่มีฝีมือทำชัดนอกจากนั้นแล้ว การที่ท่านพระครูได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลพระสิงห์ก็ถือว่าได้สนองงานด้านการปกครองดูแลวัดวาอารามในตำบลพระสิงห์เขตหนึ่งคือมีความเรียกว่าคือมีความสงบเรียบร้อยนะได้แจ้งข่าวสารทางการพระศาสนาคือเจ้าอาวาสแต่ละวัดได้รับทราบแล้วก็ได้นำพาการปกครองการเป็นไปตามกฎตามระเบียบของมหาเถรสมาคมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในช่วงที่ท่านพระครูดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขตหนึ่งอันนี้ก็เป็นคุณูปการพระมหาเถระรูปหนึ่งได้ออกบวชในพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้ช่วยเหลืองานพระศาสนาได้เป็นปฏิฆาหกในส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ศรัทธาญาติโยมได้มาทำบุญแล้วก็ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเป็นเวลา49 พรรษานะ49 พรรษา70 ปีนะท่านพระครูมีอายุได้70 ปีได้บวชเป็น
ตุเจ้า49พรรษาก็ถือว่าเป็นพระมหาเถระน่าเคารพเริ่มใสรูปหนึ่งก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมได้ร่วมทำบุญกันเนอะในช่วงวันที่4ที่5ที่6หรือจะไปร่วมทำบุญในช่วงนี้ก็ได้นะก็ได้ทำบุญในการหอมปอยล้อนะก็คือการจักลากปราสาทนกหัสดีลิงอาจจะร่วมทำบุญหอมในส่วนของนกหัสดีลิงปราสาทนกหัสดีลิงก็ได้หรือจะหอมร่วมทำบุญในส่วนของผ้าไตรที่จะถวายพระสงฆ์เป็นผ้าบังสกุลก็ได้หรือจะปูจาเป็นเจ้าภาพหลัวก็ได้หรือจะเป็นเจ้าภาพเครื่องไตรยตานก็ได้เนิ่นศรัทธาญาติโยมไตรยตานนั้นก็ได้ประชาสัมพันธ์ตึงปัจจัยถวายพระสงฆ์ตึงผ้าไตรตึงเครื่องไตรยตานที่จะถวายพระสงฆ์ก็ชุดละ4,000 บาทถ้าแยกย่อยไปก็จะเป็นผ้าไตรชุดละ1,000ปัจจัยถวายพระสงฆ์รูปละ 2,000 บาทนอกจากนั้นก็ได้ทำไทยทานที่เป็นดอกตองนี้เป็นดอกไม้เจ้าบ้านพวกแต้มเปิ้นทำกันนะมีความงดงามก็จะทำเป็นสังฆทาน ถวายพระสงฆ์ในพิธีเพราะฉะนั้นก็เจริญพรให้ศรัทธาญาติโยมไผที่มีความประสงค์จะร่วมทำบุญในครั้งนี้ก็ไปติดต่อได้ที่วัดพวกแต้มก็ได้เนอะหรือจะมาทำบุญที่อาตมาภาพพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรวัดพระสิงห์ก็ได้นะหรือจะโทรติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์เบอร์089-264-2485ขอทวนอีกครั้งหนึ่งเนอะเบอร์โทรศัพท์เบอร์089-264-2485เบอร์089-264-2485โทรศัพท์ติดต่อมาได้แล้วก็จะได้บอกเบอร์ธนาคารเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยได้เปิดไว้สำหรับการทำบุญงานศพของท่านพระครูโดยเฉพาะก็สามารถโอนปัจจัยเข้าในบัญชีธนาคารแล้วก็ได้บอกชื่อนามสกุลเพื่อจะได้บันทึกลงในบัญชีแล้วก็จะได้ออกใบอนุโมทนาคือกับท่านสาธุชนที่ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ก็ขอบอกบุญบอกกุศลเนอะเป็นการทำบุญพระมหาเถระ ซึ่งเหมือนก็จะมีครั้งหนึ่งบ่มีบ่อยในที่เขาจะได้มีโอกาสทำบุญโดยเฉพาะร่วมทำบุญนกปราสาทนกหัสดีลิงก็ดีได้ถวายผ้าไตรผ้าบังสกุลก็ดีหรือจะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพไตรยตานถวายพระสงฆ์ในพิธีก็ดีเขาก็ถือว่าได้มีส่วนในร่วมทำบุญหรือจะร่วมทำบุญเล็กๆน้อยๆตามกำลังศรัทธาก็ได้อาจจะไปผ่านมาทางประตูส่วนปรุงอาจจะแวะเข้าที่วัดพวกแต้มไปกราบสรีระร่างของท่านพระครูแล้วก็ร่วมทำบุญก็ได้ช่วงนี้จะมีศรัทธาวัดพวกแต้ม เปิ้นได้มาร่วมการเตรียมงานก็จะมีจัดดอกไม้แปลงไม้จันทร์แปลงสิ่งที่จะเข้าร่วมขบวนนอกจากนั้นก็มีการประดับตกแต่งวัดวาอารามก็จะเป็นสิ่งที่งดงามคือเฮาท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณาได้ร่วมทำบุญก็ถือว่าเป็นโอกาส
บุญบาเป็นโอกาสบุญโอกาสกุศลเนอศรัทธาญาติโยมที่เราจะได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ก็ขอน้อมเจริญพรศรัทธาญาติโยมในช่วงวันที่4ที่5ที่6ในส่วนของกำหนดการประกอบพิธีบำเพ็ญบุญนั้นก็จะมีอยู่ในช่วงประมาณ9 โมงเป็นต้นไปช่วงเจ้าทุกวันก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์พระมหาเจ้าคณะพระสังฆาธิการได้มาสวดพุทธมนต์รับไทยทานเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของท่านพระครูหลังจากนั้นตอนมะค่ำมะแรงก็จะมีการเทศนาโดยพระมหาเถรแล้วก็ได้นิมนต์พระมหาเถระนักเทศน์ได้มาเทศน์ได้มาอู้เสร็จเรียบร้อยก็จะได้สวดอภิธรรมน้อมนำบุญกุศลทั้งหลายอุทิศแด่ดวงวิญญาณของท่านอาจารย์ท่านพระครูปฏิภาณธรรมวิสิทธิ์ทุกคืนก็คืนวันที่4และคืนวันที่5แค่2 วันเนอะก็ขอในโอกาสนี้ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญทั้งหลายได้ร่วมทำบุญในโอกาสงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูปฏิภาณธรรมวิสิทธิ์อดีตเจ้าอาวาสวัดพวกแต้ม อดีตเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต1ตามวันตามเวลาที่ได้เจริญพรไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในสรีระร่างขาในสรีระสังขารของเฮาตั้นทั้งหลายก็คือในรูปร่างหน้าตาในร่างกายของเฮานั้นมีสิ่งหนึ่งที่เฮาถือว่าเป็นอายตนะเป็นอายตนะภายในอายตนะภายในร่างกายของเฮาที่ทำให้เกิดความติดใจความชอบใจก็คือลิ้นลิ้นเฮาใจศัพท์เป็นภาษาบาลีว่าใจศัพท์เป็นภาษาบาลีที่เป็นอายตนะภายในก็มีตาหูจมูกลิ้นลิ้นกายใจอายตนะภายในถึง6 อย่างนี้เป็นทำให้เป็นอวัยวะที่ทำให้เจ้าของร่างกายนั้นเกิดความชอบเกิดความประทับใจเกิดเวทนาความรู้สึกเมื่อเกิดเวทนาความรู้สึกแล้วสิ่งตัวมาถ้าเป็นสิ่งที่ประทับใจเป็นอารมณ์ที่ปรารถนาเฮาก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดตัณหาความอยากขึ้นมาลิ้นนั้นโดยปกติก็จะมีหน้าที่ในการรับรสอาหารเครื่องดื่มต่างๆที่เฮาได้กินได้บริโภคการที่เฮาได้รับประทานอาหารได้ดื่มเครื่องดื่มถึงวันละ3 มื้อในส่วนของอาหารหรือบางทีบางครั้งก็นักกว่านั้นในส่วนของน้ำดื่มเครื่องดื่มเฮาก็ดื่มเฮาก็กินเป็นเวลาวันละหลายครั้งน้ำนี่ก็ถือว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่เฮาจะต้องดื่มเข้าไปบางทีน้ำโดยน้ำเปล่าถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ก็บ่มีสิ่งเจือปนแต่ถ้าเครื่องดื่มอย่างเช่นกาแฟชาตลอดถึงน้ำหวานที่เฮาชอบดื่มกันรวมไปถึงเหล้าเมลัยเบียร์ต่างๆอันนี้ก็มีความเรียกว่าทำให้คนเฮานั้นเกิดความติดใจจากการได้ดื่มเครื่องดื่มต่างหลายเหล่านั้นรวมทั้งอาหารก็โดยการผ่านลิ้นเพราะฉะนั้นลิ้นนั้น
นอกจากจะเป็นเรียกว่าเป็นอายตนะภายในที่รับรสจากสิ่งภายนอกก็ทำให้เกิดกิเลสตัณหากับเจ้าของร่างกายคือตัวตนเฮานั้นส่วนหนึ่งแล้วก็แห่งประการหนึ่งก็สิ่งที่เฮามักจะได้ยินได้ฟังกันก็คือสาลิกาลิ้นทองมีคำหนึ่งเป็นสำนวนไทยสาลิกาลิ้นทองสาลิกานี้เป็นชื่อของนกแต่ว่านกนั้นได้ห้องเสียงเพราะได้อูคนที่ฝึกก็จะเป็นนกที่อูเรียนแบบจากคนก็ทำให้คนทั้งหลายนั้นติดใจในเสียงนั้นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของลิ้นอันหนึ่งก็คือการเวลาคนเฮาเปล่งเสียงออกมาจากลำคอก็จำเป็นจะต้องใจลิ้นใจลิ้นเป็นส่วนที่ทำให้เกิดเสียงเวลาเฮาอู้นี่ศรัทธาญาติโยมลองสังเกตพอเนอะเวลาเฮาอู้นั้นลิ้นก็จะกระดกไปตามเสียงที่เฮาได้สั่งเปล่งออกมาอย่างคณะที่อาตมากำลังอู้กำลังจ่าให้ศรัทธาญาติโยมอู้กำใดออกมาลิ้นเปิ้นก็จะดัดจะแปลงไปตามกำอู้ของเฮาบางทีก็ขึ้นบางทีก็ลงบางทีก็งอบางทีก็กระดิกไปมาอันนี้เป็นส่วนของลิ้นเพราะฉะนั้นกำอูกำจาทุกคำจะเป็นกำหยาบจะเป็นกำแข็งกระด้างจะเป็นกำอ่อนหวานก็เพราะกำอูก็เพราะลิ้นในศรัทธาญาติโยมกำอูที่เขาเปล่งออกมาได้เสียงไพเราะเพราะพริ้งก็เพราะว่าลิ้นอย่างออกเสียงรอนี่เขาก็ต้องเอาลิ้นกระดกได้สั่นเป็นรอเรือนะถ้ารอลิงก็บ่ต้องลั่นลิ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของลิ้นเพราะฉะนั้นความสำคัญของลิ้นนั้นประการที่หนึ่งก็คือรับรสความเปรี้ยวความหวานความมันความเค็มจากสิ่งที่เฮาเข้าไปสู่ร่างกายอาจจะเป็นอาหารเครื่องดื่มต่างๆก็ทำให้เกิดความประทับใจในการคบเคี้ยวในการรับประทานในการกินอย่างเฮาหันคนที่เปิดทำอาหารมีนักชิมที่กินเข้าไปในปากแล้วเคี้ยวอยู่หันช่วงที่เคี้ยวอาหารนั้นก็ทำให้ลิ้นได้รับรสอร่อยรสหวานรสมันรสเค็มก็ก่อให้เกิดความติดใจเพราะฉะนั้นเราจะหันว่าในส่วนของร้านอาหารร้านเครื่องดื่มบ่ว่าจะไปตั้งอยู่ที่ไหนบางทีไปตั้งอยู่ในห้วยในป่าตั้งอยู่ไกลเวียงแต่ด้วยความอยากความประทับใจในรถคนตั้งหลายก็มักจะขับรถไปชิมไปกินได้ถึงบรรยากาศได้ถึงรสของอาหารอย่างเป็นต้นเฮาถือว่าในส่วนของสิ่งที่เกิดความผูกพันสิ่งที่เป็นความประทับใจหรือบางทีเฮาก็เรียกว่าตัณหาเกิดจากลิ้นในส่วนของรับรสแล้วก็เกิดตัณหาในส่วนหนึ่งก็คือกำอู้ที่บอกว่าเป็นสำนวนว่าสาลิกาลิ้นทองเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายการที่เฮาจะได้ยินส่วนหนึ่งก็คือกำอู้กำจาของคนที่มาอู้ต่อเฮานั้นแต่ละวันก็มีหลายจำพวกนะบางคนก็มีความปรารถนาดีบางคนก็มีความปรารถนาให้มีความหวังดีประสงค์ให้ก็ทำให้หลายคน
เกิดความหลงไหลนะเกิดความประทับใจในกำอูกำจาเหล่านั้นเปิ้นสรรเสริญเยินยอเมื่อถูกสรรเสริญเยินยอปกเรียกว่าสรรเสริญเยินยอปอบนะสรรเสริญเยินยอปอปั้นก็ทำให้บุคคลนั้นยอมฮือทุกอย่างนะอย่างเปิ้นเล่าขานกันนะปอจายจีบแม่ยิงก็สรรเสริญเยินยอแม่ยิงจีบปอจายก็โดยการสรรเสริญเยินยอก็ทำให้บุคคลนั้นตายใจนะมีอะหยังก็ฮือเปิ้นหมดหรือบางทีคนที่มีความมีความที่จะหลอกจะลวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะก็มักจะสรรเสริญเยินยอปอปั้นแล้วก็บุคคลนั้นก็ยอมฮือทุกสิ่งทุกอย่างตัวอย่างที่เฮาหันได้ชัดที่สุดก็คือคนที่มีเงินมีทองคนที่มีเงินมีทองมักจะมีคนทั้งหลายนะได้ไปสรรเสริญเยินยอปอปั้นว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้องกันเมื่ออูไปอูมาแล้วก็มักจะขอยืมเงินมักจะขอนั่นขอนี่อันนี้ก็ถือว่าคนที่ตั้งหลายเฮาตั้งหลายต้องระมัดระวังในเรื่องกรรมอู่เนศทายาติโยมเพราะฉะนั้นจะมีกรรมที่เปิ้นเตือนสติบยามมั่งมีเงินทองคนที่แสดงตัวว่าเป็นพวกพ้องเป็นเปื้อนย่อมจะมีนักในยามยากจนคนตั้งหลายเหล่านั้นก็จะตีจากไปไม่ยอมรับความเป็นพวกเป็นเปื้อนเป็นพี่เป็นน้องอันนี้เขาถือว่าเป็นธรรมดาของโลกอย่างเขาหันข่าวคราวมีคนถูกลอตเตอรี่มีเงินเป็นจำนวนหลายล้านคนบุคคลตั้งหลายเหล่านั้นก็มักจะไปหาแล้วก็ไปไปให้กำลังใจเจ้าของบ้านในฐานะที่ได้ถูกลอตเตอรี่ก็จำเป็นจะต้องเลี้ยงไปเลี้ยงฉลองจากวันก็เป็นติดเป็นสัปดาห์บางทีกว่าจะหายไปบ่มีคนมาก็เป็นเวลาเหมือนก็หมดเงินไปนักบางทีคนเฮาก็จะมักจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้คนที่มั่งมีคนที่มีเงินมีทองเมื่อเป็นลักษณะแบบนี้ก็จำเป็นจะต้องระวังตัวไว้ตั้งสติไว้ให้ดีคำประจบคำเยินยอคำสรรเสริญส่วนใหญ่แล้ว ก็จะมักเรียกว่าเคลือบไปโดยยาพิษต้องนักแน่นฟังหูไว้หูดูฮือแน่ใจใคร่ครวญจนแน่ใจว่าคนที่อูนั้นเป็นมิตรแท้เป็นผู้ที่บ่เคยทอดทิ้งตนมาก่อนในยามที่ตัวเองยากจนและในยามที่ตนเองบ้างมีก็ต้องระมัดระวังเนอะบางทีคนที่ชอบอูก็มีนักมาสนิทสนมแบบไว้วางใจแต่ถ้าคนไหนที่เป็นเปื้อนเฮาสนิทสนมกันมาก่อนยามบ่มีก็เป็นเปื้อนกันยามมีเฮาจะไปลืมเปิ้นบางทีคนมีแล้วมั่งมีแล้วก็ลืมเปื้อนที่ตุกจนตัวกันพอเงินเหล่านั้นหมดไปแล้วบางทีจะปิกไปคบกันคนที่ถูกทิ้งเมื่อเฮาร่ำรวยแล้วก็บางทีก็คบกันบ่สนิทใจก็จะต้องระมัดระวังในสิ่งต่างหลายเหล่านี้เฮาก็ต้องดูว่าคนนั้นจะมาคบเฮาแบบผิวเผินหรือคบกันแบบมีไมตรีจิตอูจาพาทีช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามอัตภาพอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เฮาตั้งหลายควรระมัดระวังลิ้นของคนนั้นเปิ้นบอกว่า
เจื้อได้พ่องบ่เจื้อได้พ่องคนที่เจื้อลิ้นของคนอื่นโดยง่ายนั้นก็จะเสียใจเสียตัวแล้วก็หมดตัวหมดพวกก็มีเป็นจำนวนนักต่อนักเพราะฉะนั้นเฮาท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นสัตว์สังคมอยู่ในสังคมเฮาก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องต่างหลายเหล่านี้มีเรื่องเล่าศรัทธาญาติโยมเรื่องเล่าก็คือมีเศรษฐีคนหนึ่งเศรษฐีคนนี้ได้เข้าไปหาหลวงพ่อที่ตนเองเคารพนับถือก่อนหน้าที่จะเป็นเศรษฐีนั่นก็ได้ประกอบอาชีพก็ตามอัตภาพแต่เมื่อได้เข้าไปหาหลวงพ่อคนที่ตนเองเคารพนับถือแล้วก็ได้ขอคาถาที่จะบันดาลให้เกิดโชคลาภสักบทหนึ่งก็ได้ขอหลวงพ่อมองเขาแล้วก็นั่งนึกอยู่พักหนึ่งแล้วก็ตอบเขาไปว่าอ้อปออกเฮ้ยที่มาขอกาถานั้นก็ดีอยู่นะก็ดีอยู่แต่ถ้าจะฮือดีต้องทำตามคาถานั้นตัวแล้วจะทำได้ก่อนปัจจัยคนนั้นก็บอกว่าได้ครับผมมาหาหลวงพ่อนี่ก็อยากจะได้คาถาถ้าหลวงพ่อฮือคาถาผมก็จะท่องฮือขึ้นใจแล้วก็ถ้าคาถานั้นมันเป็นสิ่งที่ผมจะต้องประพฤติปฏิบัติ ผมก็จะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติโดยความเคารพด้วยความเลื่อมใสด้วยความศรัทธาในหลวงพ่อที่ฮือคาถาฮือข้อคิดฮือข้อวัดปฏิบัติหลวงพ่อก็ได้ฮือคาถาแก้ปัจจัยคนนั้นว่ามี4 กรรมเนอะอุอากาสะพอหลวงพ่อบอกว่าคาถานี้เป็นคาถาหัวใจเศรษฐีฮือจำไว้เนอะอุอากาสะแล้วก็จะต้องภาวนาวันละ2 ครั้งตอนเช้าครั้งหนึ่งก่อนนอนครั้งหนึ่งแล้วก็ หลวงพ่อก็บอกทวนแห่งกรรมล้ออุอากาสะปัจจัยคนนั้นก็ว่าตัวจนคล่องปากแล้วก็ปัจจัยก็ถามหลวงพ่อต่อไปว่าสิ่งที่ผมจะต้องทำกำกับคาถานี้มีอะไรอย่างพ้องครับหลวงพ่อก็บอกว่าคาถานี้เป็นของพระพุทธเจ้าเนอะคำว่าอุก็คือต้องขยันทำมาหากินจะไปขี้ค้านอาก็คือจะต้องรักษาทรัพย์ที่หามาได้จะไปฮือแตกหักเสียหายก่อนเวลาอันควรอันที่ 3ก็คือกะจะต้องคบเปื้อนที่ดีมีกู้ครองที่ดีๆแล้วประการที่ 3ก็คือสะตัวนี้ต้องใช้จ่ายแต่พอดีต้องหู้จักกินต้องหู้จักใจจะไปสุรุ่ยสุร่ายจำเป็นที่เฮาจะต้องประหยัดแล้วก็ถ้าหากว่าทำได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็จะเป็นเศรษฐีในบัดจ้า ปรากฏว่าบุคคลปัจจัยคนนั้นก็ได้ทำตามที่หลวงพ่อพร้อมกับได้กลับบ้านก่อนนอนก็ได้ประนมมือว่าคาถาอุอากาสะหลายครั้งหลายคราวหลายเที่ยวตื่นเช้าขึ้นมาก็ภาวนาท่องคาถาเสร็จเรียบร้อยก็ไปทำงานเขาเริ่มปฏิบัติตามข้อปฏิบัติตามที่หลวงพ่อได้บอกตามคาถานั้นก็คือได้มีความขยันในทำมาหากินบัเน็ตบัเนยรักษาทรัพย์สินที่ตนเองได้เสาะหาว่ามาทุกสิ่งทุกอย่างก็ฮือใจตามอายุไขบ่ฮือแตกหักบ่ฮือเสียหายก่อนเวลาอันควรแล้วก็เงินทองที่หามาได้ก็รักษาไว้ฮือดีๆ บ่ได้ฮือรั่วไหลไปตามสิ่งที่เป็นอบายมุข
บอกว่าจะเป็นการกินเหล้ายาป่าปิงการไปเอวส่วนเสเฮฮาการไปหั่นไปนี่นะก็ระมัดระวังคบเปื้อนตีดีๆแล้วก็ได้กู้ครองตีดีเข้าใจในแนวต่างเดียวกันพร้อมกับนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่หามาได้เงินทองที่มีอยู่ก็คือหู้จักใจพอดิบพอดีบัสุรุ่ยสุรายเกินไปแล้วก็ใจจ่ายคือตามฐานะก็ปรากฏว่าบ่เมินเท่าใดเงินทองที่เก็บหอมรอมริบไว้ก็สามารถตั้งตัวได้ในที่สุดเมื่อมีเงินทุนนักแล้วก็ได้ไปค้าขายต่างถิ่นขยายสาขาขยายกิจการไปทำอย่างอื่นจนกลายเป็นเศรษฐีไปในที่สุด เมื่อประจายคนนั้นได้ทำงานตามคาถาที่หลวงพ่อได้บอกเป็นเวลา10 กว่าปีมาก็ปรากฏว่าได้มีฐานะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเมื่อฐานะร่ำรวยได้แปลงบ้านแปลงจองมีรถลาหลายกันก็ปรากฏว่ามีเพื่อนฝูงมีมิตรสหายเดิมตีจากไปในสมัยในสมัยยากจนก็แวะเวียนเข้ามาเมื่อมาถึงก็ต่างสรรเสริญเยินยอเศรษฐีต่างๆนานาแล้วก็ขออาศัยอยู่พ่องขอกู้ยืมเงินพ่องขอเงินไปเป็นทุนขอเงินไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บพ่องสุดแต่จะอ้างเศรษฐีก็ฮือไปทุกราย ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อคนทั้งหลายเหล่านั้นมาสรรเสริญเยินยอว่าเป็นคนใจบุญเป็นคนใจดีเศรษฐีก็ยิ่งปลื้มใจก็ฮือกู้เงินกู้ทองไปพ่องบางทีก็บ่คิดหน้าบ่คิดหลังจนเงินทองที่ได้เก็บหอมรอมริบไว้นั้นเริ่มร่อยหล่อลงฐานะก็เริ่มย่ำแย่ลงเศรษฐีมีคนใจที่เป็นคนเก่าคนแก่คนหนึ่งเป็นคนซื่อสัตย์ทำงานกับเศรษฐีมาเมินแต่ก็บักกล้าเตือนเศรษฐีในเรื่องที่ว่าแต่ก็อดบ่ได้นะตอนสุดท้ายมา คนใจคนนั้นเมื่อมีแขกเศรษฐีมาเศรษฐีก็ใจว่าเอาไปทำข้าวป่าอาหารเมนูที่พิเศษมาเลี้ยงคนต่างหลายเหล่านี้กำเนิดนะก็ปรากฏว่าคนใจคนนั้นก็เป็นห่วงสถานะของเจ้านายก็เลยทำเมนูอาหารนะไปเอาลิ้นของวัวของหมูของอย่างต่างๆเป็นประเภทลิ้นดังนั้นก็มาทำมาปิ้งมาย่างพ่องมาทำพัดพ่องเมื่อเขาเสิร์ฟอาหารไปตั้งบนโต๊ะเลี้ยงแขกของเศรษฐีปรากฏว่าเป็นเมนูที่ทำมาจากลิ้นดังนั้นคนทั้งหลายก็ไข้หัวใส่เศรษฐีก็โอ๊ตเอาเมื่อคนทั้งหลายเหล่านั้นปิกไปแล้วก็ได้ฮ้องคนใจมาว่าจะได้ทำให้เฮาขายหน้าขายตาจีนอย่างอื่นส่วนอื่นมันบ่มีก็จะได้ทำโดยลิ้นดังนั้นคนใจคนนั้นในฐานะที่เคารพรักแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเศรษฐีก็บอกว่าที่ผมทำจะนี้ก็อยากจะให้ป่อเศรษฐีได้รู้ว่าผมอยู่กับท่านมาเมินแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคนทั้งหลายเหล่านี้มามาก็ใจลิ้นป่อเศรษฐีก็มักจะหลงไปตามลิ้นทั้งหลายเหล่านั้นณปัจจุบันนี้ก็หันอยู่ว่าสถานะการเงินของป่อเศรษฐีนั้นมันได้ลดลงได้หายไปได้สูญเสียไปกับลิ้นของคนทั้งหลายเหล่านั้น ผมก็จึงได้ทำเมนูลิ้นให้ป่อเศรษฐีได้พินิจพิจารณาดูว่าเฮาจะมั่งมีก็เพราะลิ้นเฮาจะยากจนก็เพราะลิ้นอยากจะเตือนสติของป่อเศรษฐีสักหน่อยเศรษฐีฟังจนนั้นจนจบแล้วก็ได้สติหูตาสว่างที่ผ่านมานั้นเฮาเชื่อคนต่างหลายเหล่านั้นเกินไป
เงินทองที่หามาได้โดยความยากโดยความลำบากเฮาผิดต่อคำสอนหลวงพ่อใจจ่ายไปสู่รุ่ยสู่ร่ายเพราะกรรมเยินยอของเขาตั้งหลายเหล่านั้นก็ได้สติขึ้นมาก็กอดคนใจคนนั้นแล้วก็ว่าขอบใจเนอะที่ได้เตือนสติเฮาต่อจากนี้ไปเฮาก็จะระมัดระวังจะบ่เชื่อกรรมเยินยอของเขาตั้งหลายเหล่านั้นแล้วจะตั้งใจทำมาหากินเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่ากันมาต้องการที่จะให้ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายว่าเฮาต้องระมัดระวังเนอะลิ้นของคนนั้นเชื่อได้พ่องบ่เชื่อได้พ่องคนที่เชื่อลิ้นของคนอื่นได้โดยง่ายนั้นเสียใจก็มีเสียตัวก็มีหมดตัวก็มีหมดพวกพ้องไปก็มีเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังอาตมาภาพขอฝากสาระธรรมเสียงธรรมจากวัดพระสิงห์ในวันนี้ฝากให้ท่านสาธุชนทุกท่านได้พินิจพิจารณาอาตมาภาพพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรขอนำรายการจากท่านสาธุชนทั้งหลายไปก่อนเนอะไว้โอกาสหน้าเราได้มาปะกันแฮมขอเจริญพรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ที่ปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมือง
ดีสีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยตุงคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมแทนบารมีสีขาวคลื่นช้ำนำพาความสุขพระเนรสีทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขไปทุกถิ่นที่เปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคืนฟังร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวัน
สถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ เนื่องด้วยสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาธิวากรคติยสิริพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดบ้านแพะและคณะกฐินผ้าป่าสามัคคีกรุงเทพเชียงใหม่ได้ทำการบูรณะวิหารทรงล้านนาหลังคามุงกระเบื้องดินขอประดับช่อฟ้าปานลมทำด้วยไม้สักลงทุนทรัพย์ทั้งสิ้นจำนวน 2,319,600 บาทถ้วนและได้ทำการก่อสร้างอุโบสถเสร็จสิ้นเมื่อปี 2561 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมจะจัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตบัดนี้การบูรณะวิหารล้านนาและการก่อสร้างอุโบสถได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นสมควรให้มีการสมโภชเฉลิมฉลองเพื่อแสดงออกถึงความปีติยินดีเป็นไปตามประเพณีนิยมและเพื่อจักได้ถวายเป็นถาวรวัตถุไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไปกำหนดการวันที่ 1 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาคณะศรัทธาวัดบ้านแพะตกแต่งดาเครื่องไทยทานพระสงฆ์จำนวน 10 รูปสวดมาติกาทำบุญทักษิณานุปทานเวลา 19 นาฬิกาพระสงฆ์จำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันสมโภชพระพุทธรูปวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา 39 นาทีพระสงฆ์จำนวน 29 รูปเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปอาราธนาหัววัดต่างๆทั้งในอำเภอและต่างอำเภอแห่ต้นโคทานเข้าร่วมทำบุญตลอดวันที่ 4 เมษายน เวลา 13 นาฬิกาทำพิธีตัดหวายลูกนิมิตถวายไทยทานพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีในโอกาสอันเป็นมงคลนี้จึงขอเชิญท่านไปร่วมทำบุญอนุโมทนากับข้าพเจ้าทั้งหลายตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันงานนี้มีมโหรสพตามสมควรท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระ
ไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จับริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างพลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมนี้วันแรม14 ค่ำเดือน4วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่31มีนาคมพระพุทธศักราช2565รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านผู้ฟังเป็นปกติวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์มือถือเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้เป็นประจำทุกวันใครที่บอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ผู้นั้นได้บุญเพราะจะช่วยเผยแพร่กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีเรื่องราวในพระพุทธศาสนาให้กับคนอื่นได้ศึกษาเรียนรู้ได้ทำความเข้าใจทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ได้บุญมากมายท่านสาธุชนทั้งหลายที่ผ่านมารายการคดีโลกคดีธรรมได้นำธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพ
โชติปัญโยในอีกรูปแบบหนึ่งมาเปิดออกอากาศให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังด้วยกันหลายท่านยังไม่เคยได้ยินได้ฟังการบรรยายธรรมในลักษณะเช่นนี้ของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยอาตมาภาพคิดว่าหลายท่านเข้าใจว่าท่านพระอาจารย์สมภพนั้นบรรยายแต่ธรรมะท่านจะไม่พูดเรื่องการบ้านการเมืองท่านคงไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้หลายท่านอาจจะคิดอย่างนี้แต่ทุกท่านที่ฟังรายการที่ผ่านมาคงประจักษ์แจ้งด้วยตัวของท่านเองกันทุกท่านทุกคนว่าท่านพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยนั้นท่านให้ความสนใจใส่ใจกับการบ้านการเมืองอย่างมากเพราะท่านทราบเป็นอย่างดีว่าการบ้านการเมืองนั้นเป็นหัวใจสำคัญของการดำรงอยู่หรือการเสื่อมสลายไปของความเป็นไทยท่านทราบถ้าการบ้านการเมืองดีคนที่บริหารกิจการบ้านเมืองมีศีลมีธรรมบ้านเมืองนี้ก็จะเจริญรุ่งเรืองตลอดไปแต่ถ้าการบ้านการเมืองผู้บริหารกิจการบ้านเมืองไร้ศีลไร้ธรรมบ้านนี้เมืองนี้ก็คงจะล่มสลายไปในที่สุดความเป็นไทยก็จะไม่หลงเหลือให้เราได้สัมผัสได้ดื่มได้กินได้ใช้เหมือนดังในอดีตที่ผ่านมาอีกความล่มสลายของบ้านเมืองก็จะเกิดขึ้นไม่แตกต่างอะไรกับต่างประเทศที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะเขาไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่ศรัทธาในศีลธรรมเขาก็รบราฆ่าฟันกันไม่หยุดไม่หย่อนแก่งแย่งอำนาจแสวงหาผลประโยชน์เห็นแก่เนื้อแก่ตัวเพราะไม่มีหลักศีลธรรมขัดเกลาจิตใจของเขาตรงนี้แหละพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยจึงต้องพูดเรื่องเหล่านี้ให้พวกเราได้ฟังเมื่ออาตมาภาพได้ฟังธรรมบรรยายในส่วนนี้ของพระอาจารย์สมภพก็อดที่จะนำมาถ่ายทอดให้กับพวกเราทุกท่านไม่ได้เพราะเกรงว่าเราท่านทั้งหลายจะเข้าใจผิดเข้าใจว่าการพูดการบรรยายแต่ธรรมะโดยไม่ต้องพูดเรื่องการเมืองเนี่ยจะทำให้ประเทศเราบ้านเมืองเราสงบร่มเย็นมีความสุขเจริญรุ่งเรืองปราศจากการเบียดเบียนได้หลายคนยังเชื่อเช่นนั้นไม่ใช่เชื่อเช่นนั้นอย่างเดียวยังไปคล้อยตามความรู้สึกเช่นนั้นแล้วก็เขียนออกมาเป็นกฎเป็นระเบียบเป็นอะไรต่อไม่อะไรมาบังคับชาวพุทธด้วยกันเนี่ยห้ามปริปากพูดการเมืองนี่คือที่มาที่ไปของการห้ามใครล่ะเป็นคนต้นคิดในการห้ามไม่ให้คนไทยพูดการเมืองโดยเฉพาะไม่ให้พระสงฆ์ไทยเราพูดใครอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันขบคิดพิจารณาซิว่าทำไมเขาจึงห้ามพระคิดให้ดีๆนะโยมอย่ามองในแง่ร้ายอย่าเห็นพระเป็นผู้ร้ายนะโยมถ้าโยมมองพระที่พูดการเมืองเป็นผู้ร้ายผู้ที่ต้องถูกมองเป็นรูปแรกคือพระอาจารย์สมภพโชติปัญโย
แล้วท่านเป็นอย่างนั้นไหมเปล่าเลยพระอาจารย์สมภพก็ดีพระรูปใดก็ดีถ้าท่านพูดในลักษณะเช่นนี้ท่านไม่ใช่ผู้ร้ายแต่ท่านคือผู้ที่มีความปรารถนาดีหวังดีต่อชาติบ้านเมืองแล้วคนที่กำลังตั้งข้อรังเกียจพระที่พูดการเมืองอยู่เนี่ยหมายความว่าอะไรไปพิจารณาให้ดีในข้อนี้เราไปหลงกลฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าที่เขาใช้วาทกรรมสร้างวาทกรรมมาหลอกลวงเราหรือเปล่าทั้งที่การบ้านการเมืองมันเกี่ยวข้องกับชีวิตทุกชีวิตแม้แต่พระสงฆ์เราก็หนีไม่พ้นที่จะต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วคนที่ออกกฎออกระเบียบออกคำสั่งห้ามไม่ให้พระยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยถามว่าเขาใช้ปัญญาประเภทไหนทำสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นปัญญาสัมมาทิฏฐิหรือปัญญามิจฉาทิฏฐิลองพิจารณาดูให้ดีนะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาความคิดของเราเสียใหม่อย่าไปจมปลักอยู่กับความคิดแคบๆความคิดสั้นๆแล้วทำให้เสียโอกาสเสียประโยชน์ของชาติบ้านเมืองไปโดยไม่รู้ตัวท่านพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยเป็นแบบอย่างที่ดีในการนำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์ของบ้านของเมืองแล้วนำหลักศีลธรรมเข้าไปบูรณาการในทุกภาคส่วนเน้นเฉพาะผู้ปกครองบ้านเมืองทุกระดับชั้นทุกระดับชั้นมีใครบ้างล่ะที่เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.สมาชิกอบต.นายกอบต.นายกเทศมนตรีสมาชิกเทศบาลนายอำเภอปลัดอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดไปจนกระทั่งถึงนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีผู้บริหารหน่วยงานและองค์กรของรัฐทั้งหมดคนเหล่านี้แหละชื่อว่าผู้ปกครองแล้วถ้าหากผู้ปกครองเหล่านี้ปฏิเสธศีลธรรมบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรแล้วพระสงฆ์มีหน้าที่ปกป้องรักษาเผยแผ่ศีลธรรมจะอยู่ยังไงนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดให้เข้าใจทำความเข้าใจให้เกิดขึ้นให้ได้เพราะฉะนั้นต่อแต่นี้ไปถ้าได้ยินใครพูดหรือกล่าวคำนี้ให้ทุกท่านตั้งข้อสังเกตคนนั้นเอาไว้ให้ตั้งข้อสังเกตคนนั้นเอาไว้ว่าคนนั้นไปรับแนวคิดและแนวนโยบายของใครมาคำพูดคำกล่าวที่บอกให้พวกเราตั้งข้อสังเกตจากบุคคลใดก็แล้วแต่ก็คือคำที่เขาจะพูดว่าพระห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใครก็ตามที่พูดและกล่าวคำว่าพระสงฆ์ไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับการเมืองพระสงฆ์ไม่ควรพูดการเมืองใครก็ตามที่พูดคำนี้กล่าวคำนี้ท่านสาธุชนให้ตั้งข้อสังเกตคนเหล่านั้นเอาไว้ให้ดีสังเกตไว้เฉยๆอย่าไปกล่าวหาเขาดูเขาต่อไปดูไปเรื่อยๆสิ่งที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมแนะนำให้ทำนี้
ไม่ได้ให้ไปทำการลบหลู่ดูหมิ่นไปใส่ร้ายป้ายสีใครไม่ใช่ให้สังเกตดูคนคนนั้นไว้ให้ดีเชื่อว่าท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมมาโดยตลอดเมื่อได้ฟังธรรมบรรยายโดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยที่ทางรายการได้นำมาเปิดให้ฟังที่ผ่านมาท่านจะมีความเข้าใจในข้อนี้ดียิ่งขึ้นเมื่อเข้าใจแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะช่วยขจัดสิ่งที่ผิดแล้วส่งเสริมสิ่งที่ถูกต้องให้เพิ่มพูนขึ้นหวังเท่านี้เองให้ขจัดความเห็นผิดความเข้าใจผิดออกจากจิตใจแล้วใส่ข้อมูลใหม่ๆที่เป็นสัมมาทิฏฐิเข้าไปแค่นี้เองที่ทางรายการมุ่งหวังทางรายการไม่ได้หวังอะไรจากท่านทั้งหลายเลยหวังเพียงแค่ให้ท่านเข้าใจได้ถูกต้องตรงกันเท่านั้นเองฮะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันมีค่ายิ่งกว่าเพชรนินจินดาสมบัติมหาศาลเสียอีกเพราะฉะนั้นรายการคดีโลกคดีธรรมที่มุ่งทำรายการมาโดยตลอดก็เพื่อเป้าหมายนี้เท่านั้นคือต้องการให้ท่านผู้ฟังเข้าใจถูกต้องตรงกันอย่างเดียวฮะแล้วให้ยอมรับความจริงยอมรับความถูกต้องให้ปฏิเสธสิ่งที่ผิดให้ตัดขจัดสิ่งที่เข้าใจผิดออกไปจากความรู้สึกออกไปจากจิตใจให้ได้ขอเพียงเท่านี้เองทำให้ตัวเองกันได้ไหมโยมอาตมาภาพรายการคดีโลกคดีธรรมไม่ได้ขออะไรมากเลยขอแค่นี้เองขจัดความเห็นผิดขจัดความเข้าใจผิดที่มีมานมนานในจิตใจออกไปเสียแล้วมารับสิ่งที่ถูกเข้าไปในใจแทนสิ่งที่ผิดโดยการตั้งใจฟังธรรมบรรยายที่ทางรายการนำมาเปิดแล้วท่านจะรู้ท่านจะเข้าใจเองฟังด้วยจิตใจที่เป็นกลางฟังด้วยจิตใจที่ยุติธรรมอย่าไปหลงยึดติดอยู่กับวาทกรรมของใครที่เที่ยวไปอ้างเที่ยวไปพูดสารพัดสารเพว่าพระสงฆ์ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองพระสงฆ์อย่าพูดการเมืองไอ้ความเห็นผิดข้อนี้แหละที่เราถูกปลูกฝังมาโดยตลอดโดยใครนั้นให้ท่านไปสังเกตคนคนนั้นเอาเองไปดูตามดูสิว่าคนพวกนั้นเขาทำอะไรเช้าตื่นขึ้นมาเขาเคยนำอาหารไปใส่บาตรพระไหมมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนางานวัดงานวาต่างๆทำบุญกิจกรรมงานปริวาสปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะคนที่พูดวาทกรรมเหล่านี้เราเคยเห็นเขาเดินไปแนวหน้าเป็นผู้นำเพื่อไปสร้างกิจกรรมดีๆในวัดวาอารามบ้างหรือไม่ให้สังเกตแค่ตรงนี้แหละแล้วนำมาเทียบเคียงดูกับสิ่งที่เขาพูดกับพฤติกรรมที่เขาทำเนี่ยมันสวนทางกันหรือว่ามันตรงกันให้เราตั้งข้อสังเกตคนพวกนี้แค่นี้เองคนนี้อาจจะเป็นผู้นำอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออบต.หรือนายอำเภอปลัดอำเภอข้าราชการในอำเภอหรือเป็นผู้ว่าปลัดจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดหรือข้าราชการในจังหวัดถ้าเขามาพูดแบบนี้ให้เราสังเกตดูว่าคนพวกนี้เขาเดินเข้าวัดเข้าวาในวันพระในวัน8 ค่ำ 15 ค่ำบ้างไหมเขาเคยมานำประชาชนสวดมนต์ไหว้พระอาราธนาศีลไหม
เขาเคยใส่ใจกิจการงานของวัดวาอารามในพระพุทธศาสนาหรือไม่นี่คือสิ่งที่ทางรายการให้พวกเราตั้งข้อสังเกตคนพวกนี้ส่วนท่านเมื่อสังเกตแล้วเห็นแล้วท่านจะคิดยังไงท่านจะเชื่ออย่างไรอันนั้นแล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละท่านท่านพิจารณากันเองทางรายการได้แต่บอกวิธีการให้วิธีการดูวิธีการมองคนนี่แหละคือสิ่งที่ทางรายการต้องการให้พวกเราได้ทำกันแล้วก็ยังคงนำธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยที่ท่านกล่าวท่านแสดงไว้ในอดีตมาเปิดให้พวกเราได้ฟังกันไปโดยลำดับเช่นนี้แล้วก็มาสรุปให้พวกเราได้ฟังกันเช่นนี้ต่อไปท่านสาธุชนทั้งหลายรายการคดีโลกคดีธรรมนั้นได้หมกมุ่นอยู่กับแนวพระราชดำริกระแสพระราชดำรัสขององค์รัฐาธิปัตย์ผู้ปกครองแผ่นดินสูงสุดคือองค์พระมหากษัตริย์ในอดีตตลอดมาหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนี้เพราะอะไรเพื่ออะไรเพื่อที่จะดูแนวพระราชดำริขององค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพระประมุขของแผ่นดินทรงเป็นองค์เอกอัครรัฐาธิปัตย์เป็นผู้ปกครองสูงสุดของเราดูซิว่าพระองค์ท่านทรงมีแนวพระดำริเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองและพระพุทธศาสนาไว้อย่างไรซึ่งเมื่อทำการศึกษาดูอย่างละเอียดละออแล้วเนี่ยขอบอกกับท่านผู้ฟังได้เลยว่าพวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยเป็นมนุษย์ที่โชคดีที่สุดในโลกให้พวกเรารับทราบในข้อนี้ไว้เถอะพวกเราคนไทยทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้ที่มีความโชคดีที่สุดในโลกที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดอยู่บนผืนแผ่นดินไทยผืนนี้ซึ่งเป็นผืนแผ่นดินหรือประเทศที่เกลื่อนกล่นไปด้วยหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนามีวัดวาอารามมีสำนักปฏิบัติธรรมมีสำนักสงฆ์มีที่พักสงฆ์มีสถานธรรมสถานปฏิบัติธรรมเกลื่อนกล่นอยู่ในแผ่นดินหรือบนแผ่นดินผืนนี้ทั่วไปทั้งแผ่นดินมีพระสงฆ์ผู้ทรงความรู้ทั้งด้านปริยัติปฏิบัติปฏิเวทคอยถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนในรูปแบบต่างๆให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติตามมนุษย์อย่างพวกเราคนไทยเนี่ยโชคดีที่สุดในโลกที่มีพระพุทธศาสนาเกลื่อนกลนอยู่ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยของเราแต่มันก็มีข้อแม้อีกแหละว่าแต่พวกเราก็ต้องพบกับปัญหาและอุปสรรคหลายสิ่งหลายประการในการที่จะเชื่อมตัวเองหรือชีวิตตัวเองให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกับหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันยากเพราะอะไรมันยากเพราะพวกเราไม่ตั้งใจอันนี้อาตมาภาพไม่ได้กล่าวหานะโยมเป็นการวิเคราะห์และทำการวิจัยส่วนตัวเลยผลสรุปมันเลยออกมาว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะพวกเราไม่ตั้งใจคือมีธรรมะบรรยายมีสถานีวิทยุธรรมะมีครูบาอาจารย์ท่านไปแสดงธรรมมีครูบาอาจารย์ท่านนำเอาหลักธรรมหรือการบรรยายธรรมไปเผยแพร่ในทุกที่ทุกภาคทุกส่วนในโลกโซเชียลใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ใน Instagram ในอะไรก็แล้วแต่ในโลกโซเชียลในทีวีสาธารณะในทีวีผ่านดาวเทียมทุกสื่อพระสงฆ์เราก็พยายามที่จะป้อนสิ่งนี้เข้าไปแต่
ประชาชนคนไทยเราขาดความตั้งใจที่จะรับสิ่งนี้แล้วเรามัวไปรับสิ่งใดกันอยู่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องถามตัวเรากันเองทุกคนอาตมาภาพชี้ทางให้ว่าเราทุกคนคนไทยเนี่ยเรามีความโชคดีในชั้นที่หนึ่งคือได้เกิดมาเป็นมนุษย์และมาพบพระพุทธศาสนาชีวิตเรามาเกิดอยู่บนผืนแผ่นดินพระพุทธศาสนาคือประเทศไทยนี่คือความโชคดีชั้นที่หนึ่งความโชคดีชั้นที่สองคือเรามีหลักธรรมคำสอนที่เกลื่อนกล่นอยู่ในทุกอนูของสังคมวัดสำนักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสถานธรรมสถานที่พักสงฆ์อะไรต่างๆมากมายเลยในประเทศนี้นี่คือความโชคดีข้อที่สองมันพร้อมทุกอย่าง3ความโชคดีอันที่สามคือเรามีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะพระองค์ทรงเป็นองค์เอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกทรงยอยกพระพุทธศาสนาเหนือกว่าศาสนาใดๆในโลกนี่คือความโชคดีในข้อที่สามยังมีข้อที่สี่ข้อที่ห้าในลักษณะเดียวกันนี้อีกแต่ความโชคดีนั้นมันมีความโชคร้ายอยู่ในตัวคนของเราซึ่งเป็นความโชคร้ายส่วนตัวที่เราสร้างขึ้นมาเองคือเราขาดความตั้งใจในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าในข้อนี้ก็คือข้อที่ชื่อว่าขาดฉันทะฉันทะคือความพึงพอใจความตั้งใจที่จะนำเอาหลักธรรมคำสอนเหล่านี้เข้าสู่จิตใจเข้าสู่ชีวิตเราขาดข้อนี้กันใช่หรือไม่เมื่อเราขาดความตั้งใจความขวนขวายความแสวงหาความต้องการธรรมะมันก็ไม่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะมีพระสงฆ์มีสามเณรมีอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีเผยแผ่ธรรมะอยู่ตลอด24ชั่วโมงก็ตามสร้างเป็นแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ให้แล้วก็ตามแต่พวกเราขาดความตั้งใจที่จะนำมาใส่ชีวิตไม่ดาวน์โหลดไม่บอกต่อขาดความตั้งใจในข้อนี้ความโชคดีในข้อนี้เลยขาดวิ่นไม่สมบูรณ์บางทีจะใช้คำว่าขาดตกบกพร่องไปเลยก็ได้ก็เลยทำให้พวกเรานั้นมีศรัทธาที่อ่อนแอภาษาบาลีเรียกว่าจละศรัทธาศรัทธาที่หวั่นไหวง่อนแง่นคลอนแคลนศรัทธาแบบนี้พร้อมที่จะล้มตลอดเวลาถ้ามีเหตุปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งมากระทบเหตุปัจจัยที่ว่าที่กล่าวก็คือ1. มีคนมาพูดมาสร้างวาทกรรมให้พวกเราหลงเข้าใจผิดเราก็เชื่อตามทันทีนี่คือคนที่มีศรัทธาที่อ่อนไหวอ่อนแอมันจะเกิดวิกฤตการณ์สังคมขึ้นมันมาจากเหตุเช่นนี้นี่แหละแล้วมันเป็นอย่างนี้กันส่วนมากเพราะเราทำตัวของเราเองให้อ่อนแอใช่หรือไม่นี่คือสิ่งที่ทางรายการฝากให้พวกเราคิดพิจารณาตัวของเรากันเองถึงบอกไงว่าอย่ามาว่ารายการนี้เลยอย่ามาตำหนิอยู่เลยมันบาปโยมมันบาปต่อโยมเองต่อท่านเอง
นี่คือสิ่งที่รายการคดีโลกคดีธรรมพูดในวันนี้ เพื่อให้พวกเราคิดพิจารณาเพื่อหาหนทางแก้ไขอะไรแก้ไขใจเราเองไม่ใช่แก้ไขคนอื่นเอาใจเราก่อนโดยเฉพาะที่พูดเนี่ยคือพูดกับชาวพุทธเรากันเองนะปรับทัศนคติแก้ไขปัญหาความคิดของตัวเราเองกันก่อนใครที่ตั้งข้อรังเกียจพระสงฆ์ในปัจจุบันอยู่ไม่ชอบไม่พอใจรังเกียจใครมีความรู้สึกเช่นนี้บ้างท่านต้องพิจารณาตัวท่านเองแล้วล่ะแปลว่าท่านกำลังติดเชื้อในกระแสจิตโดยไม่รู้ตัวเชื้อเหล่านี้ถูกปล่อยมาทางไหนถูกปล่อยมาทางสื่อสารมวลชนสื่อเหล่านั้นไปนำเอาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามภาพที่ไม่สวยงามภาพอุจจาตาข้อมูลที่ไม่น่านำมาเผยแพร่สื่อเหล่านี้ขยันนำมาเผยแพร่เป็นกรณีพิเศษซึ่งมันผิดปกติวิสัยของสื่อที่ควรจะนำเสนอแต่สิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อสังคมแต่กลับไปขุดคุ้ยเอาความเลวระยำความต่ำช้าของคนในองค์กรต่างๆโดยเฉพาะองค์กรของสงฆ์มาเปิดเผยในที่สาธารณะแล้วพวกเราที่มีศรัทธาอ่อนไหวก็ชอบติดตามและชอบเสพชอบบริโภคชอบดูเชื้อเหล่านี้มันก็เข้าไปสู่กระแสจิตเมื่อเข้าไปสู่กระแสจิตของผู้เสพผู้บริโภคข่าวสารข้อมูลเหล่านั้นก็เกิดความรังเกียจเกิดความไม่พอใจขึ้นในบุคคลนั้นในองค์กรที่บุคคลนั้นอยู่ในที่นี้ก็คือสงฆ์เกิดความรังเกียจพระสงฆ์ฮะนี่คือสิ่งที่รายการคดีโลกคดีธรรมพยายามมาโดยตลอดที่จะบอกกับท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าให้พวกเราระวังเชื้อจะติดในกระแสจิตเพราะปัจจุบันนี้สื่อที่มีลักษณะนิสัยคล้ายๆแมลงวันพยายามที่จะนำเอาเชื้อเสียบูดเน่าเชื้อร้ายๆมาใส่หูใส่ตาให้กับเราทุกวี่ทุกวันตลอด24ชั่วโมงให้ระวังให้ดีนะสื่อพวกเนี้ยอันตรายอย่างยิ่งเป็นสื่อที่นอกจากไม่สร้างสรรค์แล้วก็ยังมุ่งทำลายองค์กรทำลายบุคคลเหล่านั้นตลอดเวลาแม้แต่ผู้ที่ดูผู้ที่ฟังก็กำลังถูกทำลายโดยไม่รู้ตัวด้วยศรัทธาที่เคยมีต่อพระสงฆ์ศรัทธาที่เคยมีต่อพระพุทธศาสนามันเสื่อมสลายหายไปโดยลำดับใช่หรือไม่แล้วบางทีกลับไปยกย่องชมเชยศาสนาอื่นลัทธิอื่นแทนศาสนาพุทธของปู่ย่าตายายของพ่อแม่ตัวเองซะอีกด้วยจริงหรือไม่ลองพิจารณาดูข้อนี้กันให้ดีถ้าหากมีลักษณะอาการเช่นนี้กับใครก็ตามให้ท่านทราบไว้เลยว่าท่านกำลังติดเชื้อในกระแสจิตผู้ที่ส่งเชื้อเข้ามาคือสื่อแมลงวันรายการนี้รายการเดียวในโลกที่พูดแบบนี้ทำไมล่ะก็เป็นนักวิเคราะห์ไงวิเคราะห์สถานการณ์ของมนุษย์ที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลง
อาตมาภาพตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นข้อศึกษาก็พยายามที่จะหาข้อมูลหาเหตุหาปัจจัยจนกระทั่งพบในเชิงประจักษ์แล้วก็นำมาบอกให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ทราบถึงเส้นทางการมาของเชื้อร้ายที่มันมาทำลายจิตใจของชาวพุทธของคนไทยของเราให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามันเกิดมาจากสื่อแมลงวันท่านสาธุชนทั้งหลายด้วยเหตุนี้เองรายการคดีโลกคดีธรรมจึงพยายามนำธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยรูปนี้มาเปิดให้พวกเราได้สดับรับฟังกันเพื่อปรับทิฏฐิปรับความคิดเห็นที่กำลังถูกสื่อแมลงวันทำลายอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยให้กลับมาฟื้นคืนดีขึ้นเรื่อยๆให้ทุกท่านทุกคนได้มองเห็นความสำคัญในสิ่งที่พระอาจารย์สมภพโชติปัญโยท่านพูดไว้สิ่งนั้นน่ะคืออะไรคือเรื่องของการบ้านการเมืองเราจงอย่าปฏิเสธต่อไปเลยนะโยมนะว่าพระสงฆ์ไม่เกี่ยวกับการเมืองพระสงฆ์ไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองพระสงฆ์ไม่ควรมาพูดอะไรเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยขอให้เราเนี่ยทำลายความคิดความเห็นในข้อนี้ทิ้งไปได้ไหมโยมฟังพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยมาตั้งหลายเทปหลายตอนแล้วถ้ายังไม่เข้าใจอีกแปลว่าเชื้อในกระแสจิตของโยมเนี่ยมันแรงมากฉีดยาชนิดนี้คงไม่สามารถฆ่าเชื้อได้อาตมาภาพมียาอีกขนาดหนึ่งเป็นขนาดพิเศษที่เอาไว้ฉีดแล้วก็ให้คนพวกนี้กินแต่ฉีดตอนนี้ให้กินตอนนี้ออกอากาศเนี่ยมันไม่ได้โยมต้องมาเจอกันตัวต่อตัวหรือเจอกันเป็นคณะแล้วอาตมาภาพก็จะได้พูดได้แสดงได้กล่าวได้ฉีดยาให้กินยาขนาดนี้แบบแรงๆคนแบบนี้ต้องเจอแบบนี้พูดอย่างนี้ยกตัวอย่างยกเหตุการณ์ยกเนื้อหาอะไรต่างๆมากล่าวมาแสดงให้คิดให้พิจารณาแล้วยังไม่สามารถทำลายทิฏฐิที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้ต้องเจอกันต่อหน้าแล้วคุยกันต้องอย่างนั้นแต่เชื่อเถอะคนเหล่านี้ไม่กล้ามาเจอหรอกโยมเพราะอะไรเพราะเขากลัวทีมเขาไม่ได้กลัวอาตมาหรอกแต่กลัวทีมของอาตมาถ้าได้รู้ว่าทีมของอาตมามีใครบ้างแล้วเขาคงไม่กล้าไม่ได้ท้าทายนะโยมไม่ได้เก่งหรอกอาตมาไม่ได้เก่งแต่ทีมของอาตมาเขาเก่งพร้อมที่จะอธิบายให้ข้อมูลให้ความรู้อย่างเผ็ดมันคันแก่ท่านได้อย่างเจ็บแสบได้อย่างปวดแสบปวดร้อนนะว่างั้นเถอะกลัวท่านจะรับไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเรื่องทิฏฐิเรื่องความเห็นเนี่ยถ้าคุณเห็นผิดเพียงแค่นิดเดียวคุณทำลายชาติบ้านเมืองนี้มีส่วนทำลายชาติบ้านเมืองนี้ได้ทันทีความเห็นผิดอะไรล่ะความเห็นผิดที่ว่าคุณปฏิเสธคุณคิดที่จะทำลายทำร้ายรังเกียจพยาบาทพระสงฆ์คุณเนี่ยคิดผิดแล้วเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าอาตมาภาพจะตั้งคำถามนี้ให้กับคนที่มีทิฏฐิดิ่งคือมีศรัทธาที่ล้มเหลวให้คุณเลือกแบบง่ายๆเนี่ยคุณกล้าที่จะเลือกไหมต้องเลือกนะไม่เลือกไม่ได้ให้เลือกระหว่างโจร3จังหวัดภาคใต้ที่ฆ่าพระฆ่าข้าราชการทหารตำรวจฆ่าผู้บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยพวกโจรพวกนั้นน่ะระหว่างโจรพวกนั้นกับพระสงฆ์ในประเทศไทยเนี่ยให้คุณเลือกส่งเสริมสนับสนุนคุณจะเลือกส่งเสริมสนับสนุนใครคุณตอบมาให้ได้และนั่นแหละคือสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่
เป็นคำตอบที่คุณตอบได้ตัวคุณเองท่านผู้ฟังจะลองตอบดูก็ได้นะลองตอบดูกับคำถามนี้ก็ได้ลองดูโยมระหว่างพระสงฆ์เนี่ยอย่างอาตมาภาพเป็นต้นเนี่ยกับโจร3จังหวัดภาคใต้ที่เข็นฆ่าพระสงฆ์ฆ่าผู้บริสุทธิ์ทหารตำรวจตายเป็นหมื่นๆเนี่ยโยมจะเลือกส่งเสริมใครระหว่างอาตมาภาพพระสงฆ์ทั่วๆไปที่โยมรู้จักรู้เห็นอยู่เนี่ยกับโจรพวกนั้นน่ะโยมจะส่งเสริมใครนี่พูดในแง่ของการส่งเสริมนะทีนี้พูดอีกแง่หนึ่งแง่มุมกลับถ้าจะให้โยมขจัดบุคคลระหว่างโจรใต้กับเหล่าพระสงฆ์ในประเทศไทยขจัดให้ออกไปจากประเทศนี้ไม่ให้มีไม่ให้เหลืออยู่นะทำยังไงก็ได้เนี่ยโยมจะขจัดใครคำตอบเนี้ยมันสามารถตอบทุกคำถามที่ถามมาได้ทั้งหมดเลยและตัวเองก็ตอบตัวเองได้ทั้งหมดเลยเห็นหรือยังโยมมันง่ายไหมล่ะแค่เนี้ยเราก็เห็นได้แล้วว่าพระสงฆ์ควรเป็นบุคคลที่เราจะต้องช่วยส่งเสริมสนับสนุนหรือไม่หรือทำลายทิ้งด้วยการเพิกเฉยไม่เอาใจใส่ไม่ดูแลนี่คือคำตอบที่ทุกท่านสามารถหาได้ด้วยตัวของท่านเองเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายที่ทางรายการได้หยิบยกธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยมากล่าวอ้างมาอธิบายแล้วนำลงสู่การพิจารณาของทุกท่านทุกคนแล้วก็ตั้งคำถามให้ทุกท่านได้เลือกตรงนี้เนี่ยก็เพื่อต้องการให้พวกเราเกิดสติเกิดปัญญาโดยเฉพาะสติและปัญญาสัมมาทิฏฐิให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วหันกลับมาเดินตามแนวทางที่บรรพชนระวางไว้ไม่ใช่ไปเดินตามสื่อแมลงวันและพรรคพวกที่เขาทำกันอยู่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอย่างที่อาตมาภาพได้กล่าวบอกกับทุกท่านสาธุชนทุกคนไว้ว่าอาตมาภาพเนี่ยได้คลุกอยู่กับเนื้อหาที่เกี่ยวกับแนวพระราชดำริพระราชดำรัสพระบรมราโชวาทขององค์บุรพมหากษัตริย์ในอดีตตลอดมาเนี่ยก็เพราะเห็นว่าความโชคดีของพวกเรามันมีอยู่มาตั้งแต่ต้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่เรากำลังถูกทำลายความโชคดีนี้ด้วยสื่อแมลงวันอยู่ตลอดแล้วพวกเราก็ขาดความตั้งใจที่จะนำเอาสิ่งที่ดีๆเนี่ยเข้าสู่ชีวิตดันไปเสพบริโภคสื่อแมลงวันกันอยู่ตลอดมันก็เลยกลายเป็นมุมกลับไปโดยที่บางทีท่านอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปรายการคดีโลกคดีธรรมก็เลยมาสะกิดมาบอกให้พวกท่านว่าท่านกำลังหลงทางนะกำลังหลงแนวคิดของสื่อแมลงวันอยู่นะระวังนะท่านนะที่ท่านหลงที่ท่านติดอยู่เนี่ยเพราะเหตุมันมีอยู่ก็คือท่านขาดความตั้งใจที่จะนำเอาหลักธรรมคำสอนธรรมบรรยายการแสดงการกล่าวที่พระสงฆ์หรือครูบาอาจารย์ผู้ทรงความรู้ความเข้าใจท่านกล่าวท่านแสดงอยู่ตลอด24ชั่วโมงเนี่ยท่านขาดความตั้งใจที่จะนำใส่จิตใส่ใจของท่านต้องกลับมาศึกษามาเรียนรู้มาดูมาฟังครูบาอาจารย์ของเราแล้วนะไม่เช่นนั้นเชื้อในกระแสจิตมันจะกระจายไปทั่วร่างกายและสุดท้ายมันเข้าไปสู่สมองท่านทีนี้ก็จบเลยนะสมองแตกเส้นเลือดแตกเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในที่สุดตายอย่างทรมานนะท่านนี่คือคำตักเตือนที่ทางรายการเตือนด้วยความหวังดีและปรารถนาดีต่อทุกท่านให้ท่านพิจารณาศึกษาดูจิตดูใจของท่านเองให้ดีๆแล้วท่านมีโอกาสไม่สายเกินแก้ถ้าเราคิดจะแก้ไขไม่มีคำว่าสายเลยเริ่มต้นได้ตลอดนี่มาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่าน
รับรองได้ว่าถ้าท่านเปิดแอปพลิเคชันนี้ฟังตลอด24ชั่วโมงโดยไม่ไปฟังสื่อแมลงวันวันหนึ่งท่านจะแก้ไขสถานการณ์ในจิตใจของท่านกลับร้ายให้กลายเป็นดีได้แน่นอนเพราะไม่มีสิ่งใดหรอกที่จะแก้ไขความร้ายได้นอกจากความดีเท่านั้นความดีเท่านั้นแหละที่จะแก้ไขความเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงได้การที่พระอาจารย์สมภพโชติปัญโยบรรยายเรื่องการเมืองเป็นสิ่งที่พระอาจารย์สมภพกำลังนำความดีเข้าไปแก้ไขสถานการณ์การเมืองไม่ได้เข้าไปเล่นการเมืองไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใครที่ยังมีความคิดเช่นนั้นอยู่ให้แก้ไขด่วนนะโยมนะก่อนที่จะสายเกินแก้เพราะเมื่อแย่แล้วมันจะแก้ไม่ทันจิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขานะโยมนะจิตที่เศร้าหมองจะมีทุกขติเป็นที่หวังได้นะโยมสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานจะเป็นที่หวังได้นะโยมนะกลับมาเถอะมาช่วยกันเผยแพร่แอปพลิเคชันนี้ดีกว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยบอกให้ญาติธรรมเราดาวน์โหลดกันให้ไปทั้งประเทศไปเลยบุญกุศลจะเกิดใหญ่ในบ้านในเมืองนี้แน่นอนฝากไว้ช่วงท้ายรายการวันนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันศุกร์อาตมาภาพจะอัญเชิญแนวพระราชดำริกระแสพระราชดำรัสขององค์บูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าของปวงชนชาวไทยของเราในอดีตเนี่ยมาอ่านให้พวกเราได้ฟังกันชัดๆว่าแต่ละพระองค์ทรงมีแนวพระราชดำริมีกระแสพระราชดำรัสเกี่ยวกับพระบวรพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราไว้อย่างไรพรุ่งนี้วันศุกร์มาติดตามรับฟังกันพอวันศุกร์ผ่านไปวันเสาร์อาทิตย์และจันทร์อังคารพุธจะนำธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยที่พูดในลักษณะเดียวกันกับที่เปิดมาเนี่ยมาเปิดให้ฟังกันต่อเทปต่อไปเนี่ยพลาดไม่ได้เลยเทปธรรมบรรยายพระอาจารย์สมภพช่วงต่อไปเนี่ยที่จะนำมาเปิดต่อไปเนี่ยนะขอบอกพวกเราว่าให้ช่วยกันบอกต่อกันไปให้ฟังแล้วท่านจะทราบแล้วท่านจะซึ้งในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ทำไว้ให้ใครโชคดีก็ได้ฟังแน่นอนคนที่โชคไม่ดีเท่านั้นไม่ได้ฟังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้โยมวันนี้เป็นช่วงเวลาสุดท้ายเวลาของรายการนะโยมนะเวลาของรายการก็หมดลงแล้วอาตมาภาพต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในวันต่อไปขอความสุขสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินค
คือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จากริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวยังคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ เนื่องด้วยสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาธิวากรคติยสิริพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดบ้านแพะและคณะกฐินผ้าป่าสามัคคีกรุงเทพเชียงใหม่ได้ทำการบูรณะวิหารทรงล้านนาหลังคามุงกระเบื้องดินขอประดับช่อฟ้าปานลมทำด้วยไม้สักลงทุนทรัพย์ทั้งสิ้นจำนวน 2,319,600 บาทถ้วนและได้ทำการก่อสร้างอุโบสถเสร็จสิ้นเมื่อปี 2561 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมจะจัดงานผูกพัทสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตบัดนี้การบูรณะวิหารล้านนาและการก่อสร้างอุโบสถได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นสมควรให้มีการสมโภชเฉลิมฉลองเพื่อแสดงออกถึงความปีติยินดีเป็นไปตามประเพณีนิยมและเพื่อจักได้ถวายเป็นถาวรวัตถุไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไปกำหนดการวันที่ 1 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาคณะศรัทธาวัดบ้านแพะตกแต่งดาเครื่องไทยทานพระสงฆ์จำนวน 10 รูปสวดมาติกาทำบุญทักษิณานุปทานเวลา 19 นาฬิกาพระสงฆ์จำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันสมโภชพระพุทธรูปวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา 39 นาทีพระสงฆ์จำนวน 29 รูปเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปอาราธนาหัววัดต่างๆทั้งในอำเภอและต่างอำเภอแห่ต้นโคทานเข้าร่วมทำบุญตลอดวันที่ 4 เมษายน เวลา 13 นาฬิกาทำพิธีตัดหวายลูกนิมิตถวายไทยทานพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีในโอกาสอันเป็นมงคลนี้จึงขอเชิญท่านไปร่วมทำบุญอนุโมทนากับข้าพเจ้าทั้งหลายตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันงานนี้มีมโหรสพตามสมควร
อยทีปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นหมายเลขโทรศัพท์0818815690 052000636-7สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวต่างๆมาเสนอมาแบ่งปันมาชวนท่านผู้ฟังได้คิดได้พิจารณากันหลากหลายเรื่องราวที่มีอยู่บนโลกใบนี้ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวก็ดีหรืออากาศที่เปลี่ยนแปลงต่างๆฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับท่านผู้ฟังก็ย่อมจะทำให้เราเรียกว่าร้อนยามหนาวก็เป็นที่พึงพอใจถ้าเราไปผิงไฟหรือเตาไฟที่อยู่ใกล้ตัวเองก่อไฟสุมในช่วงฤดูหนาวก็ถือว่าเป็นอารมณ์ที่ดีแก้คลายความหนาวได้ส่วนในยามฤดูร้อนก็ใช้ความเย็นคือพัดลมหรือแอร์คอนดิชั่นหรือลมชายทะเลลมชายดอยชายเขาอะไรต่างๆที่พัดก็แก้ความร้อนหรือพัดลมที่มีอยู่ในบ้านการถ่ายเทการให้อากาศในที่อยู่อาศัยให้ปลอดโปร่งสถานการณ์ปัจจุบันนั้นอาจจะเป็นแท่งปูนก็คือได้อยู่อาศัยในบ้านที่ก่ออิฐถือปูนฉาบปูนก็เลยอากาศถ่ายเทไม่สะดวกเรียกว่าบั่นทอนชีวิตของพวกเราเองนะครับบ้านไม้ในยุคปู่ย่าตายายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อหม่อนแม่หม่อนทั้งหลายนั้นท่านสร้างที่อยู่อาศัยแบบไม้เป็นอาคารที่อยู่อาศัยแบบไม้ทั้งฝาทั้งพื้นทั้งโครงสร้างของบ้านก็เป็นไม้อากาศก็ถ่ายเทได้พูดถึงเรื่องทำให้เราพึงพอใจหลั่งสารที่ดีๆออกมาทำให้เราสดชื่นหน้าตายิ้มย่องผ่องใสวันหนึ่งคืนหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังถ้าเราไปดูอาการของคนที่อยู่ใกล้ชิดกันเห็นอาการอากัปกิริยาที่เราเห็นแล้วก็บ่งบอกถึงทางด้านจิตใจสุขสบายจิตใจไม่สบายจิตใจตึงเครียดนะครับอย่างเช่นตัวอย่างของคนที่นอนแล้วไม่เต็มที่ไม่เต็มอิ่มไม่ได้เวลาไม่พอชั่วโมงก็เรียกว่าโหลเหลหน้าตาโหลเหลไม่เหมือนนอนไม่อิ่มบางคนบางท่านอาจจะนอนผิดเวลาธรรมชาตินั้นให้เรานอนในเวลาพระอาทิตย์ตกไปแล้วหลัง6 โมงเย็นเรียกว่ายามหนึ่งในสมัยโบราณไม่มีไฟฟ้าก็จุดใต้จุดตะเกียงกันแบบธรรมชาติอาศัยแสงพระอาทิตย์เป็นหลักในช่วงเช้าแสงเงินแสงทองเกิดขึ้นก็เรียกว่าเป็นเวลาของกลางวันรุ่งอรุณของวันใหม่มาถึงแล้วแม้แต่พระคุณเจ้าก็ดูเวลารุ่งอรุณก็ออกไปโคจรรับอาหารบิณฑบาตที่เรียกว่าเป็นกิจวัตรของพระภิกษุสามเณรในยุคปัจจุบันหรือยุคอดีตก็มีภิกษุ
ภิกษุณีสามเณรสามเณรีสิกขมานาซึ่งเป็นเหล่ากอของนักบวชก็ไปโคจรรับอาหารบิณฑบาตส่วนที่ชาวบ้านที่เป็นทายกทายิกาเตรียมอาหารหวานข้าวใส่บาตรเรียกว่าฝากท้องไว้กับชาวบ้านด้วยการโคจรออกรับบิณฑบาตแม้ในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ก็ทรงออกรับบิณฑบาตในสมัยนั้นพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าสุโธทนะและพระประยุรญาติทั้งหลายก็อาจจะมองว่าการที่นักบวชที่ออกบวชเป็นบรรพชิตแล้วถือภาชนะคือบาตรดินบาตรโลหะบาตรไม้บาตรอะไรก็แล้วแต่ไปรับการไปรับทานไปรับบิณฑบาตนั้นก็เป็นอาหารที่ตกลงใส่บาตรจะเป็นอาหารหวานข้าวที่เป็นกัปปิยพันธ์ที่ควรแก่การบริโภคแก่การฉันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ต้องทำความเข้าใจว่าผู้ให้ปฏิฆาหกก็เตรียมอาหารหวานข้าวที่ได้มาโดยบริสุทธิ์ผู้ให้ทายกทายิกาก็เตรียมเรียกว่ามีเจตนาก่อนทำก่อนจะให้ก็เตรียมอาหารหวานข้าวมีการหุงต้มหรือทำอาหารทำข้าวหวานอะไรก็แล้วแต่ละครัวดังนั้นการโคจรบิณฑบาตของพระคุณเจ้าในยุคอดีตก็ดีในยุคปัจจุบันก็ดีจะได้รับอาหารที่ทายกทายิกาเต็มใจถวายคือผู้ให้ก็คือทายกทายิกาชายหญิงไปตามตอกซอกซอยถนนหนทางต่างๆนี่แหละที่เราพึงพอใจว่าผู้ให้ก็บริสุทธิ์สิ่งที่ได้มาเป็นอาหารหวานข้าวก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์เป็นวัตถุทานที่บริสุทธิ์ผู้ให้ทายกทายิกาก็สมาทานเจตนาวิรัติรักษาศีลเรียกว่าทั้งกายทั้งด้านความประพฤติในอากัปกิริยาก็มีเจตนาก่อนทำดังกล่าวแล้วกำลังให้ก็ให้ด้วยความเคารพใส่บาตรด้วยความเคารพไม่ใช่เสแสร้งแกล้งให้หรือให้ด้วยความรำคาญที่พระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรมารับไม่ใช่นะครับมีเจตนาดีในขณะที่เขาเรียกว่าปุพพเจตนาก่อนทำก็เจตนาดีมุญจนะคือกำลังให้ก็ตั้งใจจริงๆหวังว่าพระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรนักบวชเหล่านี้รับไปแล้วก็จะได้ฉันภัตตาหารข้าวหวานเครื่องดื่มของท่านก็จะสุขกายสุขใจมีชีวิตทุกหยาดหยดของเลือดเนื้อของพระคุณเจ้าได้มาจากชาวบ้านที่ให้ของกินของใช้ที่เป็นกัปปิยพันธ์ที่ควรแก่การกินการใช้นี่แหละครับท่านผู้ฟังทำให้เราเห็นคุณค่าแม้ในส่วนของทายกทายิกาก็ยังไม่เพียงพอนะครับผู้ให้มีเจตนาบริสุทธิ์อัประภายหลังเมื่อให้ไปแล้วก็ยังลำลึกนึกถึงสิ่งที่ตนได้ให้ไปของทายกทายิกาที่ทำบุญดังนั้นวันนี้ปฏิฆาหกผู้รับนั้นเป็นปุญญเขตตังเป็นเนื้อนาบุญยะเขตตังวันนี้ท่านผู้ฟังผมชวนให้ท่านได้คิดว่าเรามาเชิญชวนท่านเชื่อมั่นในอำนาจของบุญญกิริยาวัตถุ10ข้อ10ประการที่ท่านได้เคยศึกษากันนั้นแหละและเคยทำกันอยู่เป็นประจำก็เริ่มต้นตั้งแต่ทานการให้บุญจะเกิดจากการให้บุญเกิดจากการรักษาศีลบุญจะเกิดจากการภาวนากรรมฐานเจริญสติปัฏฐานเจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์ทำความดีทุกวันนี้เราไม่ได้ไปอ้อนวอนอย่างอื่นที่เป็นพหุเทวนิยมแบบศาสนิกในต่างศาสนาเราไม่ว่ากันเขามีความเชื่ออย่างนั้นว่าสิ่งที่ไม่เห็นตัวไม่เห็นตนที่เป็นพหุเทวะคือเทวดามากมายเหล่าเทวดาทั้งหลายก็มีภูมิเทวดาเป็นต้นพระอินทร์พระพรหมที่เราเข้าเจ้าเข้าทรงกันนั้นจะเป็นของจริงของปลอมอะไรต่างๆท่านก็มีวิจารณญาณอยู่แล้ว
เรายังไม่เชื่อตนเองยังไปเชื่อสิ่งที่ไม่เห็นตัวตนนั้นก็ไปกันใหญ่ของจริงของเท็จอย่างไรปัจเจกชนก็ย่อมจะต้องปลีกมาทำความเข้าใจเรียกว่าเป็นปัจจตังจะต้องมารู้ให้ได้ในปัจจุบันคือให้เข้าใจให้ได้ในปัจจุบันนะครับท่านผู้ฟังในสิ่งที่เราทำว่าให้ทานแล้วเราสบายใจจริงไหมก่อนทำกำลังทำภายหลังทำทายกทายิกาไม่ใช่ทำเพราะว่าถูกบังคับมาให้ทานหรือทำโดยไม่เต็มอกเต็มใจขาดเจตนาทั้งสามก่อนทำกำลังทำภายหลังทำนี่แหละโดยเฉพาะภายหลังทำนี่ท่านเสียอกเสียดายเสียเข้าของเงินทองบางคนก็ยังคิดแบบนักธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าซื้อถูกขายแพงจะต้องได้กำไรอันนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนกันไม่ใช่เกี่ยวกับการให้ทานนะครับการค้าการขายจะได้กำไรขาดทุนนั้นก็เป็นเรื่องดังนั้นเราก็ไม่อยากจะได้ยินคำที่ปรากฏในวัดวาศาสนาว่าพุทธพาณิชย์มีการซื้อถูกขายแพงอะไรก็ต่างๆก็เรื่องของการบูชาสิ่งที่เป็นวัตถุที่เราบูชากันในวัดหรือทำเปิดเป็นร้านในวัดในส่วนอะไรต่างๆก็ต้องขออภัยเพราะเราไม่ตั้งใจที่จะไปพูดถึงว่าเป็นพุทธพาณิชย์แต่การแลกเปลี่ยนกันนะครับถ้าเรายังหวังผลตอบแทนอยู่การให้เป็นการกำจัดตัวมัจฉริยะตัวทนีทีเหนียวการที่เราจะตัดใจจะให้จริงๆไม่ใช่ของง่ายนะครับข้าวทัพพีหนึ่งที่ราธพราหมณ์ได้ใส่บาตรเป็นพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่าได้ข้าวทัพพีหนึ่งถ้าเก็บไว้กินของพราหมณ์ก็อาจจะได้อิ่มหนึ่งรอดตายไปแต่เขาได้ใส่บาตรซึ่งพระสารีบุตรได้โคจรบิณฑบาตได้รับข้าวทัพพีหนึ่งจากราธพราหมณ์อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างเหมือนสองคนผัวเมียหรือสองคนสามีภรรยามีผ้าห่มผืนเดียวกันจะไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าที่เราได้ยินนิทานหรือเรื่องชาดกที่กล่าวในยุคสมัยพุทธกาลทั้งพระเถระครูบาอาจารย์นำเล่าหรือผู้ดำเนินรายการก็นำสูตรต่างๆมาเล่าผ้าห่มผืนเดียวแต่มีผ้านุ่งเดียวกันกลางวันก็ให้ภรรยาห่มไปเพื่อออกไปฟังธรรมตนเองก็ไปไม่ได้มีผ้านุ่งไม่มีผ้าห่มก็อยู่บ้านรอภรรยากลับมาจากช่วงกลางวันก็ช่วงกลางคืนก็เป็นเวรวาระของตนจะต้องมีผ้าห่มผืนเดียวไปฟังธรรมผ้านุ่งนั้นมีคนละชุดอยู่แล้วแต่ผ้าห่มนั้นมีเรียกว่ายากจนจริงๆที่มีความรู้สึกว่าได้ฟังธรรมถ้าเรามองไปในชาดกที่เราได้ศึกษาในพระสูตรต่างๆในสมัยพุทธกาลในอินเดียโบราณก็มีการฟังธรรมกันทั้งกลางวันกลางคืนมีพระเถระครูบาอาจารย์แสดงธรรมโดยเฉพาะมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมไม่ว่าจะประทับอยู่ที่วัดเวรุวันวัดเชตวันวัดต่างๆยังมีอัคคสาวกซ้ายขวาพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะมีอสิติมหาสาวกล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับท่านผู้ฟังก็ได้แสดงธรรมดังนั้นการแสดงธรรมการฟังธรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เกิดขึ้นในยุคนี้ในสมัยนี้หรือจะมีต่อไปในอนาคตยิ่งทันสมัยมากยิ่งขึ้นช่วงนี้เวลานี้แม้เราจะมีวิทยุกระจายเสียงประจำท้องถิ่นประจำภูมิภาคประจำประเทศประจำต่างประเทศก็ตามวิทยุกระจายเสียงทั้งภาคปกติและออนไลน์ทีวีทั้งภาคปกติแล้วก็ทีวีออนไลน์รวมไปถึงสื่อออนไลน์ต่างๆที่เป็นสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆคลิปวิดีโอต่างๆก็เป็นตามยุคตามสมัยของการใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไป
3G 4G 5G ทะลุไป 6G จะไปกี่ G ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าอาศัยโครงข่ายของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังสื่อสารเหล่านี้จะหยุดทันทีเมื่อไม่มีกระแสไฟฟ้าชาร์จเป็นแบตเตอรี่เข้าไปทำงานในเครื่องไม่ว่าอินเทอร์เน็ตไม่ว่าอะไรต่างๆกระแสไฟฟ้าจึงเป็นโลกยุคใหม่ที่มีการใช้พลังเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าทั้งถ่านหินทั้งน้ำทั้งลมทั้งสิ่งที่เป็นวัตถุดิบทั้งก๊าซทั้งอะไรต่างๆที่เป็นการผลิตเป็นกระแสไฟนำมาใช้กันยิ่งในช่วงนี้ค่า FT ก็จะเพิ่มขึ้นที่ทางรัฐบาลไทยก็ไม่มีลดนะครับมีแต่จะเพิ่มขึ้นก็จะเห็นได้ว่าช่วงฤดูร้อนหน้าร้อนมีนาเมษาหรือพฤษภา 2-3 เดือนมานี้ก็จะมีอากาศร้อนการใช้กระแสไฟจากการใช้แอร์คอนดิชันใช้พัดลมใช้เพื่อระบายความร้อนก็ทำให้เราก็มีค่ากระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างแต่ที่พูดถึงว่าสองสามีภรรยานี่มีผ้าห่มผืนเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องสะท้อนดวงใจก็ทุกข์ยากเรียกว่าทุกขตะหรือว่าเข็นใจเป็นคนเข็นใจผ้าห่มผืนเดียวกันสามีภรรยากันรักกันชอบกันมีผ้านุ่งคนละผืนแต่คนละชุดแต่ว่ามันมีผ้าห่มผืนเดียวดังนั้นรอบกลางคืนก็พราหมณ์ก็ต้องไปฟังธรรมยามต้นก็ยังเสียดายศรัทธาเลื่อมใสจะถวายพระพุทธเจ้าก็ยังเสียดายยาม2อีก4ชั่วโมงก็ยังเสียดายฟังธรรมก็ยังเสียดายเพราะยามสุดท้ายยาม3 ตี 2ถึง6 โมงเช้าระหว่างยามสุดท้ายนี่ก็เกิดศรัทธาได้สละผ้าห่มนั้นถวายพระพุทธเจ้าซึ่งหลังจากตัดใจจากมัจฉริยะความหวงแหนไม่มีอะไรมากมายนะครับท่านผู้ฟังความหวงแหนกลัวจะหมดกลัวจะเปลืองกลัวจะเสี่ยงเป็นภาษาทางล้านนาก็คือกลัวจะหมดจะเสี่ยงนั่นนะครับไม่ความจริงยิ่งให้ก็ยิ่งได้เมื่อให้ทันทีก็ได้อานิสงส์จะได้รับทันทีจะช้าจะเร็วเท่านั้นก็เป็นความเป็นประโยชน์ในปัจจุบันคนเราอาจจะไปรอให้เพื่อจะไปหวังผลตอบแทนอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนอีกทำบุญให้ทานหรือจะรักษาศีลหรือจะเจริญภาวนาดังนั้นขยาจกที่เข็นใจท่านนี้ก็ชนะไม่ใช่ชนะข้าศึกก็อุทานว่าชิตังเมชิตังเมเราชนะแล้วก็คือชนะใจของตนเองที่มีความเสียดายว่าถ้าให้ผ้าไปจะเอาผ้าที่ไหนมาห่มภรรยาจะเอาที่ไหนมาห่มเพราะมีผ้าผืนเดียวเป็นผ้าห่มผืนเดียวกันแต่เป็นดังนั้นตัดใจถวายได้คำอุทานว่าชิตังเมเราชนะแล้วชนะใจที่เป็นตัวมัจฉริยะพระเจ้าประเสนที่โกศลประทับอยู่ในที่ฟังธรรมนั้นก็ตกใจว่าใครชนะใครอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างคือชนะใจแล้วก็ให้รางวัลพราหมณ์ที่ชนะใจตนเองนั้นมากมายทีเดียวถ้าเราไปศึกษาในพระสูตรนี้หลายท่านก็อาจจะได้ยินได้ฟังกันมาโดยตลอดก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เราเคยเห็นบางครอบครัวสามีชอบให้ทานภรรยาชอบเบรกคือกลัวเสียดายพ่อแม่บ้านกลัวหมดกลัวเปลืองอะไรอย่างนี้ทั้งของกินของใช้ที่จะให้ทานอย่างบางครอบครัวนี่น่าอนุโมทนาสาธุการตั้งเรียกว่าตั้งชุดใส่บาตรหน้าบ้านที่มีพระภิกษุสามเณรโคจรไปรับบิณฑบาตก็คงไม่ต้องไปพูดถึงนะครับโควิดไม่โควิดเดี๋ยวก็หมดกันไปไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเรายังมีชีวิตอยู่ก็จะเห็นว่าไวรัสของโควิด -19 ก็จะหายไปจะฉีดวัคซีนมากกี่ครบโดสไม่ครบโดสอะไรต่างๆเชื้อโรคนั้นเราไปตามเชื้อโรคนั้นมีกี่ชนิดมีมากมายตั้งแต่ในตัวเราก็มีเชื้อโรคมากมาย
หมอว่าเก่งพยาบาลว่าเก่งเจ้าหน้าที่อนามัยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขว่าเก่งก็ยังต้องแพ้ภัยตนเองก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ไม่มีใครเก่งเกินใครนะครับถ้าเรารักษาเทวดาคุ้มครองเราเคยพูดกันอยู่เสมอว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็อนุโมทนาแม้ที่เรานับถือกันว่าเวลาจะสาธยายธรรมพระคุณเจ้าหรือชาวบ้านเราจะสาธยายธรรมก็สักเคเชิญเทวดามาฟังก็เป็นความเชื่อมีเรื่องราวที่เราเคยได้ศึกษากันมาเป็นอย่างนั้นแต่ที่เราพูดถึงเรื่องของการตัดใจแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ไปเถอะครับท่านผู้ฟังเพราะว่าการให้ในขณะที่เจตนาท่านกำลังให้หรือให้ไปแล้วนะท่านได้ผลแน่นอนเพราะว่าดูได้ผลดีก็คือท่านหน้าตาผิวพรรณวรรณะของท่านผ่องใสสบายใจส่วนผู้รับนั้นจะรับไปแล้วจะบริโภคไม่บริโภคหรือจะรับไปอย่างไรก็เป็นเรื่องของบุญญาเขตตังเนื้อนาบุญนั้นไม่ใช่เฉพาะเจาะจงจะต้องเป็นพระภิกษุสามเณรใครก็ได้รวมไปถึงปฏิฆา6ระดับแม้แต่เดรัจฉานเราให้ทานสุนัขแมวหรืออะไรต่างๆที่เราเลี้ยงไว้โดยในส่วนที่เราได้ให้ทานเขาก็เป็นส่วนของเจตนาที่เป็นกุศลแต่เป็นบุญญาเขตอาจจะไม่เท่าของพระสุปฏิปันโนปฏิฆะ6ที่ทรงศีลทรงธรรมแม้ในบรรดาปุคลิกทานก็ยังพระพุทธองค์ทรงยกย่องสังฆทานให้ทานโดยที่ไม่เรียกว่าในหมู่สงฆ์ในหมู่สงฆ์นั้นเป็นส่วนที่ทำได้ยากที่เราเคยได้ฟังกันอยู่ว่าเป็น100 ครั้งให้บุคลิกทานให้สังฆทานครับก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริจาคทานการตัดจิตตัดใจได้ความทะนีเหนียวก็จะลดน้อยไปดังนั้นวันนี้เราไม่แบ่งกันกินไม่แบ่งกันใช้ไม่ต้องให้เขาไปร้องขอแบบชาวอินเดียที่เขามีขอทานจำนวนมากเขาไม่ลักขโมยแต่เขาขอเมื่อได้รับแล้วก็พึงพอใจจากการขอไม่ใช่แบบฉกชิงวิ่งราวจี้ปล้นสะดมอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องของการผิดศีลข้อที่2อทินนาทานชาวบ้านวันนี้ทุกยากลำบากที่เราเห็นกล้องวงจรปิดตามข่าวที่นำเสนอกันซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกช่องทีวีหรือทุกสื่อวิทยุกระจายเสียงก่อนพยายามเล่าแล้วเล่าอีกรายงานข่าวกันแล้วรายงานข่าวกันอีกภาพต่างๆแต่ละบ้านแต่ละบริษัทห้างร้านตามถนนหนทางก็มีกล้องวงจรปิดก็เห็นคนที่ทำผิดได้ทำถูกได้นะครับกล้องวงจรปิดก็เป็นอัพยากตธรรมเมื่อเสียก็ใช้งานไม่ได้บันทึกภาพไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่สิ่งที่เป็นมโนภาพที่บันทึกไว้ในคนที่ให้ทานบันทึกไว้ในใจของท่านที่กำลังรักษาศีลบันทึกไว้ในใจของท่านที่กำลังเจริญภาวนากรรมฐานนี่แหละที่เป็นปัจเจกะโดยเฉพาะเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนหลายท่านก็บอกว่าเราชวนท่านไปสายภาวนามากกว่าการให้ทานมากกว่าการรักษาศีลหรือไปทางให้ทานมากกว่าการรักษาศีลมากกว่าการภาวนาก็ดังปราชญ์บัณฑิตในโบราณจนถึงปัจจุบันว่าเชิญชวนเป็นโฆษกว่าใครอยากรวยก็ให้ทานใครอยากสวยก็รักษาศีลอยากสวยอยากหล่อใครอยากสติปัญญาดีก็เจริญภาวนาอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างครับก็เป็นอานิสงส์ที่ได้รับที่หลั่งไหลมาจริงๆไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไรก็จะหลั่งไหลมาแม้ในอดีตบางคนก็เกิดมาบนกองเงินกองทองพ่อแม่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่ากินบุญเก่าเหมือนนางวิสาขากล่าวเตือนพ่อสามีว่ากินบุญเก่ากินของเก่าอะไรอย่างนี้คือใช้ได้รับรอแต่ข
ของเก่าๆบุญเก่าๆที่ตนเองสร้างไว้บุญใหม่ก็ไม่ได้ทำไม่ได้สร้างในปัจจุบันดังนั้นวันนี้เราเห็นมีการเชิญชวนทายกทายิกาหรือพระสงฆ์องค์เจ้าได้ทำเป็นตัวอย่างในการบริจาคทานในการให้ศีลในวันธรรมดาหรือในพิธีกรรมต่างๆพระคุณเจ้าก็จะให้ศีลเมื่อทายกทายิกาขอศีล5ศีล8ก็ให้ศีลหรือหลายท่านไม่มีพระคุณเจ้าอยู่ในที่นั้นก็มีเจตนาตั้งใจงดเว้นอันนี้ดีแน่นอนคือเจตนาวิรัติตั้งใจไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามที่ผิดไม่กล่าวคำเท็จไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเสพยาเสพติดปัญหายาเสพติดลูกหลานเราก็เรียกว่าไปทางซ้ายไปทางขวาไปทางหน้าไปทางหลังถ้าไปคบเพื่อนที่เสพยาบ้ายาไอยาอียาเสพติดหรือเล่นการพนันหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายก็ส่งผลกระทบมายังพ่อแม่ผู้ปกครองญาติมิตรหรือผู้ดูแลเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องเรียกว่าไม่จบไม่สิ้นกับปัญหาต่างๆที่ขาดศีลที่ขาดการรักษาศีลหรือรักษาศีลไว้ไม่สมบูรณ์ส่วนข้อภาวนาเราก็ไม่ต้องไปแสวงหาสำนักวิปัสสนาที่ไหนนะครับสำนักวิปัสสนาอยู่ที่ตัวเราใช้ห้องส่วนตัวบ้านส่วนตัวหรือห้องกุฏิส่วนตัวของพระคุณเจ้านะครับแสวงหาความสงบด้วยการเจริญภาวนาสำนักวิปัสสนานั้นเป็นเรื่องสมมุติเพื่อไปอำนวยความสะดวกในการไปหาอาจารย์สอนคือวิปัสสนาจารย์เมื่อเราได้รับคำแนะนำพร่ำสอนมาแล้วเราก็มาฝึกกันปฏิบัติกันที่บ้านที่อยู่อาศัยของท่านก็ได้ครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวที่สุขและก็สงบจากการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดนะครับก็เชิญชวนท่านคุยเรื่องพยายามให้วันนี้ท่านก็จะได้ผลวันนี้และวันหน้ารักษาศีลวันนี้ท่านก็จะมีอานิสงส์ที่ได้รับสุขกายสุขใจวันนี้และวันหน้าเจริญภาวนาวันนี้ก็จะได้ผลดีวันนี้และวันหน้าทุกรูปทุกนามสวัสดีครับวันนี้รายการปกิณกะแห่งธรรมะก็มาพบปะกันอีกเช่นเคยเอาก็มาปะกันเป็นประจำณทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้อีก มาปะกันเมื่อใดเขาก็จะมีการไหว้พระสวดมนต์อาละญาติโยมเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะได้ไหว้พระสวดมนต์กันตั้งอกตั้งใจเน้อญาติโยมเน้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิต่อไปกล่าวคำนมัสการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธ
ธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิต้านวาทานและการรบก็เสมอกันต่อออกไม่ออกญาติโยมเมื่อตะวันวาและเวลาบัดเดี๋ยวนี้ดังกรมอุตุได้ประกาศว่าเที่ยวหนองตองจะมีฝนตกเนอะจะมีฝนตกและจะบ่มีลมแรงแต่ว่าที่เที่ยวใกล้หนองตองนั้นห่างไปประมาณสัก2 กิโลกว่ามีฝนตกพี่น้องญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเมื่อตะวันวานี้ก็ได้มีคุณโยมพร้อมกับลูกได้นำเอาโภชนะอาหารพร้อมกับปัจจัยมารับเป็นเจ้าภาพการติดไฟฟ้าที่กุฏิและวิหารแล้วก็ได้มานั่งนั่งจาเกี่ยวกับเรื่องของทุเจ้าว่าเปิ้ลเนี่ยก็มีญาติในฐานะเป็นพี่อ้ายได้ไปบวชเป็นทุเจ้าอยู่10 กว่าพรรษาอยู่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เขาเนี่ยอำเภออย่างก่อมทบนะ10 พรรษานี่ญาติโยมเมื่อจะก่อนหนหลังมานั้นก็อยู่ที่วิหารเพราะท่านเจ้าวาดมอบหมายให้มีญาติมีโยมไปไหว้พระไปเจริญสมาธิบนวิหารมากท่านก็ได้ให้ศีลให้พรแก่ญาติแก่โยมท่านเหล่านั้นแต่ต่อมาปี 2 ปีนี้วิหารต้องถูกปิดเพราะโควิดมันระบาดตัวเจ้าก็เลยอยู่ไม่ได้แล้วกุฏิที่ตัวเจ้าอยู่นั้นอันตรายมากจะต้องขึ้นลงเพราะอยู่ตินดอยเมื่อญาติพี่น้องหลานเลนไปหันแล้วก็เป็นห่วงมากโยมก็จำตัวเจ้าตัวนี้ว่าซิกไปอยู่ด้วยกันตัวเจ้ามันตอบไปใจซิกไปจะเนี่ยยังอายุข้าปุ่นนี้แล้วจะบักขอซิกจะขอตายคำผ้าเหลืองโยมก็มาถึงตอนนี้ก็ถามตมาบ้าข้าเจ้าจะเป็นบาปกันนะไปจำเป็นซิกจะว่าบาปก็บาปนะอย่างน้อยก็เป็นมารเนาะ ไปประโจนแล้วตัวลุงเป็นตอบไปใหญ่เป็นบอกว่าบาซิกดังที่ท่านนั่นนะการบวชนี้บางท่านบางคนเนี่ยเมื่อเป็นเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วออกบวชได้ศึกษาธรรมได้ปฏิบัติธรรมชีวิตก็เปิ้นก็ผ่านไปธรรมะก็เข้าสู่ในด้านจิตใจมากขึ้นโดยการที่ได้ไหว้พระสวดมนต์ได้เจริญเมตตาภาวนาท่านย่อมจะปลงละเพราะการไปอยู่ทั้งนอกทั้งโลกกับอยู่ทั้งในมันจะผิดกันสำหรับญาติพี่น้องก็ยังได้ว่า
ข้าเจ้าอยากจะเป็นมาจำบัดอยู่ที่ใกล้ๆที่บ้านข้าเจ้าเขาอยู่เป็นห่วงท่านมากเพราะท่านอบรมกว่าท่านตกกุฏิอะไรอย่างสเปดเอามาหันว่าความผูกพันระหว่างพี่น้องเดียวกันเนี่ยบางหมู่บางตระกูลนี่จะมีความผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นจะมีการห่วงหากันมีการอะไรกันฮักกันมันครอบครัวเนี่ยตระกูลเนี่ยโยมแต่บางตระกูลนี่ไม่สนใจเลยว่าจะเป็นญาติจะเป็นพี่จะเป็นน้องจะเป็นไผก็ตามนับภาษาอย่างน้องพี่ที่การออกจากท้องเดียวกับแม่มาด้วยกันนั่นนะขนาดพ่อแม่เนี่ยลูกบางคนยังไม่สนใจว่าจะได้กินกันได้กินกะนะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างใดก็ยังบ่เอาใจใส่แต่ก็ไม่ได้ว่าแก่ท่านผู้ฟังท่านใดนึกในสังคมปัจจุบันมันเป็นเช่นนี้มันว่าตัวภัยตัวมันนี่แต่อย่างก็พูดเหมือนกันเนอะตัวเจ้าก็กั้นเหมือนกันนะญาติโยมเรื่องของตาลนะกับการสู้รบสงครามไปนอกนี่ปอกันนะการที่ญาติโยมจะฮึดตาลแต่ละครั้งเนี่ยบางท่านนี่ลำบากมากทั้งที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเสียสละที่จะฮึดตานได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ก็ด้วยสาเหตุในบางสิ่งบางอย่างการเสียสละปั่นสิ่งของตัวเองนั่นน่ะเพื่อเกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นญาติโยมทั้งหลายมันก็เหมือนกับการรบหรือการทำสงครามมันคล้ายๆกันกล่าวก็คือมันเป็นการต่อสู้กับศัตรูเพื่อเอาชนะเช่นเดียวกันศัตรูของการฮึดตานนั้นถ้าเอามากึดดูเนาะความขี้ตนีขี้เหนียวเนี่ยตัวสำคัญมันเป็นศัตรูตัวสำคัญที่มันฝังอยู่ในจิตในใจบางคนจะฮึดตานแต่ละครั้งก็ฮือหน่อตานดีกะเสียสละดีกะเสียสละดีกะอันนี้อู้ถึงคนพร้อมนะคนบ่พร้อมเขาบอกว่าญาติโยมในที่สุดฮือหน่อนั้นฮือสกรรมวัฏานสกรรมเพราะตัวตนนี้คือมัจฉริยะเนี่ยความตนีขี้เหนียวเนี่ยมันมาเป็นศัตรูตัวฉกาจแล้วก็เอาชนะใจของญาติของโยมตัวของหมู่เฮาตัวบางคนนี่พอออกปากแล้วนะว่าจะตานพอออกปากว่าจะช่วยเหลือคนนั้นจะช่วยเหลือคนนี้แต่ในที่สุดมาก็สู้มัจฉริยะไปได้ความตนีไปได้ก็เลยปฏิเสธไปว่าพร้อมเตื้อยังบักตานเตื้อโอ้ญาติโยมมันเป็นการทำสงครามสู้รบกับศัตรูที่เกิดมาภายนอกที่จะมาทำลายบ้านเมืองแต่ว่าในมัจฉริยะเนี่ยมันทำลายในจิตใจของตัวเองอยู่อย่างแบบผู้แพ้ฉะนั้นโยมอุบาสกบาสิกาทั้งหลายท่านทั้งหลายต้องระมัดระวังศัตรูตัวนี้คือมัจฉริยะความตนีขี้เหนียวก็
ได้มีเรื่องเล่าให้ฟังเป็นเรื่องอดีตละนะเมินวันนักแก่ครอบครัวนี้ญาติโยมภรรยานะเป็นคนใจบุญใจกุศลสำหรับสามีนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องเข้าวัดเข้าวาเรื่องกินเรื่องทานแต่ว่าเป็นคนเจ้าชู้ด้วยได้เงินได้ทองมาเท่าใดก็เอาไปบำเรอเพื่อแก่ชู้ของตัวเองจนบางครั้งจะมาเหลียวแลมาบ้านมาจองลูกเต้าเมียจะได้กินย้ำได้กินย้ำพอลงไปดังกาบคุณไปตั้งแฟนใหม่แล้วเมียครั้งหนึ่งเมียเปิ้นบอกว่าเปิ้นทอดกฐินกันอยากจะทำบุญทอดกฐินสตางค์ประมาณ 1,000 บาทไปร่วมกับเปิ้นผลปรากฏว่าโยมประจายด่าหัวโยมไม่หญิงมึงจะไปตานมันอย่างไม่ไปได้อย่างขึ้นมาโยมไม่หญิงก็กล้าโต้ตอบว่าสตางค์นั่นน่ะที่เอาไปบำเรอหญิงอื่นนั่นน่ะเสี่ยงไปเป็นหูกี่แสนแต่นี้จะไปทำบุญจะไปทานร่วมไปทอดกฐิน 1,000 บาทก็มาด่าอย่างเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมาก็ลงไม้ลงมือกับโยมผู้หญิงเรียกว่าจำไปถึงใบหน้าจำไปถึงร่างกายญาติโยมทั้งหลายโยมผู้หญิงนั้นเจ็บปวดแล้วก็รอโอกาสเวลาสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากมัจฉริยะความตนีขี้เหนียวอีกอย่างหนึ่งและมัจฉริยะบัตนีขี้เหนียวกับอีกอย่างหนึ่งนั้นมันก็ส่วนทางกัน3-4 วันโยมผู้หญิงคนนั้นมาถวายขันเข้าไอ้ตัวเจ้าก็พ่อโหหน้าผากมันจ้ำอย่างโน่อย่างนั้นหมู่นักก็คล้ายๆกันก็เลยถามโยมไม่ยิงไปก็บอกว่าเป็นเรื่องของเกิดภายในครอบครัวท่านเอาอู้ซื่อๆเนอะอู้มาเตะพี่เขานั้นนะว่าชอบอยู่บ้านมีบ้านใต้บ้านเหนือปัจจัยเงินทองมีต่อใดได้มาต่อใดเอาไปบำเรอหมดตำราตำลุนลูกพอจะได้กินอย่างอ่ะพระเจ้าจะไปร่วมทำบุญทอดกฐินกับเปิ้นตัวข้าเจ้าห้ามไปแต่จะร่วมบริจาคกับเปิ้นไป 1,000 บาทเปิ้นข่มพอใจก็ทำร้ายร่างกายข้าเจ้าดังที่หลวงพ่อหันเอาว่าโอ้โหความมัจฉริยะความตนีขี้เหนียวเนี่ยมันรุนแรงขนาดนี้เหรอราคะอคิไฟกล่องเนี้ยมันแห้งขนาดนี้เหรอเผาตัวเองยังพอไปเอียบเผาคนอื่นตัวแทนจะได้รับความทุกข์ความทรมานทรกรรมฉะนั้นญาติโยมเรื่องที่เล่าเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงและประเด็นนิยมประจายนั้นไปก็จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าละนะโยมผู้หญิงก็อายุมากแล้วในสังคมเราจะเป็นเช่นนี้ฉะนั้นในฐานะท่านทั้งหลายเป็นเจ้าพุทธอาตมาจึงบอกเสมอว่าคือเอาพระพุทธเจ้านั่งไว้ในจิตในใจก็คือพระธรรมกับวินัยหรือศีลสิกขาบทการนึกตานั้นถ้าเรามีความตนีขี้เหนียวเอาสามารถได้แต่ว่าก็ต้องเลือกดูก่อน
คนที่ควรปั่นแก่คนที่ควรปั่นแต่สำหรับตนอาตมาภาพก็คนที่ควรเหมือนกันก็ช่วยเหลือมาตลอดดังที่เคยเล่าสู่ญาติโยมฟังแต่วันซืนนี่ก็ปะลาย อันนี้บัสนิทเข้าวัดมาอุ้มหูเป็นน้ำเป็นกำยังสักอย่างมาเปี่ยวก็ถึงหน้าห้องก็มาเคาะประตูตัวเจ้าก็ว่าแต่มีคนมาทำบุญอีกนี่อย่างสักอย่างก็มัดมือรถกะพอได้ยินเสียงรถหรอกก็เงื่อนเน้นเปิดประตูดูสาบกลิ่นมะมุดตึ้ง แต่ว่าเปิ้นก็หูจักที่ต่ำที่สูงเหมือนกันนะนั่งลงแล้วก็กราบพระแล้วก็กราบอาตมาภาพหลวงพ่อสบายดีกว่าครับโอ้ข่าวว่าเป็นอะไรอย่างก็โอ้สบายละยม80-90%ละหลวงพ่อนี่บุญนักนะว่าตายนะโอ้อย่างแก้วลอดฟ้าเลยครับแต่เดิมไปหูได้อย่างใดเขาก็อู้กันนะเขาก็ฟังเขาอู้กันนะวันนี้ก็มาเยี่ยมหลวงพ่อเอาขอบใจเด้อที่มีเมตตาธรรมกึศตึงหากันนะขอบใจครับผมกึศเสมอครับแต่ก็บ่กล้าเข้ามาเพราะว่ามีคนเข้าคนออกที่หลวงพ่อมันนักแต่วันนี้ผมเลยเข้ามาขอบใจเนอะเอาก่อนมันนั่งเก้าอี้แล้วก็ไปง่ายๆเฮ้ยพยายามอย่างงของเปิ้นนะในที่สุดมาเปิ้นก็ยกมือไหว้ขอเมตตาจากหลวงพ่อครับช่วยก้าของกินของว่าก็เข้าก็น้ำผมสักมื้อสักคาบนะครับบางนี้ผมไปซอกการท่องงานที่ไหนก็ไม่ได้ทำครับมันโควิดนักครับมาจ้างเฮ้ยครับผมกูกำยกมือไหว้กูกำขอสัก50 บาทครับ50 บาทเอาก็พอจะมีแต่ก็เลยบอกว่าจะไปกินเหล้าก้าก็มีพ่อครับเมื่อมันยอมรับสารภาพแต่มาก็เอาใบ50แก่โยมแล้วก็เตือนสติโยมว่าอันเหล้านั่นนะหยางได้หยางคนละโยมเด้อครับผมว่าจะหยางนั่นนะครับมันหยางบ่ได้ผมพยายามหยางแล้วครับมันหยางบ่ได้นั่นก็อยู่ดีมีสุขเนอะโยมเนอะเอาไปซื้อของกินเนี่ยเนอะเลี้ยงลูกเนอะครับว่าแล้วเป็นก็กราบก็ลาก็ไหว้สาแล้วก็ออกจากห้องไปแต่เพิ่นก็สวมหน้ากากด้วยนะไม่ได้นั่งใกล้ตู้เจ้าด้วยนะนั่งห่างกันจะนักญาติโยมทั้งหลายถ้าไปเจออย่างเงี้ยอาตมาว่าบางคนจะมาคนนั้นจะถูกไล่จะถูกด่าเหยียดย่ำเหยียดยามแต่ตุ๊หนองตองไม่มีเขาจะต้องเอาชนะศัตรูตัวนี้ให้ได้คือมัจฉริยะความตนีขี้เหนียวเขาจะต้องเอาชนะโทสะอคิไฟของนี้คือความโกรธความเกลียดให้ได้และการเหยียบย่ำเหยียดยามคนอื่นให้ได้ต่อออกไม่ออกญาติโยมฉะนั้นการฮึดดานเนี่ยตัวศัตรูที่ชะกาชะกันก็คือมัจฉริยะความตนีขี้เหนียวอันนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุดเฮ
เราต้องเอาชนะศัตรูภายในเนี่ยโดยการปฏิบัติของธรรมะตัวนี้คือตัวกิเลสคืออโลภะนั่นนะความว่าโลภโหจักเสียสละคือปันสิ่งของแก่คนอื่นแต่ถ้ามีโลภะคือความโลภเนี่ยมันจะไปกันใหญ่มีแต่อยากจะได้อย่างเดียวไม่อยากแบ่งปันหรือไผ่ไม่อยากเสียสละไม่อยากกินตาญาติโยมเอาชนะยากต้องตัดความอยากนี้ออกได้ไปให้ได้เรียกว่าอโลภะบอยากเราสามารถต่อสู้ศัตรูที่เกิดขึ้นในด้านจิตใจของเราอันนี้ตัวเจ้าก็ขอฝากให้กับญาติกับโยมนะเรื่องบวชละอ่อนนะก็จะบวชอยู่ปุ้นวันที่24 เมษายนแต่พอมีลูกเต้าหลานเหลนเป็นพ่อเจ้าพ่อชายเนาะค่อยบวชลวดจบป.6 แล้วนี่นะถ้ามาก็อยากให้ญาติโยมชี้แนะนำคำว่าบวชบวชกันง่ายๆเนี่ยมันต้องมาประชุมจุ่มนุ้มกันละวันที่เอาละอ่อนมาสมัครก็จะบอกให้เพื่อสืบต่อพุทธศาสนานะเพื่อสืบพุทธศาสนาเพราะพระเนรในวัดในวาก็หมดไปแต่วัดหนองตองเนี่ยมาเดียวก็มีตุเจ้าเหลือ7 ตนสมณเณรได้มา1เป็น6 ตนเน้นนี่ยังก็ได้ประมาณ4 ตนหรือมันถึง10แต่ตุเจ้าอยากได้อีก3 ตนมันก็จะเป็น20ก็ยังแค่น้อยเนาะ บางวัดก็เหลือตุเจ้าตนเดียวอย่างคืนที่แล้วไปวัดศรีเกิดงานพระราชทานเพลิงศพก็ไปถามตุเจ้าที่รักษาการเหลือตุเจ้าตนเน้น2นะก็ยังเป่าดีเน้นยังมีอยู่ต้องขอบใจต่อญาติโยมที่พากันไปนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นระเบียบเรียบร้อยเนอะก็ประจากันคืนแล้วตุลุงก็เอาทำเมืองไปเทศน์อานิสงส์กันตานตุงเล็กตุงตองแต่ว่าเนื่องจากเวลามันมีน้อยและญาติโยมต่างก็อิดหิวเพราะวันตะวานี่เอาศพลงนอนประสาทนกพัดสดีลิงก็จะลากหรอจากวัดไปที่ปัจจาบนก็ถ้าจะม่วนเนาะปล่อยล้อหลุดอ่ะเนาะเอาละวันนี้ก็หันว่าเราสมควรแก่เวลานายุปโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร